สวัสดีครับวันนี้อยากจะฟังภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีเดี๋ยวสลับไปสลับมา น่าจะสนุกดีนะครับ Good morning everyone. Well, good evening in Thailand. It's probably like 9 or actually 8 o'clock. เดี๋ยวเราลองดูกันว่าวันนี้เราไม่ได้พิมพ์คนแรกเนาะมันก็เลยมีคนมาแย่งตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วคุณเพียวนะครับเป็นคนมาแย่งตำแหน่งของพวกเราไปเรียบร้อยเดี๋ยววันนี้ก็คงไลฟ์ประมาณเดิมเพราะว่าตอนบ่ายผมมีไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เอาน้องไปด้วยก็เลยให้น้องไปเที่ยวในบอสตันเพราะว่าอีกโรงพยาบาลหนึ่งมันไกลเหมือนกันขับไป20กว่านาทีแล้วก็เดี๋ยวเคสมันยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจวันนี้ก็เลยคิดว่าปล่อยไปเที่ยวดีกว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเพราะเราเรียนเยอะไม่ได้เรียนเยอะแล้วมันจำไม่ได้ต้องพาไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างอ่า ได้ครับถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบสงสัยอะไรถามแล้วก็ถามไปเรื่อยๆก็ได้นะครับจริงๆวันนี้เราไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพราะว่า2วันนี้ที่ผ่านมาก็ได้เรียนรู้ว่ารุ่นเนี้ยเขาเรียนอะไรกันยังไงใช้ชีวิตแบบไหนบ้างสิ่งหนึ่งซึ่งเห็นว่าแตกต่างกับรุ่นผมมากเลยนะคือใช้ iPad ใช่ คล่องมากมีทุกอย่างอยู่ในนั้นหนังสือกี่เล่มก็ไม่รู้แล้วก็เลกเชอร์ทุกอย่างทุกอยู่ในนั้นหมดเลยเรานี่คือไม่ใช้เลย ใช้ iPad ในการจดเลกเชอร์นี่คือทำแล้วมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไรยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยชินแบบตัดตรงนั้นแปะตรงนี้หรือเอาอะไรเข้ามา insert ในเลกเชอร์เนี่ยยังทำไม่ค่อยได้เท่าไรแต่ว่าก็เดี๋ยวไว้ลองเล่นดูไหนๆเดี๋ยวเราจะว่างแล้วหลังจากนั้นจะลองเล่นอะไรสักอย่างดูเนาะ iPad นี่คือเอาไว้ที่มีนี่คือเอาไว้อ่านพวกงานวิจัยแล้วก็เอาไว้ตัดต่อคลิปนี่แหละส่วนใหญ่ที่กินที่ในนั้นก็คือคลิปที่ตัดต่อแล้วก็มีเอาไว้ใส่พวกโน้ตเพลงที่เล่นแค่นั้นเองไม่ได้เอาไว้ทำอย่างอื่นนะครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเนาะแผล Ceftriaxone ทำให้เปลือกอวัยวะเพศบวมได้หรือเปล่ามันไม่ควรจะบวมที่เดียวถ้ามันจะบวมมันจะบวมทุกที่ทั้งตัวเลยครับมันไม่ควรจะเลือกที่ถ้ามันเป็นอยู่ที่เดียวนั้นไม่น่าใช่แล้วน่าจะเป็นเหตุผลอื่นเอออันนี้คือเรียนเรื่อง Antibiotic ไปยังยังยังกำลังจะกลับมาเรียน อ๋อสุดยอดแน่นอนคือ Antibiotic ยาฆ่าเชื้อพวกเนี้ยมันแบบเดี๋ยวเนี้ยมันเยอะมากเลยแล้วก็ไอ้ที่เรียนน่ะที่ไปเปิดดูในหลักสูตรตอนนี้นะสอนไม่หมดทุกตัวด้วยพอมาเจอของจริงเข้าแล้วจะงงแบบเฮ้ยยาอะไรเนี่ยเราไม่เห็นเคยจะรู้จักมาก่อนคือ Ceftriaxone มันเป็นยาในกลุ่มอันหนึ่งที่เรียกว่ากลุ่ม Cephalosporin ซึ่งมันมี5 class แต่ละ class เนี่ยไม่เหมือนกันคือมันขึ้นอยู่ว่ามันไปจัดการกับเชื้อโรคตัวไหนซึ่งเราต้องมีหน้าที่รู้มันเองว่ามันจัดการกับเชื้อตัวไหนแล้วมันต้องพอจำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยคือไอ้ Ceftriaxone เนี่ยมันอยู่ที่ class 3อืมถ้าเราพอจำเชื้อได้มันจะมีเชื้อ Gram บวก Gram ลบอะไรพวกนี้อันนี้เรียนไปแล้วเนาะอาพวก Ceftriaxone เนี่ยมันจะใช้ได้กับ Gram บวกบางตัวแต่ก็ไม่ทุกตัวแล้วก็ Gram ลบเสียเป็น Gram ลบเสียเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วมันอยู่ประมาณ class 3ซึ่งมันก็ถือว่าแรงประมาณกลางๆแต่ทีเนี้ยคำว่าแรงในเรื่องของ Antibiotic เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงว่าโอ้โฮมันแรงเหมือนกับเราถือปืนใหญ่แล้วยิงไปทั่วอะไรเงี้ยแต่มันแรงในแง่ที่ว่ามันครอบคลุมเชื้อมากหรือเชื้อน้อยเท่านั้นเองมันไม่มีแบบเฮ้ยยาตัวนี้ใช้แล้วหายเร็วยาตัวนี้ใช้แล้วหายช้าใช่อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น มันมีแต่ว่ายาตัวนี้ครอบคลุมเชื้อมากเชื้อน้อยแค่นั้นเองอืมส่วนใหญ่ที่เขาสอนกันก็น่าจะสอนถึงคลาส5ไปเลยเพราะคลาส5เนี่ยมันเป็นยากลุ่มใหม่ของ Cephalosporin ตัวหนึ่งเช่นถ้าใครท่องมานะคลาส1เนี่ยมันจะคัฟเวอร์พวกแกรมบวกเยอะกว่าอืมแกรมบวกเยอะกว่าหน่อยแล้วมันก็จะคนที่แพ้ Penicillin เนี่ยบางทีแพ้คลาส1ได้อืม แต่พอเป็นคลาส3คลาส4อย่างเงี้ยคนที่แพ้ Penicillin เนี่ยมักจะไม่ค่อยแพ้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าแพ้ไม่ได้ใช่มันมักจะไม่ค่อยแพ้เฉยๆเท่านั้นเองแล้วเราต้องมาลองดูถ้าเป็นคลาส2มันก็จะคล้ายๆคลาส1แต่เก่งกว่านิดหนึ่งคลาส3เนี่ยไปทางแกมลบเยอะขึ้นคลาส4นี่แกมลบแบบมหาศาลมากมายเลยคลาส5เนี่ยประหลาดแล้วมันไม่ค่อยมีแกมลบมันกลับมาก็ควบคุมแกมบวกใหม่เหมือนเดิมแต่ว่า เป็นการบวกชนิดที่แปลกๆเช่น Staphylococcus aureus อ๋อ ที่แบบ Savarez ดื้อยาด้วยคลาส5นี่มีตัวเดียวตอนนี้ที่รู้จักเดี๋ยวนี้มันมีอีกตัวหนึ่งแล้วชื่อ Ceftaroline นี่แหละแล้วมันจะมีชื่อ
เซฟเนี่ยเยอะแยะมากเซฟฟิพีมเซฟฟาแมนโดเซฟฟิซีมอะไรเงี้ยเซฟฟอกซิทีมคือแบบท่องแล้วมันงงมากเลยไม่รู้คืออะไรแล้วแต่ละตัวเนี่ย side effect ไม่เหมือนกันมันทำให้แบบยิ่งงงเข้าไปใหญ่เลย อย่างเซฟทริโซเนี่ยน่าจะต้องรู้จักเพราะมันเป็นยาเหมือนยาสามัญประจำบ้านเวลาที่เราออกไปเช่นสมมุติว่าเราติดเชื้อในไตเราก็ใช้เซฟทริโซนเป็นปอดอักเสบก็เซฟทริโซนติดเชื้อในกระแสเลือดบางอย่างก็เซฟทริโซนฉี่หนูก็เซฟทริโซนอะไรเงี้ยมันจะใช้บ่อยมากเลยดังนั้นเราก็แบบอาจจะต้องเรียนรู้คือตัวนี้มันจะไปทำลายพวกผนังเซลล์ตัวหนึ่งนั่นแหละดูแล้วสนุกสนานดี ที่หนูรู้ที่เรียนมาบล็อกที่มันผ่านมาจะรู้แค่แบบ Staphylococcus H. pylori รู้แค่แบบเชื้อที่มัน common สำหรับ system นั้นๆใช่เขาก็สอนแค่นั้นแต่ว่าเดี๋ยว infection เนี่ยจะเรียน2บล็อกถัดไป โหดมากแน่นอนบอกเลย 8 อาทิตย์อาจารย์ infection ใช่ โหดแน่นอน โหดแบบ คือเห็นแล้วจะงงเพราะว่ายาฆ่าเชื้อมันมีแบบมหาศาลหลายกลุ่มมากมายเลย คือดูแล้วจะแบบงงเคยมีคนในเนี้ยบอกว่าให้เรามาสอนเรื่องยาฆ่าเชื้อหน่อย คือไม่รู้จะเริ่มพูดตรงไหนเลยคือ ถ้าแค่เริ่มพูดว่ามันมีกี่กลุ่มแล้วแต่ละกลุ่มมันมีอะไรบ้างแค่นั้นก็หมดเวลาแล้วยังไม่ต้องบอกเลยว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยแต่ละตัวในกลุ่มนั้นมันทำอะไรบ้าง ผลข้างเคียงคืออะไร แล้วมันใช้ยังไงนี่ยังไม่ได้พูดถึงโดสเลยนะเพราะแต่ละโรคโดสก็ไม่เท่ากันอีกต่างหากเอาเข้าไปใหญ่คราวนี้สุดยอดงงเลยเพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาต้องใช้มันบ่อยๆอะไรเงี้ยอย่างบางที Staph aureus อย่างเงี้ยเราต้องพอรู้ว่าตัวไหนใช้ยาอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยถ้าเราไปถึงเราก็จะรู้จัก vancomycin อย่างเงี้ย linezolid tedizolid แล้วก็ไอ้ตัวใหม่ตัวนี้แหละ ceftaroline แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ได้ทุกกรณีด้วยไม่ใช่ว่า Staph เนี่ยติดตรงไหนมันก็ใช้ ceftaroline ได้ไม่ได้นะ ได้แค่บางที่ด้วยบางทีใช้แบบdaptomycin ชื่อแปลกๆเงี้ยแต่ daptomycin ใช้กับ Staph ที่ติดในปอดไม่ได้เพราะว่ายามันเข้าไปในนั้นไม่ได้คราวนี้เรางงใหญ่เลยก็คือต่อให้ใช้ก็ไม่ได้มีผลอะไรไม่มีผลอะไรเพราะมันเข้าไปในนั้นไม่ได้มันก็ต้องแบบมีข้อยกเว้นเล็กๆน้อยๆที่แบบเราต้องรู้เองอะไรเงี้ยหรืออย่างแบบ Linezolid อย่างเงี้ยตัวนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันคือกินระยะยาวซึ่งบางทีมันต้องกินระยะยาวมันจะกดการทำงานไขกระดูกเกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดขาวต่ำอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาได้แล้วถ้าเกิดว่าเรากินยาต้านซึมเศร้าอยู่ยาต้านซึมเศร้าเนี่ยมันจะทำให้เรามีซีโรโทนินในร่างกายเยอะขึ้นแต่ถ้ามันกินกับ Linezolid เนี่ยไม่ได้ drug interaction เนาะใช่มันจะทำให้ซีโรโทนินแบบมากมายมหาศาลเกิดเป็นภาวะที่ถึงตายได้เรียกว่าซีโรโทนินซินโดรมเพราะฉะนั้นคนที่กินยาต้านเศร้าที่มันทำให้ซีโรโทนินเยอะขึ้นเนี่ยจะต้องหยุดก่อนเลยแล้วกิน Linezolid พอ Linezolid หยุดกินเสร็จปุ๊บต้องเว้น2อาทิตย์ถึงจะเริ่มกินยาต้านเศร้าตัวนั้นได้คือแบบต้องรู้ขนาดเนี้ยแล้วบางทีถ้ามันมีปัญหามากคือเราให้ Linezolid ไปสักพักแล้วเกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมาแล้วถ้าต้องการใช้กลุ่มนี้ต่อต้องเปลี่ยนเป็นตัวชื่อว่า Tedazolid คือหลายคนก็ไม่รู้ไอ้นี่คืออะไรยังถามเฟลโลที่ในบางคนยังไม่เคยได้ยินเลย Tedazolid คืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบโอ้โฮสนุกสนานเลย ได้เดี๋ยวเราจะได้ดูน้องเขาตอนที่เขามีเจอความยากลำบาก 8 อาทิตย์เต็มๆ infection กลับไป เดี๋ยวเราจะลองติดตามดูน้องเขาจะทำ vlog ในตอนที่เขาเรียนของยากลำบากหรือเปล่า อาจจะหายไปเลยค่ะไม่มีเวลาใช่มันอาจจะหายไปเลยเพราะว่าจริงๆที่มันยากเพราะว่าเราไม่เคยรู้จักมันมาก่อนแล้วมันเยอะมากแต่ถ้ามันใช้บ่อยๆมันจะตัวเนี้ยพอเข้าหัวบ้างแล้วยังจะแบบรู้จักดีอะไรเงี้ยส่วนเชื้อโรคก็อย่างที่น้องบอกว่ามันให้มันบางทีเขาสอนตามระบบใช่ไหม Staphylococcus อะไรเงี้ยจะรู้จักแบบ step แล้วก็ถ้าเป็น GI เขาสอน H. pylori คือแบบ must know ที่แบบทุกคนต้องรู้ H. pylori นี่ต้องรู้แน่นอนแล้วมันต้องใช้ยาหลายตัวในการฆ่ามันด้วยนะตัวเดียวก็ไม่อยู่ตัวเดียวก็มีเหมือนกันแต่ยากมากๆแต่แบบ area แบบ ulcer มันใหญ่เล็กอะไรแค่ไหนอันนั้นน่ะมันจะขึ้นอยู่กับว่ามันใช้การรักษานานแค่ไหนนานแค่ไหนมากกว่าแต่ว่าตัว antibiotic ที่ใช้เนี่ยก็ตัวเดิมๆนั่นแหละยกเว้นว่ามัน fail รักษาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันยังอยู่เหมือนเดิมก็ต้องเปลี่ยนหรือแพ้ตัวนี้กินไม่ได้แหละก็ต้องเปลี่ยนตัว
อะไรอย่างเงี้ยนี่แหละมันจะมีของประหลาดเยอะ อย่างสิวนี่รู้ไหมว่ามันเกิดจากตัวอะไร ยัง สมัยก่อนมันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า P. acne acne ก็แปลว่าสิวนะแต่ก่อนมันชื่อเนี่ย Propionibacterium acne แต่ตอนนี้มันเพิ่งเปลี่ยนชื่อไม่ได้เพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนมาสักพักแล้วก็ตัวเดียวกันนี่แหละแต่ชื่อมันดูน่ารักมันเลยน่าจะจำได้มันชื่อ Cutie Bacterium Cutie Bacteria acne อืมชื่อมันดูน่ารักขึ้น ชื่อ ก็ น่า เลย รักเลย ก็เลยให้อภัยในการที่ต้องจำชื่อใหม่นี่ ถ้ามันเป็นชื่ออะไรไม่รู้แบบยากๆเราคงจะแบบโอ๊ยใครเนี่ยบังอาจตั้งชื่อให้มัน ยากแล้วยากอีกอย่างเงี้ยเนาะน้องตาเป็นตะคริวเพราะแสงจาก iPad น่าจะใช่ ใช่ค่ะ ใช่เลยแหละ เพราะตอนนั้นแบบไม่เคย aware of อะไรแบบนี้ ไม่เคยแบบระวังอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเพราะก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอก ก็อ่านๆๆไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก็เรียบร้อย เรียบร้อยอดอ่านเลยคราวนี้ทำไมต้องกลับมาดูเป็นหนังสือแทนเนาะ ใช่ เพราะของพวกเนี้ยบางทีไอ้แสงที่มันเข้ามาตาเราอะมันนั่นแหละตัวที่ทำให้มีปัญหา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ recommend คือต้องพักตาแบบใช้ไปสักชั่วโมงหนึ่งก็ต้องพัก ไม่ใช่แบบว่าใช้มาราธอนเป็น10 ชั่วโมงเงี้ยตาย อืม ตามันรับไม่ไหว มองอย่างอื่นบ้างมองต้นไม้บ้างปลูกอะไรไว้ในบ้านนั่นแหละแอนติไบโอติกกับยาแก้อักเสบคืออย่างเดียวกันหรือเปล่า นี่ถามเด็กเลย มันไม่ใช่หรือเปล่า anti inflame กับ anti bacterial มันคนละ anti inflame มันลดไม่น่าใช่กลุ่มเดียวกัน คือยังไม่ได้เรียนแต่ว่ามันไม่น่าใช่อันเดียวกัน คนละอย่างกันเลย แต่ว่าในภาษาชาวบ้านบางทีเขาเรียกเป็นอย่างเดียวกัน ยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบมันก็เหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ ยาฆ่าเชื้อคือแอนติไบโอติกแล้วแอนติไบโอติกหมายความว่าแอนตี้สำหรับพวกเชื้อแบคทีเรีย เพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างอื่นเช่นอ่าราอย่างเงี้ยเราจะเรียก anti fungal anti viral คือ anti virus อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นยาแก้อักเสบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าอะไรอักเสบเพราะว่ามันมีหลายตัวเช่นกลุ่ม NSAIDs เนี่ยใช่ไหมอย่างเรากิน Ponstan เวลาปวดประจำเดือนกิน Ibuprofen อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็แก้อักเสบเหมือนกันแอสไพรินก็แก้อักเสบอืมหรือว่ายากดภูมิต่างๆมันก็แก้อักเสบเหมือนกันซึ่งก็ยากดภูมิก็มีมหาศาลมากมายขึ้นอยู่กับเราพูดถึงตัวอะไรหน้าที่การงานของมันก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละ HPV สำหรับคนอายุ40แต่งงานไปแล้วไม่เปลี่ยนคู่นอนอีกควรจะฉีดหรือเปล่าราคาแพงเกือบ 20,000 บางแหล่งบอกว่าควรฉีดคือสำหรับผมมองว่าจริงๆเนี่ยถ้ามีลูกไปแล้วก็คือมันจริงๆมันก็ควรฉีดอยู่แล้วด้วยตัวมันเองเพราะว่าเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะมาจากไหนที่สำคัญคือถ้าเราติดเชื้อ HPV ตัวไหนไปแล้วเนี่ยฉีดวัคซีนไปจะไม่มีประโยชน์แล้วมันจะไม่ได้สามารถป้องกันได้เราต้องฉีดก่อนที่เราจะเป็นไอ้ตัวนั้นมันถึงจะป้องกันได้ ดังนั้นน่ะบางทีถ้ากรณีเนี้ยผมจะแนะนำว่าคุณลองไปตรวจ HPV ว่ามีตัวอะไรอยู่ในตัวคุณบ้างอืมแล้วมันมีตัวที่แบบความเสี่ยงสูงหรือเปล่าถ้ามีความเสี่ยงสูงแน่นอนว่ามันต้องไปตรวจคัดกรองดู Pap smear ดูอะไรพวกเนี้ยว่าเราต้องทำอะไรกับมันอีกไหมแต่ถ้าไม่มีความเสี่ยงสูงเลยสักตัวอย่างเงี้ยก็ตรวจสามีก็ตรวจทั้งคู่เลยใครมีอะไรบ้างถ้าเกิดแบบทั้งคู่ไม่มีอะไรเลยก็จะไม่ฉีดก็ไม่มีปัญหาอะไรอืม พี่อันมีทริกเก็บคณิต1หรือเปล่า อือฮึอันว่าเก็บคะแนนหนึ่งอันทำจากแยกบทก่อน แล้วก็เพิ่งมาทำโจทย์รวมข้อสอบตอนประมาณแบบ2-3 เดือนก่อนสอบเองเพราะอันรู้สึกว่าถ้าเบสิกมันแม่นน่ะพอเราเจอข้อสอบที่มันยากขึ้นหรือเจอข้อสอบที่มันประยุกต์มากขึ้นเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง แต่ว่าถ้าเบสิกมันไม่แม่นน่ะคราวเนี้ยพอเวลาเจอข้อสอบที่มันพลิกจากแนวอะมันก็จะไม่เหมือนเดิม แล้วก็รุ่นอันน่ะอันใช้หนังสือที่เรียกว่า25 พ.ศ. อันนั้นดีมาก มันย้อนกลับไปทำตั้งแต่สมัยอันยังไม่เกิดอะซึ่งแบบคือมันจะได้เห็นหมดเลยว่าแบบที่ผ่านมาข้อสอบมันทำเป็นประมาณไหน แล้วก็ความยากง่ายประมาณไหน เราจะได้แบบไม่ชินกับแนวข้อสอบแนวเดียวจนเกินไป คือถ้าทำ9วิชาสามัญก็จะเป็นแนวหนึ่งแพท1เก่าก็จะเป็นแนวหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่าเราแบบย้อนกลับไปทำสมัยก่อนเลยอะมันจะได้โจทย์ที่แบบหลากหลายมากขึ้น นี่น่าสนใจนะ จะได้รู้ว่าแบบคนออกข้อสอบมันแบบโหดขึ้นหรือเปล่า เออมันจะมีบางปีที่แบบคนออกข้อสอบโหดซึ่งไม่รู้ว่าคือใครอะจริงๆอะอยากจะรู้ตัวด้วยว่ามันคือใครเราจะได้แก้แค้นได้ถูกตัวไม่ใช่เปล่าบางอันออกให้มันยากเกินไปอะไรเงี้ยเพราะว่าสมัยที่สอบอะมันจะมีตอนนั้นเรียกอะไรไม่รู้ความถนัดทางวิศวกรรมมั้งซึ่งมันจะเหมือนเป็นเลขกับฟิสิกส์ที่มันยากกว่าปกติอะแล้วคนก็จะทำมันไม่ค่อยได้เออ
คือไอ้เนี่ยวิชาตอนนั้นที่สอบอะคนเขาก็ได้แบบ20เต็ม100อะไรเงี้ยคือคิดดูดิมันยากขนาดนั้นน่ะแล้วก็เอ่อก็ต้องไปทำกัน ซึ่งไม่รู้ว่าใครออกเหมือนกัน แล้วคือเข้าไปทำแล้วเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงยากเพราะว่าบางอย่างอะมันไม่เคยเรียนมาก่อนไม่เคยเรียนมาก่อนไอ้คนที่ทำได้นะโดนเด็กโอลิมปิกเพราะว่ามันเรียนระดับมหาลัยไปแล้วเราก็เลยรู้ว่าไอ้เนี่ยต้องเป็นเหตุผลที่แบบมันต้องมีอาจารย์สักคนที่มาจากมหาลัยเป็นคนออกข้อสอบแง่ๆเลยมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบจะเด็กเรียนมปลายออกไปอย่างเงี้ยเนาะเออนั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้เขาแบบออกข้อสอบดีขึ้นเขาอิงตามหนังสือสสวทที่เป็นแบบหนังสือแกนกลาง รู้สึกว่าข้อสอบอะง่ายลงจากสมัยประมาณแบบ10ปีที่แล้วเลยไอ้รุ่นที่เป็นแบบใกล้สามัญแพท1อะรุ่นนั้นน่ะยากมาก แต่รุ่นเราอะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้น in a way เพราะว่ามันอยู่ในหนังสือสสวทหมดเลย ไม่ได้ออกนอกเหนือแบบ criteria อะไรเลย มันต้องมีคนไปบ่นแน่นอน ใช่ จริงๆคนทั่วไปบ่นอะคงไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแต่ไอ้คนบ่นเนี่ยอาจจะเป็นลูกของใครสักคนที่แบบเนาะ มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเงี้ยแล้วแบบตัวเองสอบมาคะแนนแบบโอ้โฮโรยถ้วยมากเลยเราก็เลยบอกพ่อบอกแม่บอกเฮ้ยปีหน้าเนี่ยอย่าให้มันยากขนาดนี้อืมก็จริงนะเพราะว่าแบบเราต้องเข้าใจคือถ้าเราอยู่ในกรุงเทพโรงเรียนดีๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกปัญหามันอยู่โน่นโรงเรียนต่างจังหวัดที่เขาไม่ค่อยมีแบบบุคลากรที่สอนได้เจ๋งๆอย่างเงี้ยแล้วคนเรียนพิเศษเรียนที่ไหนอะก็ต้องเรียนที่กรุงเทพอะมันไม่มีใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดไกลๆแล้วได้เรียนพิเศษดีๆหรอกถูกไหมงั้นมันก็ไม่ยุติธรรมกับคนเหล่านั้นถ้าเราไปออกอะไรที่มันนอกเหนือจากหนังสือสสวทที่มีอย่างเงี้ยก็เห็นด้วยแล้วแหละที่มันเป็นอย่างนั้น แพ้ Symptomatic Zone ทำยังไงทีนี้ถ้าแพ้ก็มีตัวอื่นก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นโรคอะไรมันไม่ได้แบบหมดหนทางเสียหน่อยนะครับน้องจะเรียนแพทย์เฉพาะทางอะไรอือฮึถ้าถามตอนนี้หนูแอบเบนไปทาง Internal Medicine หรือว่าอายุรแพทย์ก่อน เพราะว่าหลายๆสาขาที่หนูสนใจมันต้องต่อ Internal Medicine ก่อน ค่อยไปต่อสาขาอื่นทีหลังแบบเรียกอะไร Specialist แบบย่อยๆข้างในทีหลังซึ่งแบบหนูสนใจแบบไตปอดหัวใจซึ่งทุกอย่างมันต้องผ่าน Internal Medicine หมดเลย ก็เลยคิดว่าอาจจะไปทางนี้ก่อน แต่ว่าก็ยังไม่ได้แน่ใจ100%เพราะยังไม่ได้ขึ้นคลินิกก็เลยยังไม่รู้ว่าแบบเราจะยังชอบทางนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเราต้องไปทำหัตถการต้องไปทำอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเผลอๆอาจจะชอบก็ได้นะคือถ้ามาทางอายุรกรรมอะบางทีหัตถการมันจะมีน้อยกว่าศัลยกรรมแน่นอนอยู่แล้วศัลยกรรมมันผ่าทั้งวันใช่ไหมอายุรกรรมมันก็จะน้อยกว่าแต่ทีเนี้ยมันจะมีบางคนที่แบบอยากทำหัตถการอะไรสักอย่างนิดหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะขนาดหมอผ่าตัดอย่างเงี้ยก็จะเลือกบางอย่างของอายุรกรรมที่มันมีหัตถการให้ทำหน่อยหนึ่ง ก็ขึ้นอยู่ว่าเราอยากทำอะไร เช่นครับอยากเป็นหมอทางเดินอาหารก็ส่องกล้องบ่อยๆอะไรเงี้ยถ้าเราชอบก็ดีไปเลยอะไรเงี้ยอืมถ้ามาทางสายพี่ก็ถ้าดูแลคนไข้ในไอซียูมันก็จะมีพวกแทงเส้นอะไรพวกเนี้ยแล้วถ้าเราแบบ Advance ขึ้นเราก็อาจจะทำการส่องกล้องหลอดลมที่แบบสามารถตัดเนื้องอกได้ฉายรังสีข้างในได้หรืออะไรเงี้ยพวกเนี้ยมีแปลกๆสามารถทำได้เจาะคอได้อะไรเงี้ยอ่า หรือถ้าเรา advance กว่านั้นก็คือเราสามารถใส่เครื่องปอดหัวใจเทียม ECMO เองได้ด้วยเหมือนกันถ้าจะทำนะคือมันทำได้มันมีอะไรต่อยอดแต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบขอแค่นี้พอแล้วไม่อยากจะไปไอ้พวกนั้นก็เลือกได้เหมือนกันอืมงั้นต้องลองไปเจอของจริงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาคือเอ่อคนเราอะจะไม่ชอบวิชาไหนอะบางทีมันขึ้นอยู่กับอาจารย์ที่สอน อืมไม่ได้ขึ้นกับตัววิชาเลยบางทีตัววิชาน่าสนใจแต่ถ้าแบบคนสอนเขาแบบโหดร้ายมากเลยอย่างเงี้ยเราก็จะพาเกลียดวิชานั้นไปด้วยเลยเออแต่ของเราโชคดีคืออ่าไม่ค่อยสนใจอาจารย์อยู่แล้วไม่ว่าเขาจะโกรธเขาจะโหดร้ายเขาจะไม่โหดร้ายเขาจะใจดีอะไรคือเราไม่ได้สนใจเขาอยู่แล้วว่าเขาจะยังไงคือเราสนใจว่าเราสนใจอะไรในวิชานั้นเราอ่านเองแล้วมันสนุกไหมถ้าสนุกอันนั้นแหละดีแล้ว ก็อยากจะให้อันเป็นแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าถ้าไปเจออาจารย์บางทีเนี่ยถามรุ่นพี่ที่เขาแบบทำไมพี่เรียนนี้ไม่ไปเรียนอีกอันหนึ่งเห็นตอนสมัยก่อนพี่ชอบมากเลยพี่ก็บอกว่าก็ไม่ชอบอาจารย์คนนี้อะไรเพราะว่าจบถ้าอยู่สถาบันนี้ต่อก็ต้องมาเรียนกับอาจารย์คนนี้อ๋อก็ต้องเจอหน้าตาคนเดิมอีกหรือจนกระทั่งบางคนแบบย้ายสถาบันไปเลยเรียนต่อแบบ Fellow ใส่สถาบันอื่นไปเลยอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเจออาจารย์คนนี้อะไรเงี้ยมีเหมือนกัน แต่พอไม่เจออาจารย์คนนี้ก็ไปเจออาจารย์อีกคนหนึ่งที่นั่น คือแบบหนีเสือป่าจระเข้มากๆเนาะสอบหมอมาหลายปีแล้วไม่ติดสักทีอายุ23ปีเองโอ๊ยเด็กยังสอบต่อได้ครับแต่ว่า
มันต้องย้อนไปดูว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ ใช่ อืม ถ้าเราทำอะไรมาหมดแล้วเนี่ย บอกเลยว่าไอ้สิ่งที่ทำมาหมดอะมันใช้ไม่ได้สำหรับเรา ต้องหาวิธีใหม่เลยที่แบบเราไม่เคยทำมันมาก่อน แล้วมันมักจะต้องเป็นวิธีของเราเองด้วย เพราะว่าถ้าเราไปเรียนแบบวิธีคนอื่นมันอาจจะไม่เหมาะกับเราไหม? อย่างบางคนบอกว่า เฮ้ย อ่านหนังสือตอนเช้าถ้าเราอ่านไม่ได้มันก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดี บางคนอ่านหนังสือตอนดึก อะไรเงี้ย บางคนไม่ได้เลยต้องอ่านแค่ตอนเย็น ๆ อะไรอย่างเงี้ย หรือวิธีในการอ่านหนังสือทำยังไง อะไรพวกเนี้ย ก็ต้องหาของตัวเอง แต่ถามว่า 23 เนี่ย พอแค่นี้หรือไปต่อ ถ้าเราชอบมันจริง ๆ อะไปต่อ เพราะว่าอย่างวันก่อนที่เล่าบอกว่า มันมีตอนที่เราเป็น Resident 1 Resident 2 Resident 1 ที่มาอยู่ด้วยเนี่ยอายุ 45 ปี คือเป็นปู่เลยอะ แก่กว่าเราตอนนี้อีกอะ ยังเรียนเลยนะ แสดงว่ามันทำได้อะ ถ้าจะเอาจริง ๆ เนาะ พิจารณาด้วยครับ เราจะหมดเชื้อดื้อยาด้วย Macrolide Antibiotic ฮะ ฮะ? Macrolone ไม่มี Macrolone มันน่าจะมี Macrolide อย่างเดียว อันนี้ไม่เข้าใจว่ามันคือคำถามหรืออะไรเนาะ เราจะหมดเชื้อดื้อยาด้วย อืม มันไม่มีทางหมดเชื้อดื้อยานะ เชื้อดื้อยาถ้าตราบใดที่เรามียาให้ใช้มันก็จะดื้ออยู่ดี เราก็เลยต้องแบบใช้มันให้เหมาะสม อืม ไม่เสียใจงานที่นี่ครับ เบื่อแล้ว มันก็ต้องถึงเวลาที่เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนเราก็ต้อง มันก็มีข้อดีข้อเสียของการเปลี่ยนนี่แหละ แต่ว่าตัดสินใจไปแล้วอะ เราก็จะไม่ย้อนกลับไปนั่งมองมันว่า เราไม่น่าทำเลย อะไรเงี้ย ถ้าเราไปเราก็ต้องไปเลย ถ้าใครมาพะว้าพะวังมันก็ทำให้แบบไม่สำเร็จสักทางหนึ่งเนาะ เหมือนอย่างงี้ตัดสินใจทำ Gap Year เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากเลยนะสำหรับคนไทย ซึ่งแบบคนไทยมัน Gap Year คืออะไรไม่รู้ใช่เปล่า? แล้วบางคนก็แบบไม่เข้าใจว่าจะต้องไปทำอะไร Gap Year พ่อแม่บางคนไม่สนับสนุนด้วยซ้ำไป บอกว่า "เฮ้ย ไปทำไมเสียเวลา เพื่อนเขาเรียนกันไปแล้ว" อะไรเงี้ย แต่นี่โชคดีพ่อแม่สนับสนุน โอเค ก็เลยแบบลุยเนาะ นี่มี FC มาเพิ่มอีกคนแล้ว ดีเลย ความแตกต่างระหว่างเรียนแพทย์ทุกวันนี้กับเรียนแพทย์สมัยอาจารย์ ให้อาจารย์พูดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะได้ correct ว่าสมัยนี้เป็นไงบ้าง? สมัยนั้น เท่าที่ถามมาเรียนหลาย ๆ อย่างก็คล้ายกัน ตอนปี 2 กับปี 3 เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่ปรับตัวหนักมากเหมือนกัน จากปี 1 ขึ้นมาปี 2 นี่ทุกคนแบบช็อกหมด เพราะว่ามันเหมือนเรียนอะไรที่เราไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วมันยาก มันเยอะ มันหนัก ก็ต้องอัดมันเข้าไป เนี่ยอันนี้เหมือนกันทุกปี ไม่ว่าจะตั้งแต่รุ่นปู่มาจนถึงรุ่นเนี้ยก็ยังเหมือนกัน ปี 3 เนี่ยมันจะสบายขึ้นนิดหนึ่ง เพราะว่ามันเริ่มชินกับความหนักหน่วง กับความไม่รู้เรื่องอะไร กับความที่เรารู้สึกว่าสมัยก่อนเราเก่ง แต่ตอนนี้เราไม่รู้เรื่อง มันเริ่มชินกับความรู้สึกนี้แล้ว มันก็ยังไปรอดต่อได้ เดี๋ยวจะช็อกอีกทีตอนขึ้นปี 4 เพราะมันจะเหมือนกับว่าไอ้ที่เราเรียนมามันแบบ เฮ้ย ไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างเงี้ย แล้วทำไมเราถึงเอาความรู้ของปี 2 ปี 3 มาใช้ไม่ค่อยได้ ส่วนหนึ่งที่มันเอามาใช้ไม่ค่อยได้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเร่งอ่านแต่จำแล้วก็ไปสอบ แล้วเดี๋ยวมันก็ลืม มันไม่รู้ว่ารู้ไปทำไม อย่างเงี้ย แล้วก็ปี 2 ปี 3 น่าจะคล้ายกันเท่าที่ดูนะ แต่พอมาปี 4 เนี่ย สิ่งหนึ่งซึ่งสมัยนั้นมีก็คือ อาจารย์เขาจะโหดกับเรามากเลย ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว คือหวังว่าเราจะต้องรู้ทุกอย่าง ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับคนไข้ เกี่ยวข้องกับโรคที่เขาเป็น ถ้าเราไม่รู้นิดหนึ่งเนี่ยโดนแน่นอน บางคนถ้าเจออาจารย์ใจดีหน่อยก็จะไม่โดนว่าอะไร ท่านก็จะสอน แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะโดนว่า โดนว่า โดนอะไรสักอย่างบอก "ทำไมคุณเรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ คุณจะรักษาคนไข้ได้ยังไง? คุณไม่รู้ประวัติตรงนี้ แล้วคุณจะไปเอาอะไรมารักษาคนไข้? คุณไม่รู้จักยาตัวนี้ ทำไมเขาไม่รู้จักยาตัวนี้? ทำไมไม่รู้จักขนาดของยา? ทำไมไม่รู้ว่ามันสำคัญ?" เราก็จะแบบช็อกไปเลย "เฮ้ย อะไรวะ เราต้องรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย?" ในการรักษาคนไข้ เขาก็จะแบบบ่น ๆ เรา ซึ่งถ้าใครรับได้ก็โชคดี ถ้าใครรับไม่ได้เนี่ยสติแตกไปเลยก็มี บางคนก็แบบซึมเศร้าไปเลย ซึ่งก็จะเจอได้โดยเฉพาะตอนปี 4 เพราะว่ามันเป็นปีที่แบบเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนวิธีในการดูแล แล้วบางทีเราไปเจอเพื่อนที่อยู่คณะอื่นเนี่ย ปี 4 มันพร้อมที่จะออกไปทำงานแล้วอะ มันแบบ โอ้โฮ โตที่สุดในคณะใช่ไหม เก่งสุด นี่เก่งกล้าสามารถ แต่เราปี 4 เหมือนเด็กน้อยอะ ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เข้ามาแล้วแบบ เฮ้ย อะไรไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นความรู้สึกที่ต้องจัดการ ซึ่งตอนเนี้ยรู้มาว่าพอมีอาจารย์ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ ๆ เข้ามา ความโหดตรงเนี้ยมันก็จะลดลง มันจะ
มันจะด่าอย่างมีเหตุผลมากขึ้นไม่ใช่แบบอะไรก็ด่าว่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะประมาณนั้นนะนี่คือสมัยก่อนอืมตอนนี้เป็นไงมั่งหนูว่าเอาจริงๆ Block System อะไรเงี้ยหนูว่ามันก็เหมือนเดิม มันก็อืมเรียนกันเป็นแบบระบบร่างกายไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่หนูรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าส่วนที่ต่างอาจจะเป็นส่วนที่เขาดูเอา Clinical Year ลงมาหาเราเร็วขึ้น แบบว่าให้ลองทำ PBL ให้ลองทำ TBL ให้ไปลงชุมชนให้ไปทำอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันอาจจะแบบมีเยอะขึ้นถ้าเทียบกับสมัยอาจารย์หรือเปอืม ล่าอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้จริงๆก็เห็นด้วยนะเพราะว่ามันควรจะต้องเอาปัญหาทางคลินิกจริงๆของคนไข้ไปให้เรารู้ตั้งแต่แรกอะเหมือนอย่างที่เนี่ยถ้านักเรียน Harvard เนี่ยปี1ก็ได้เจอคนไข้แล้วนะปี1เลยนะไม่ต้องรอปี2อเมริกาเนี่ยเรียนหมอ4ปีเสียส่วนใหญ่มันจะมีบางโปรแกรมเรียน6ปีเหมือนเมืองไทยแบบจบไฮสกูลแล้วก็เข้าไปเลยก็ได้แต่ว่ามันเป็นโปรแกรมที่แพงมากซึ่งหมออเมริกาก็แพงอยู่แล้วนะ10 ล้านบาทอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นโปรแกรมพวกนั้นก็เตรียมตัวหมดตูดได้เลยนะ20ล้านหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะอยู่ไม่รอดได้ถ้าเกิดเราจะเรียนจริงๆแล้วก็ทุกคนที่นี่กู้ตังค์เรียนมันก็ไม่แปลกใจอะไรนั่นก็ดีแล้วแหละที่เราเอาคลินิกเอาปัญหาที่เราเห็นจริงๆอะเอาไปให้เราดูตั้งแต่แรกแล้วก็ความรู้สึกของความเป็นคนน่ะมันจะยังอยู่ตอนตอนเด็กๆถามว่าไอ้นี่คืออะไร คือพอเราโตขึ้นไปเรื่อยๆอะแล้วเราทำงานหนักมากๆมีแรงกดดันสูงๆอะมันจะเหนื่อยพอมันเหนื่อยแล้วความเห็นใจคนทั่วไปอะมันจะไม่เหลือแล้วคนนี้เจ็บช่างมันร้องอะไรนักหนาเอายาตัวนี้ไปไม่หายช่างมันเราไปดูคนอื่นก่อนคนหนักกว่ามีตั้งเยอะแยะเดี๋ยวต้องไปปั๊มคนนั้นอีกอะไรเงี้ยมันจะเริ่มมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาแล้วทำให้แบบหมอเริ่มมีปัญหาทางสังคมเริ่มแบบว่าเฮ้ยทำไมดูไม่ค่อยสงสารไม่เห็นใจคนไข้เลยส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะอย่างงี้ ดังนั้นก็เลยคิดว่าการที่เขาเอาเด็กรุ่นเนี้ยไปออกชุมชนให้เจอปัญหาจริงๆของชาวบ้านอะให้มันซึมซับเข้าไปในหัวเลยอะว่าเฮ้ยเขาลำบากขนาดนั้นนะแล้วบางทีเขาเกิดว่าเราไปดูแล้วมันมีเด็กคนหนึ่งเขาช่วยเหลือเราเพราะเวลาเราไปชุมชนเนี่ยเราไม่ได้ไปของเราคนเดียวนะมันจะต้องมีเจ้าบ้านใช่ใช่เปล่าไม่ผู้ใหญ่บ้านก็ลูกบ้านบางทีเป็นเด็กด้วยเด็กแบบ7ขวบที่เขาอยากจะมา เล่นกับเราอย่างเงี้ยเขาก็พาเราไปตามบ้านต่างๆไปดูว่าปัญหาอะไรแล้วไอ้เด็กพวกเนี้ยส่วนใหญ่จะอยากเรียนหมอใช่หนูคุณเก็ตไหมหนูเจอเด็กคนหนึ่งแบบเขาเดินพาหนูไปทุกบ้านเลยคือหนูต้องอืมไปทำแบบสอบถามแล้วก็ไล่เก็บทุกบ้านอันนี้แสดงว่าเหมือนกันใช่เด็กพาเดินต๊อกต๊อกแต๊กทุกบ้านเลยแล้วก็แบบเขาก็หนูก็ให้ร่มเขาไปถือแล้วเขาก็ถือร่มหนูแล้วก็เดินแล้วแบบเดินไล่หมาให้หนูด้วยคือน่ารักมากแล้วแบบตอนวันที่หนูจะกลับเขาบอกว่าเขาอะอยากเป็นหมอแต่แบบน้องแบบตัวนิดเดียวเอง อืมคือมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าความรู้สึกอยากจะเป็นหมอมันเป็นยังไงใช่ไหมมันจะทำให้เราไม่ลืมปณิธานที่แบบเฮ้ยเราอยากจะเป็นให้ได้อะไรเงี้ยเด็กมันยังอยากจะเป็นเลยใช่ไหมถ้าเราแบบทำเสียอย่างเงี้ยมันอายเด็กตายเลย เราก็เลยถ้าให้มันมีความรู้สึกอย่างเงี้ยติดกับตัวไว้เรื่อยๆอะมันน่าจะดีมันน่าจะแบบซึมซับแล้วหวังว่าไอ้ภาพเนี้ยมันจะติดเราไปจนถึงแบบจบปี6ไปเลยหรือว่าแก่กว่านั้นก็ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้หลักสูตรแบบเนี้ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าถ้าเรายิ่งเอาไปให้เราเห็นตอนเด็กๆมันจะฝังไว้เยอะๆอะถ้ามาฝังตอนโตแล้วแบบเฮ้ยปี4เราไปกันดีกว่าปี5ไปมันจะแบบไม่ค่อยได้อะไรขึ้นมาไม่ค่อยไม่ค่อยสนุกอะไรถ้าอย่างงี้แล้วหนูรู้สึกว่าแบบ PBL ที่ได้ทำเคสคนไข้อะมันทำให้เข้าใจในตัวเนื้อหามากขึ้นด้วยว่าแบบอืมถ้าเราจะต้องรู้ไอ้พวกเนี้ยไปทำไมคือถ้าเรียนเฉยๆมันก็แบบรัง capacity แล้วไงต่อแล้วคือมันช่วย indicate คนไข้ยังไงไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ อะจะทำอะไร ไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วต้องเอาไปทำอะไรพอได้ทำเคสคนไข้บ่อยๆมันก็จะเริ่มเข้าใจแล้วทำไมเราถึงต้องรู้อันนี้ทำไมเราถึงต้องรู้อันนี้ แล้วเราจะพอรู้ว่าในระบบนั้นน่ะค่า lab อันไหนที่ต้องรู้ ค่าพวกแบบว่าเรียกว่าอะไรดี sign and symptom หรือแบบสัญลักษณ์อะไรต่างๆที่ออกมาจากคนไข้อันไหนที่เราต้องรู้ในระบบนี้ มันก็จะแบบค่อยๆซึมเข้าไปรู้สึกว่าดีกว่าให้นั่งเรียนเลกเชอร์ อืมอันนี้ PBL คือ Problem Based Learning คือเอาเคสคนไข้จริงๆหรือคนไข้ที่แต่งขึ้นมาก็ได้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาให้เด็กที่เพิ่งเรียนอะลองแก้กันดูมันก็จะมีคำถามเป็นช่วงๆว่าไอ้พวกนี้เราคิดยังไงบ้างจะทำยังไงใช่อะไรเงี้ยก็ปรึกษากันในกลุ่มต่างคนก็ต่างไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาลองคุยกันซึ่งมันสนุกนะจริงๆนะแล้วจริงๆเคยไปคุมไอ้ Problem Based Learning ของเด็กพวกนี้บ้างบางทีเนี่ยสนุกมากเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่แบบเราไม่คิดว่าเด็กจะรู้ได้ โดยเฉพาะบางทีแบบ
ถามเรื่องสเตียรอยด์อย่างเงี้ยเด็กมันก็จะแบบสเตียรอยด์เนี่ยมันมีตั้งหลายตัวทำไมถึงเลือกตัวนี้ทำไมไม่เอาตัวนั้นล่ะสเตียรอยด์ตัวนั้นมันต่างกับอันนี้ยังไงอาแล้วถ้ามันต่างทำไมมันต่างเช่นแบบอ้าวแล้ว Prednisolone กับ Dexamethasone มันก็สเตียรอยด์เหมือนกันนี่แต่ที่เรารู้คือ Dexamethasone มันแรงกว่าถามว่าทำไมมันถึงแรงกว่าเออสมัยเรียนไม่มีใครเคยรู้เลยนะข้อเนี้ยครูไม่สอนด้วยเราอะต้องไปหามาว่าทำไมมันถึงต่างกันได้ไงคือมันต่างกันที่โครงสร้างแล้วก็กลไกการเข้าไปในเซลล์ของมันเท่านั้นเองคือถ้าเรารู้ตรงนี้ว่าสมัยก่อนน่ะมันมีฮอร์โมนสเตียรอยด์ที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาเราต้องเลียนแบบร่างกายเราจะมีคอร์ติซอลทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นคอร์ติซอลแต่คอร์ติซอลมันอยู่ในร่างกายแป๊บเดียวมันก็หายไปมันก็เอามาทำเป็นยาไม่ได้มันก็เลยต้องทำไงให้มันอยู่นานขึ้นก็เลยเกิด Hydrocortisone ขึ้นมาแต่ไอ้นี่มันก็ยังไม่แรงมันแรงเท่ากับร่างกายแต่เราอยากให้มันแรงกว่านั้นน่ะได้ไหม ต้องฉีดเข้าไปเยอะๆเหรอมันถึงจะแรงเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้นะเทเข้าไปลิตรหนึ่งในร่างกายก็ตายพอดีใช่ไหมก็เลยต้องแบบมันมีอย่างอื่นที่มันแรงกว่านั้นไหมก็เลยเป็นที่มาของไอ้ตัวหลังๆที่ตามมาแล้วก็การที่จะทำให้มันแรงขึ้นก็ต้องรู้ว่าทำไมตอนแรกมันถึงไม่แรงมันมีกลไกอะไรมันไปโดนทำลายตรงไหนอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้แบบจุดประกายมากเลยว่าเฮ้ยคนสมัยก่อนมันคิดงี้มาได้ยังไงเนี่ยใช่ไหมมันไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้สเตียรอยด์ตัวเนี้ยมันโดนทำลายเร็วแล้วอะไรทำลาย คือไอ้อย่างเงี้ยจะไม่อยู่ในหลักสูตรใดๆทั้งสิ้นเลยจนกว่าเราจะมานั่งทำปัญหาแล้วคิดกับมันจริงๆมันจะแบบมันมากเลยอืมนี่ขอบคุณพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับแล้วก็พี่ทิพย์ด้วยนี้มีคนบอกว่าไม่ชอบอ่าน E-book แต่หนูหนูไม่ชอบอ่านอีบุ๊ก ไม่ชอบอ่าน มัน E-book ชินแล้ว ถ้าเกิดแบบ E-book ก็น่าจะชินง่ายกว่าเนาะไปไหนแล้วเนี่ยเหมือนจะลงมาอีกนิดนึงป่ะ ใช่ๆมัน แถวๆนี้แหละค่ะ แถวๆนี้นี่เลยโรคอัมพาต ผู้สูงอายุในบ้านเรา เป็นไรคนป้องกันได้หรือเปล่า ถ้าจะป้องกันต้องป้องกันตั้งแต่อายุน้อยเลย ป้องกันตอนอายุเยอะไม่ได้แล้ว พวกเนี้ยหลักๆคือเบาหวานความดันไขมันต้องคุมให้ได้เลย ถ้าคุมไม่ได้แม้แต่นิดเดียวความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นทันที อืมแล้วพวกเนี้ยจะไปคุมตอนมันเป็นไปแล้วอะมันก็ยากแล้วดังนั้นมันก็เลยต้องมีการตรวจร่างกายประจำปี คือให้เจอตั้งแต่แรกพอเริ่มจะเป็นปุ๊บก็จัดการตัวเองเลยอย่าให้มันเป็นขึ้นมา ถ้าเป็นปุ๊บก็รีบรักษาเสียอะไรเงี้ยนั่นน่ะเป็นวิธีเดียวถ้านอกเหนือจากนั้นก็เหมือนที่เคยอธิบายออกกำลังกายทุกวันพักผ่อนให้พออย่าไปเครียดอะไรกินของให้มันสมดุลไม่ต้องไปหาของประหลาดๆมากินอะไรเงี้ยเออมันไม่มียาหรืออาหารเสริมหรืออะไรกินแล้วป้องกันแล้วมันจะไม่เป็นพวกเนี้ย แล้วคนไทยแบบ population ส่วนใหญ่อะเป็นโรค NCDs หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเยอะมากคือหนูเข้าไปทำแบบเซอร์เวย์ในหมู่บ้านอะ70%เป็นหมดเลยแล้วหนูแบบทำไมมันขนาดนี้ซึ่งแบบสุดท้ายแล้วคนดูไม่ได้เป็นโรคอะไรที่มันดูร้ายแรงมากแต่ว่าเป็นกันหมดเลยเบาหวานความดันไขมันกินยาทุกบ้านกินยากันเป็นแบบตับๆคือเคยเห็นคุณยายคนหนึ่งเอายามาเปิดให้ดูคือมันเป็นกล่องแบบเยอะมากที่เขาต้องกินซึ่งหนูก็แบบทำไมเยอะขนาดนั้น พวกเนี้ยคือมันต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นโรคที่แบบบางทีเราไม่เข้าใจเพราะว่าเราทำตัวเองเสียเยอะแบบของที่เรากินเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เราทำอะมันก็เลยทำให้เป็นไอ้โรคพวกนี้ขึ้นมาเยอะกว่าปกติแต่พอไปสอนเนี่ยบางทีเขาก็แบบไม่รู้แล้วเขาก็จะมีข้ออ้างว่าก็อยากกินอะมันอร่อยอะอย่างเงี้ยมันชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้ากินอย่างงั้นมันไม่อร่อยเนี่ยก็จะหาเรื่องแต่ว่าก็จะพยายามไปหาอย่างอื่นแปลกๆมากินนะสมุนไพรตัวนี้สามารถทำให้เบาหวานหายไปได้ มันก็เลยโดนหลอกตังค์ไปเสียเยอะเออแล้วก็ตอนปัญหาที่หนูลงชุมชนก็มีปัญหาเรื่องยาชุดด้วยที่แบบขายยากันเป็นซองๆที่แบบเป็นเหมือนฟีลแบบว่ากินซองนี้แล้วแก้ทุกอย่างกินอะไรก็แบบเป็นอะไรก็หายหมดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาจะกินกันเยอะเพราะเขาปวดตามร่างกายแบบพอไปทำไร่ทำนามามันจะปวดข้อปวดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ปวดกล้ามเนื้อเขาก็กินกันซึ่งแบบโอ้โฮเดี๋ยวปัญหาก็ตามมาในอนาคตอีกพอกินยาชุดไปเยอะคือยาชุดเนี่ยมันไม่มีใครรู้เลยนะว่าในนั้นมันมีอะไรบ้างขึ้นอยู่กับใครเป็นคนจัดชุดยาตัวนั้นบางทีมันมีส่วนใหญ่แล้วมันมีสเตียรอยด์อยู่ในนั้นแหละมันจะได้แก้ปวดให้กำลังวังชากินแล้วแบบกำลังมาอะไรเงี้ยสเตียรอยด์พลังเยอะแต่พอกินนานๆปุ๊บก็มีปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดแบบต่อมหมวกไตหยุดทำงานบ้างความดันสูงเกลือแร่ผิดปกติ
แก้ยากด้วยนะไอ้ของพวกเนี้ยถ้าเป็นแล้วเนี่ยนะแล้วเวลาป่วยก็จะหนักกว่าคนอื่นเขาเพื่อนอืมคณิตกขได้22เต็ม100อะไรคือคณิตกขสมัยก่อนมันจะมีคณิตแบบอย่างเงี้ยมันมีมันมีแบ่งเป็นแบบคณิตศาสตร์ที่ธรรมดากับแบบยากอืมก็แต่สมัยปีพี่ก็คือมันจะมีแต่คณิตศาสตร์อย่างเดียวมันไม่อ๋อมีแบบมันจะมีคณิตอย่างเดียวเลยแล้วก็เอ๊ะคณิตอีกอย่างหนึ่งสำหรับสายศิลป์ที่มันไม่ได้เรียนแบบโหดร้ายมากเหมือนเราอะไรเงี้ยเออ แต่ไม่เป็นไรผ่านมาแล้วเราสามารถทำคะแนนเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ตอนนี้ก็หน้าที่การงานก็โอเคแล้วนี่ใช่เปล่าบ้านนอกปวดฟันเป็นฝีกิน T-Cymycin ตอนนี้ T-Cymycin คือ antibiotic ใช่ T-Cymycin มันคือ antibiotic ครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยแนะนำให้ไปกินมันเท่าไรหมอฟ้าหมอฟ้าอีกคนหนึ่งนี่น้องเขายังไม่ใช่หมอฟ้านั่นเพื่อนผมที่เอามาสอบความถนัดวิศวะเหมือนกันถ้าไม่ติดทันตะคงได้เรียนวิศวะเป็นไงครับยากไหมสมัยก่อนความถนัดทางวิศวะ มันดูยากกว่าของปกติเยอะเลยอะเยอะแบบเห็นได้ชัดอืมแต่สมัยนั้นเราก็แบบยังพอถูไถกันได้นะพอพอเอาตัวรอดอยู่แม่เป็นอาจารย์เศรษฐศาสตร์เคยออกวิชาสังคม Entrance นี่แหละเขาต้องให้อาจารย์มหาลัยออกสังเกตแล้วทำไมอืข้อสอบมันถึงยากก็มเพราะว่าไอ้เนี่ยแหละแล้วพอเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเด็กเรียนอะไรกันมันจะไม่อยู่ในหนังสือที่เขาสอนระดับมหาวิทยาลัยถูกไหมมันจะอยู่ในหนังสือที่แบบสอนระดับโน่นมปลายแต่แบบเราก็ไม่ลงไปอ่านหนังสือพวกนั้นแล้วเออ ถ้าเป็นอาจารย์มหาลัยเขาก็อ่านอะไรกันเขาอ่าน textbook ใหญ่ๆงานวิจัยของใหม่ๆอะไรเงี้ย ข่าวสังคมการเมืองใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ยเนาะเขาก็ลืมตรงนี้ไปมันก็เลยทำให้ข้อสอบมันดูยากอืมยากจริงเคยพบเชื้อ H. pylori แล้วกินยาฆ่าเชื้อขมมากๆจนหายต้องระมัดระวังอย่างไรคือ H. pylori มันติดทางน้ำลายได้ ดังนั้นแบบถ้ามีคนในบ้านยังเป็นอยู่ก็ต้องระวังอยู่ดีอืมโอกาสส่วนใหญ่มันจะน้อยลงแล้วนะโอกาสที่จะติดเชื้อซ้ำเนี่ยถ้ามันหายแล้วนะหมายความว่าต้องแน่ใจว่ามันหายแล้วโอกาสเป็นซ้ำเนี่ยน้อยกว่า1%เพราะว่าโดยทั่วไปเวลาที่เราหายแล้วเนี่ยแล้วจะมีแอนติบอดีเชื้อมันเข้ามาใหม่มันก็ตายโดยโดนแอนติบอดีเราจัดการมีข้อยกเว้นคือถ้าคนไหนที่ภูมิต้านทานมันไม่ดีแล้วเนี่ยมันไม่มีแอนติบอดีมันก็เดี๋ยวเป็นอีกได้อานั่นแล้วแหละเคยเจออาจารย์เคยเล่าให้ฟังตอนเรียนบอก TI ว่าแบบมีคนไข้คนหนึ่งอะเป็น H. pylori กินยาจนหายแล้วไม่ถึงครึ่งปีเป็นอีกเขาก็งงว่าทำไมเป็นอีกแล้วทั้งๆที่แบบก็ให้ยาไปหมดทุกอย่างแล้วสรุปคือสามีเป็นแต่ว่าไม่มีอาการอืมเลยกลายว่าทานข้าวด้วยกันอยู่ด้วยกันติดเหมือนเดิม ติดเหมือนเดิมนี่แสดงว่าแบบภูมิไม่ค่อยดีสร้างไม่ค่อยได้อืม กลายเป็นว่าแบบเขาบอกว่าส่วนใหญ่เวลาติด H. pylori ต้องเอาคนที่บ้านมาสกรีนด้วยทีเดียวเลยว่ามีใครเป็นด้วยอีกหรือเปล่าในบ้านอย่างเงี้ยค่ะ งั้นก็ต้องอย่าไปกินของกับคนอื่นทำกับข้าวไว้ก็มีช้อนกลางอะไรเงี้ยปลอดภัยกัปตันนันเป็นคนจังหวัดอะไรครับถ้าตามบัตรประชาชนเป็นคนฉะเชิงเทราค่ะ แต่ว่ามาเรียนที่กรุงเทพแสดงว่าก็อยู่ฉะเชิงเทราด้วยอยู่ตอนเด็กๆแบบเด็กเด็กเลยค่ะแล้วก็เข้ามาสาธิตจุฬาตอนป.1ทีนี้ก็ไม่ได้กลับไปอยู่นู่นอีกเลยคือกลับไปบ้างแต่ว่าไม่ได้อยู่เป็นประจำค่ะ ก็ดีเนาะได้มามีที่อยู่2ที่สามารถที่แบบเกิดต้องไปทำอะไรแถวนั้นไรเงี้ยมีที่นอนสบายเลยเพราะอย่างตอนที่ไปดูระบบสาธารณสุขดูโรงพยาบาลรพสตเนี่ยค่ะก็กลับไปฉะเชิงเทราเพราะมันจะแบบคนละเรื่องกับโรงพยาบาลในเมืองเลยมันจะได้เห็นอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าเยอะพอสมควรคนไข้แบบมีคนขี่รถแท็กเตอร์ไปโรงพยาบาลด้วย เอ มีอรถแท็กเตอร์อยู่ที่โรงพยาบาลหนูก็งงๆแต่ว่าแบบหนูก็รู้สึกมันก็ได้เห็นอะไรเยอะขึ้นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอืม พวกเนี้ยปัญหาที่ต่างจังหวัดจะเยอะมากเลยถ้าใครไม่เคยไปแถวนั้นจะไม่รู้เลยแล้วบางทีมันทำให้ระบบสาธารณสุขมันลำบากมากนะรักษากันยากเพราะว่าคนก็เยอะแล้วพอคนเยอะหมอไม่ค่อยมีมันก็ต้องแบบรีบๆรักษาแล้วบางทีถูกบ้างผิดบ้างแบบประจำเลยอะเพราะว่าก็มัน
มันโดนกดดันด้วยจำนวนคนไข้แล้วก็หมอที่เฉพาะทางจริงๆอะมีนะแต่ว่ามีไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้มีทุกสาขาที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้มีเวลาอะไรแบบมานั่งคุยกับเราได้ตลอดเวลาแล้วพอเป็นเรื่องพวกนี้อีกก็จะเกิดเรื่องแบบคนเหล่าเนี้ยมันขาดโอกาสในการศึกษาเขาก็ยังไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วก็ส่วนใหญ่จะผิดพอผิดเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมันก็ป่วยมาแล้วก็แถมแบบรักษาไม่มีเวลาอีกมันก็ป่วยเหมือนเดิมวนไปวนมาอย่างเงี้ยแบบโอ้โฮมันก็เลยต้องอาศัยคนที่แบบมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้บ้างแล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยเข้าไปแล้วปรับปรุงระบบทั้งโรงพยาบาลโดยที่คนในโรงพยาบาลต้องให้ความร่วมมือด้วยเพราะว่าถ้ามันไม่ให้ความร่วมมือกับเราเมื่อไรแล้วก็ไม่มีทางสำเร็จเพราะคนส่วนใหญ่ที่เขากลัวก็คือว่าเฮ้ยเราเข้าไปเราจะไปแย่งอำนาจเขาหรือเปล่าเราอยู่มานานอะไรเงี้ยแบบเราเป็นสุดยอดผอของโรงพยาบาลนี้แล้วถ้าแบบเราต้องมานั่งฟังไอ้เด็กคนนี้นี่อะไรมันจะแบบนะมันมาแย่งอำนาจเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็จะมีแบบนี้อยู่ทำให้แบบมันไม่ค่อยไปไหนสักทีหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากเรื่องการเมืองมันก็เป็นของแก้ยากเนาะเราก็ข้ามมันไปก่อนด้าน Orthopedic อธิบายงานด้านนี้ด้วยมันก็เป็นหมอกระดูกนี่แหละกระดูกก็มีหลายอย่างแล้วแต่คนว่าเขาจะทำอะไรมีความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันไปในจำนวนหมอกระดูกเช่นบางคนเชี่ยวชาญกระดูกสันหลังกระดูกข้อมือขาสะโพกอะไรเงี้ยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็เชี่ยวชาญมะเร็งกระดูกอย่างเงี้ยหรือกระดูกในเด็กกับกระดูกในผู้ใหญ่ก็ไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าอยากรู้ดีที่สุดคือไปขอดูงานกับหมอกระดูกจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรนะเล่ามันไม่เห็นภาพหรอกนะครับน้องยังไม่ได้ส่องกล้องทางเดินหายใจครับเพราะยังต้องรออาทิตย์หน้าก่อนอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ดูโรงเรียนต่างจังหวัดเชื่ออะไรใน transcript ไม่ได้เลยบางคนเกรด1คณิตแต่ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นก็อาจจะเป็นอย่างงั้นก็ได้เพราะว่ามันมาตรฐานไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยใช่รู้สึกอันเนี้ยแล้วเป็นระบบที่ต่างกันเพราะอย่างที่อเมริกาจะเป็นระบบแบบทั้งสเตตเอาแค่ระดับสเตตมันก็จะเหมือนกันแล้วสอบพร้อมกันทำอะไรพร้อมกันแต่ว่าเรียน AP เรียนระบบเดียวกันทั้งประเทศแล้วก็ตัดเกรดเหมือนกันทั้งประเทศทีนี้พอเวลาเขายื่นเข้ามหาลัยอะมันสามารถเอาจับมาเทียบกันได้เลยด้วยคะแนนด้วยแบบเกรดของ AP ที่ออกมาแต่ว่าของเมืองไทยอะมันคือแบบแต่ละโรงเรียนก็ต่างคนต่างออกข้อสอบความยากง่ายมันก็พูดยากว่าแบบที่ไหนง่ายกว่ากันที่ไหนยากกว่ากันรวมถึงแบบสัดส่วนการให้เกรดว่าแบบมาจากคะแนนสอบกี่เปอร์เซ็นต์มาจากคะแนนเก็บกี่เปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เหมือนกันอีกทีเนี้ยมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเห็นด้วยมากๆว่ามันไม่ค่อยมีมาตรฐานเนาะไม่ค่อยมีมาตรฐานแต่ว่าอเมริกาโชคดีอย่างหนึ่งคือครูคุณภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะมาตรฐานหน่อยแล้วก็เนื่องจากมันมีหลายรัฐแต่ละรัฐเนี่ยมันก็ดังเท่าๆกันนั่นแหละเอ่อมีมหาวิทยาลัยของรัฐที่แบบดังๆอยู่ทุกที่ดังนั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเรียนหมอเนี่ยต้องมาที่ Boston อย่างเดียวมันอยู่ตรงไหนก็ได้อะมันก็มีโรงพยาบาลดังๆให้อยู่เหมือนกันมันก็เลยทำให้คนเนี่ยชอบอยู่ใกล้ๆบ้านตัวเอง แล้วก็คนแถวๆนั้นมันก็เลยเก่งได้เพราะว่าคนที่ทำอาชีพครูมันก็อยู่ตรงนั้นมันไม่แบบเฮ้ยเราอยากเป็นครูสอนวิทยาศาสตร์ต้องไปสอนแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแบบนั้นอะไรเงี้ยไม่เหมือนเมืองไทยแบบก็ต้องแย่งกันอยู่เมืองใหญ่ๆเชียงใหม่อะไรเงี้ยหรือภูเก็ตหรือกรุงเทพอย่างเงี้ยต้องอยู่ตามพวกเนี้ยถ้าเป็นเมืองเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยอยากไปแล้วโดยเฉพาะแบบไกลๆเนี่ยชายแดนอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากใช่ไหมเราก็เจออย่างงั้นก็สวัสดีคุณพอลนะครับ น้องทำกิจกรรมเยอะคิดว่ากิจกรรมอะไรที่ดีมากประทับใจมากแนะนำให้เด็กๆคนอื่นทำตามบ้างโอ้โฮถ้าย้อนกลับไปช่วงมัธยมหนูรู้สึกว่าหนูลิสต์ให้ฟังก่อนแล้วกันว่าหนูทำอะไรบ้างเราจะได้เผื่อตัดสินใจว่าอยากทำส่วนไหนหนูทำเป็นนักกีฬาโรงเรียนแล้วก็มีพวกเรื่องประธาน cheerleader ของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเรื่องของพวกทำชมรมทำอะไรในโรงเรียนเล็กๆน้อยๆแต่หนูรู้สึกว่าส่วนที่อิมแพกกับหนูสุดอะคือการเป็นนักกีฬามันได้1อะได้ร่างกายแล้ว เพราะหนูรู้สึกว่าหนูจะไม่สามารถสูงขนาดนี้ได้ถ้าหนูไม่เล่นกีฬา แล้วก็2ก็คือมันได้ฝึกวินัยกับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะว่าการเล่นกีฬามันต้องใช้วินัยในการสร้างร่างกายใช้วินัยในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะมันใหม่มากสำหรับเราไม่เคยเล่นกีฬาชนิดนี้มาก่อนดังนั้นแบบมันต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็รวมถึงเราจะได้แบบเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากการแข่งไม่ว่าวันนั้นเราจะแพ้หรือเราจะชนะเราจะต้องได้อะไรกลับมาอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
งั้นก็ต้องไปเล่นกีฬานะ แนะนำจริงๆมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยแบบกีฬานี่เห็นด้วยเห็นด้วยมากๆเลยนี่โชคร้ายคือตอนมปลายไม่ได้เล่นอะไรเลยเล่นแต่ตอนมต้นนี่คือแบบเล่นบาสทุกวันเล่นจนแบบเอ่อที่บ้านบอกให้กลับบ้านได้แล้วอะไรเงี้ยไม่ยอมกลับ เล่นคือเลิกเรียนบ่าย 3:30รีบทำการบ้านให้เสร็จแล้วก็ไปเล่นบาสกับเพื่อนเล่นจนถึงทุ่ม2ทุ่มอะไรเงี้ยจนเขาอยากให้กลับบ้านกันหมดแล้วถึงค่อยกลับบางทีก็อยู่จนมันไม่มีใครอยู่แล้วเรากลับอะไรเงี้ยแต่มปลายก็คนละเรื่องแล้วไม่ได้เล่นกีฬาอะไรมันนั่งอ่านอย่างเดียวเพิ่งมาเริ่มเล่นเยอะขึ้นตอนเข้าปี1หลังจากนั้นก็เล่นมาตลอดแล้วก็โอเคมา catch up ทีหลังยังพอไถนิดหนึ่งบ้างต่างจังหวัดปัญหาต่างๆก็เยอะแยะเหมือนกันเนาะทำให้แบบการเรียนการสอนนั้นลำบาก ใช่ เป็นโชคดีครับน้องที่เจอเรานะไม่รู้ก่อนที่จะออกจากงานตอนนั้นเขียนบอกเหมือนกันบอกเฮ้ยเนี่ยถ้าน้องไม่มานะข้าพเจ้าไปแล้วเออเออก็เลยได้เจอน้องตอนก่อนจะออกแป๊บหนึ่งอืมสนุกดีแต่ไม่รู้ว่าน้องนี่แบบมาถึงนี่จะอยากดูอะไรเป็นพิเศษนะแล้วก็พาทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆก็น่าจะมันดีหนูรู้สึกว่าพ่อหนูยังไม่ได้ขึ้น Clinical Year ด้วยหนูเลยยังไม่รู้ว่าแบบตัวเองแบบต้องรู้อะไรหรือว่าอะไรคือสิ่งที่แบบนี่แหละฉันสนใจอะไรเงี้ยเหมือนหนูมาแบบ explore ก่อนว่าแบบหนูชอบหรือเปล่ามากกว่าแล้วก็แบบอีกส่วนหนึ่งที่อยากมาที่นี่เพราะอยากรู้แบบ healthcare system ของอเมริกาด้วยเพราะไม่เคยแบบ get into โรงพยาบาลที่นี่เลยไม่เคยเข้าใจระบบอะไรที่นี่เลยแต่ว่าเหมือนอาจารย์ที่เมืองไทยอะเขาก็ซัปพอร์ตให้สอบ USMLE ก็เลยรู้สึกว่างั้นเราลองมา explore สักรอบหนึ่งก่อนจะได้รู้ว่าจะเอายังไงกับ USMLE แล้วตอนนี้คิดไปคิดมาแล้วเริ่มพอได้แบบโครงร่างอะไรไหมเดี๋ยวสอบแล้วเดี๋ยวกลับไทยขออ่าน USMLE ก่อนนะแต่ก็ดีมันได้เหมือนกับว่าเราเปิดโอกาสให้มาเห็นโลกบ้างนอกเหนือจากประเทศไทยว่าเขาทำกันยังไงเพราะประเทศไทยก็รู้จักกันอยู่แล้วนี่แต่ว่าที่นี่เราไม่รู้จักมาก่อนถ้าได้มีโอกาสมามันก็เป็นสิ่งที่ดีอืมมาสนุกๆก็ได้เกิดตอนหลังไม่ชอบก็เปลี่ยนสายได้เหมือนกันพาร์กินสันเทียมกับพาร์กินสันแท้มันต่างกันยังไงเดิมที่เรารู้จักในแง่ของสาเหตุการเกิดโรคเมื่อวานเล่าไปนิดหนึ่งแล้วพาร์กินสันจริงๆมันต่างกันที่ตำแหน่งของโรคที่อยู่ในสมองอ่าถ้าถ้าเป็นพวกพาร์กินสันจริงๆเนี่ยมันจะเป็นบริเวณที่เรียกว่า substantia nigra ตรงนั้นมันจะขาดโดปามีนพอขาดโดปามีนปุ๊บมันจะทำให้เคลื่อนไหวผิดปกติไปหมดเลยก็จะมีอาการอย่างที่ทุกคนคงจะรู้ว่าเมื่อวานเล่าไปแล้วว่ามีมือสั่นอย่างเงี้ยส่วนใหญ่มันจะสั่นข้างเดียวก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันค่อยไปอีกข้างหนึ่งทีหลังมีตัวมันแข็งๆเดินลำบากหน้าก็ไม่ค่อยจะมีสีหน้าแสดงท่าทางอะไรดูเหมือนหน้าตาน่าเบื่อตลอดเวลาเราเห็นแบบไอ้นี่พูดด้วยมันไม่ยิ้มไม่หัวเราะไม่อะไรเลยอะคือนั่นแหละคือส่วนหนึ่งของ Parkinson แล้วสุดท้ายมันอาจจะมีอัลไซเมอร์ร่วมด้วยถ้าเป็นมากๆส่วน Parkinson เทียมก็ขึ้นอยู่กับว่าโรคที่เป็นตรงไหนมันก็เป็นที่แตกต่างกันไปอย่างเงี้ยตามตำแหน่งต่างๆก็จะอาการไม่เหมือนกันดังนั้นบางอย่างที่มันคล้ายกันก็คือมันอาจจะมีอาการสั่นเหมือนกันแต่สั่นด้วยความถี่ที่ไม่เท่ากันตัวแข็งก็อาจจะแข็งไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะมีความแตกต่างกันตรงนั้นแล้วที่สำคัญคือพยากรณ์โรคไม่เหมือนกันเลยบางโรคนี่ก็ใช้ยาตัวนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ผลอะไรเงี้ยซึ่งทำให้เราต้องแบบบอกคนไข้ไปว่าเฮ้ยถ้าแบบเนี้ยยายังไงก็เอาไม่อยู่อย่างงี้สุดท้ายก็อาจจะต้องเสียชีวิตเราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่าโรค Parkinson เทียมมันเป็นโรคที่แบบรักษายากแล้วก็บางทีรักษาไม่ได้ด้วยเดี๋ยวก็ต้องไปเจอผ่านเรื่องนี้แล้วแบบฮึอะไรเนี่ยไม่รู้จักอาจจะงงได้ถ้าเราเจอ Parkinson เทียมเยอะๆแผลหลอดเลือดดำที่ขา2ข้างฮะอ๋ออัลตราซาวด์นึกว่าอะไรอ่านไม่ออกตอนแรกผ่าหลอดเลือดดำที่รั่วออกมีแผลตรงขาหนีบตรงหัวเข่าผ่านมา3เดือนปัจจุบันแผลหลอดเลือดตรงนี้เป็นอีกรักษาอย่างไรอันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันมันต้องไปตรวจก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรอะครับว่าเกี่ยวอะไรกับหลอดเลือดดำตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคอื่นกันแน่นะลองไปหาหมอศัลยกรรมหลอดเลือดให้เขาดูให้ก่อน
ดยเฉพาะลองกลับไปหาคนที่เขาผ่าก็ได้ ดูว่าเขามีอะไรแนะนำไหมในตอนนี้นะครับ ผมสอบบอร์ดของอเมริกาเลยหรือเปล่า ใช่สิ อยู่นี่ต้องสอบบอร์ด ไม่งั้นจะมาที่นี่อะไร ไม่งั้นมันจะมาตรงนี้ทำงานได้ไงใช่ไหมก็ต้องสอบบอร์ดอเมริกาครับ ที่บอร์ดอเมริกามันต้องมีการทำ rebord ทุกๆประมาณ10 ปี10 ปีก็ต้องสอบอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยคือจะสอบรายการหนึ่งแต่ว่าเราสามารถเลือกได้ว่าถ้าเราจะไม่สอบใหญ่เราขอทำเป็นข้อสอบ multiple choice ที่เขาจะส่งมาให้เราทุกๆแบบ 2-3 เดือนเป็นเวลา5 ปีได้ก็คือไม่ต้องไปเสียตังค์สอบซึ่งเราก็เลือกวิธีนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเสียตังค์สอบ เราก็นั่งทำทุกวันก็ได้อย่างนี้เพิ่งทำไปอะไรเงี้ยเขาส่งมาทีประมาณสัก30 ข้อแล้วก็ทำไปแต่ถ้าเราทำผิดอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องไปสอบใหม่อยู่ดีน้องที่เมืองทองผ่าตัด ACL แล้วเร่งฟิตกลับมาเล่นบอลทีนี้เป็นฝีในหัวเข่าเกิดจากอะไรน่าจะติดเชื้อแล้วถ้ามันเป็นฝีในนั้นนะฮะโหดอันนี้รู้ใช่ไหม ACL เสียวแทน เพราะมันจะมีเพื่อนหนูคนหนึ่งที่แบบเอ็นฉีกเลยใช่ถ้าเล่นบาสคงเคยเจอมาได้แล้ว เอ็นเส้นเนี้ยฉีกบ่อยมากเลย ACL แล้วถ้ามันขาดนี่คือแบบแทบจะหมดแบบแทบจะจบ หมดอนาคตเลย ใช่ เพราะว่ามันไปผ่าตัดเย็บซ่อมมันก็ได้นะแต่ว่าโอ้โห มันไม่เหมือน กว่าจะกลับมาใหม่เนี่ยอีกชาติหนึ่งเลยอะกายภาพทีก็เส้นเอ็นมันกว่ามันจะติดจริงๆอะก็ประมาณ6 อาทิตย์ส่วนติดแล้วมันจะปกติหรือเปล่าก็กายภาพไปอีก6 อาทิตย์ก็คือ3 เดือน3 เดือนเนี่ยมันไม่ได้เล่นบาสไม่จริงจังไม่ได้ออกกำลังกายจริงจังมันก็จะห่วยกว่าเพื่อนอยู่แล้ว มันก็ต้องแบบโน่นเลยรออีก3 เดือนสรุปว่า6 เดือนอะถึงจะเริ่มกลับมาคล้ายๆเดิมแต่ก็ต้องใช้เวลาปีหนึ่งอะกว่าคุณจะแบบฟิตเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะมีอาการเจ็บมันจะมีอาการเสียวๆข้างในข้อเข่าอยู่ตลอดเวลาซึ่งมันจะทำให้แบบเล่นได้ไม่เต็มที่อะนั้นก็นั่นแหละแกแล้วเรียนหมอมันต้องมีความพร้อมในหลายอย่างทั้งด้านการเงินครอบครัวสุขภาพก็มีส่วนหนึ่งด้วยอันนี้ก็เห็นด้วยสตาฟรุ่นใหม่กินหัวเด็กน้อยลง อันนี้ก็ดีแล้วเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วเพราะว่าสมัยก่อนเราก็เคยโดนมาเหมือนกัน พูดอะไรไม่ถูกใจอาจารย์เราโดนกินนะแต่นี่เป็นประเภทแบบหนังหนาไม่สนใจเรามีเรียกว่าฝึกวิชาหูทวนลมขั้นเทพเรียบร้อยแล้ว พอพูดมาแล้วก็หายไปเลยไม่จำแต่ตรงไหนสำคัญเราก็จะหูผึ่งว่าโอ้ตรงนี้สำคัญจำตรงไหนด่ามาแล้วก็เอาหูไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย แต่รุ่นใหม่ก็เจอน้อยลงซึ่งดี มันไม่ควรจะเป็นอะไรที่แบบด่ากันไปด่ากันมาเนาะมันไม่ได้เรียนอะแล้วพอเรามาเป็นอาจารย์ที่นี่เราก็ทำตัวแบบนั้นเหมือนกันคือเราไม่ต้องการด่าคนอื่นแบบถ้ามาถึงที่นี่หลายๆคนจะวันแรกที่มาทำงานแล้วมีคนมาเรียกเราอะเขาจะเรียกแบบด็อกเตอร์แล้วก็นามสกุลเราเพราะว่านั่นคือวิธีในการเรียกที่สุภาพที่สุดของคนที่นี่แล้วเขาจะโค้งทีหนึ่ง Good morning Dr. Taniyawan อะไรก็แบบเราก็ขำมาตอนแรกเฮ้ยใครมาเรียกเราอย่างนี้วะเนี่ยเราก็เลยบอกมันว่าไม่ต้องเรียกชื่อแรกเราอย่างเงี้ยแล้วมีอะไรก็ถามมีอะไรก็คุยกันนะเราก็จะไม่ด่าไม่อะไรไม่งั้นมันจะแบบเรียนแล้วมันไม่สนุกแล้วบางทีเด็กๆมันเก่งกว่าเราด้วยนะที่เราเก่งกว่ามันเป็นเพราะอย่างเดียวเลยคือเราอยู่มานานกว่ามันแค่นั้นเราแก่กว่ามันแค่นั้นเลยเราแก่กว่าแล้วเราก็แบบทำไอ้นี้มาตั้งชาติหนึ่งแล้วเราจะไม่เก่งกว่ามันนี่คืองั้นไม่อย่างนั้นก็ไม่เหมาะเป็นอาจารย์เลยไหมเพราะเราทำมาทุกวันอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้เยอะกว่าเขาอยู่แล้วแต่ว่าในแง่ของตรรกะความคิดเด็กมันก็เหมือนเราเก่งเท่าเราแหละอย่างน้องนี้แบบฉลาดละวันก่อนก็พาดูเคสต่างๆว่ามันคืออะไรเมื่อวานก็ให้ลองดูชาร์ตใช่ไหมชาร์ตคนไข้ว่าแบบเขาเป็นอะไรเขาถึงมาหรือว่าแบบเขาเคยแบบปลูกถ่ายปอดไปนานมาแล้วกลับมาติดเชื้ออะไรเงี้ยก็ได้ดูหลายๆแบบเพราะรู้สึกว่าคนไข้แต่ละคนก็แบบมีเคสซีนาริโอมาที่มันแตกต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะแต่ตอนแรกมันจะยากตรงที่ว่าทุกอย่างที่มันเป็นข้อมูลมันไม่เคยรู้จักอะไรสักอย่างเลยไงใช่ไหมคือเราไม่เคยเจอมาก่อนไม่รู้จักแล้วข้อมูลไม่มีนิดเดียวมันมีเต็มไปหมดเลยอย่างเมื่อวานที่ให้ดูมันเป็นทั้งหน้าเลยใช่ไหมแล้วทั้งหน้านี่คือของใหม่หมดทั้งอันเลยอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเวลาถ้าเราอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งแล้วทุกพารากราฟเราไม่รู้คำศัพท์มันสักคำแล้วเราต้องคอยนั่งเปิดว่ามันแปลว่าอะไรทุกๆคำแล้วเอาสุดท้ายก็มาอ่านว่ามันต่อกันยังไงแล้วก็มานั่งตีความว่าสุดท้ายทั้งอันน่ะ
มันหมายความว่าอะไรกันแน่เงี้ยโอ้โหสุดยอดงงแต่เมื่อวานก็เลยบอกว่าในบรรดาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไอ้ตรงไหนสำคัญสุดว่าเราจะใช้ตรงไหนเป็นเราต้องจัดลำดับความสำคัญ1 2 3ไอ้ส่วน4 5 6ถึง10อย่างเงี้ยช่างไปก่อนก็ได้ไม่งั้นมันจะไม่ได้เนื้อของสิ่งที่เราต้องการทำแต่ละรุ่นการแพทย์ก็ยากไม่เหมือนกันฟังผมเล่าสมัยเรียนนะน้องเล่าก็เล่าไปเมื่อกี้บ้างแล้วเนาะสมัยเรียนสมัยเรียนก็ไม่ได้ใช้ iPad สมัยเรียนใช้ iPad อันนี้ต่างกันแน่นอนตอนขึ้นชั้นคลินิกเราก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือที่มันสามารถหาข้อมูลได้สมัยนั้นไม่มีนะมันต้องอยู่ในหัวเท่านั้นเลยที่มีอย่างเดียวคือแบกหนังสือแล้วก็แบก textbook ภาษาอังกฤษอืมถ้าเรียน internal medicine จะต้องมี Harrison เล่มโตๆเล่มหนึ่งแล้วมันไม่มีเล่มเดียวมี2เล่มถ้าเกิดว่าใครที่อ่าน textbook ก็ต้องแบกไอ้นี่ไปแต่ว่าคนไทยมันก็จะไม่ค่อยเพราะว่ามันหนามันเยอะแล้วก็เลยไปหาหนังสือภาษาไทยที่มันอ่านง่ายๆมาอ่านแล้วมันก็มักจะไม่ตรงกับที่อาจารย์ถาม ซึ่งมันก็เป็นปัญหาอีกนั่นแหละว่าทำยังไงถึงจะให้ตรงอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปถามรุ่นพี่เขาอ่านอะไรกันไปเปิดดูอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ลำบากเสร็จปุ๊บก็ต้องจดมาจดแล้วก็นั่งท่องอะไรเงี้ยก็จะมีความล่าช้าตรงนั้นลำบากในการเรียนแต่รุ่นนี้ก็ iPad มีทุกอย่างอยู่แล้วหนังสือมีตั้งแต่เลคเชอร์ตั้งแต่ปีไหนก็ไม่รู้อะไรยังอยู่ในนั้นอยู่เลยซึ่งดีนะมันทำให้เราแบกทุกอย่างไว้กับตัวได้แล้วมันง่ายตรงที่ว่าแบบถ้าสมมุติเราต้องการจะเสิร์ชสมมุติเราอยากรู้คีย์เวิร์ดคำนี้อย่างเงี้ยเสิร์ชเข้าไปอะทุกไฟล์ที่มีคำเนี้ยจะขึ้นมาหมดเลยแล้วเราก็แบบสมมุติต่อให้ใน textbook ที่มีแบบเป็นพันหน้าเราแค่อยากรู้เรื่องนี้เราเสิร์ชเข้าไปเรากดไปดูหน้านู้นได้เลยมันก็จะแบบเร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งแบบอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เห็นด้วยไม่แน่ต่อไปเราต้องนี่แหละพึ่งน้องๆรุ่นนี้ในการหาข้อมูลเราไม่ต้องหาเองแต่พอมารุ่นนี้มันยังโชคดีหน่อยคือมันมีของอยู่ในหัวเยอะแล้วไงมันเลยไม่ต้องแบบเปิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่คือหนูรู้สึกว่าแบบเวลาหนูเปิดเยอะอะทำให้หนูจำได้ไม่หมดเพราะมันเหมือนแบบเวลามีอะไรเราก็แค่เปิดมีอะไรเราก็แค่เปิดแต่ว่าหนูรู้สึกว่าแบบมันอาจจะดีขึ้นในแง่ของการที่ไม่ต้องจำมันทุกอย่างบนโลกใบนี้เอาแค่ที่พอต้องรู้พอแล้วเขาบอกว่าอาจารย์เขาจะชอบพูดว่าแบบอันไหนที่มันไม่ได้สำคัญมากอะมันสามารถหาเพิ่มได้โดยที่อยู่ไม่จำเป็นต้องจำทุกดีเทลไม่ต้องมานั่งจำเรนจ์ของทุกอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อันนั้นสำคัญแล้วก็ที่ดีอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำอย่างนั้นบ่อยๆบางทีมันเข้าหัวเราไปเองอะโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจำมันอะไรเหมือนแบบบางทีเราอ่านการ์ตูนเรื่องนึงเราแบบเฮ้ยเรารู้ได้ยังไงว่าคนนี้เรื่องมันจะเป็นยังไงจบมาแล้วยังจำเรื่องได้อยู่เลยนะอย่างเงี้ยนั่นก็เหมือนกันถ้าเราอ่านหนังสือทางการแพทย์ที่มันแบบเกี่ยวข้องกับเคสที่เราดูอยู่อะมันจะเหมือนติดหัวเพราะว่าคนมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราเห็นมันทุกวันอะไรเงี้ยมันจะแบบอ๋อเรื่องนี้สำคัญใช่ไหมคำถามโหดเคยเสียท่าให้ผู้หญิงคนหนึ่งผ่านไป4 วันเริ่มเจ็บมีตุ่มขาวๆอันนี้น่าจะต้องไปตรวจแล้วนะเนี่ยพาผู้หญิงไปตรวจไม่เจอโรคอะไรเลยแบบนี้เป็นโรคอะไรนี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันต้องไปตรวจดูก่อนว่ามันเป็นอะไรแล้วบางทีมันไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะเป็นผดเฉยๆตุ่มขาวๆแต่โดยทั่วไปถ้าเกิดเจออะไรเราก็ต้องไปตรวจดูซิว่าเรามีโรคทางการติดเชื้อหรือเปล่าแต่ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะประเทศไทยซิฟิลิสกลับมาแล้วแต่ก่อนมันหายไปแล้วนะหายไปอยู่ช่วงมันไม่ได้หายไปทั้งหมดหรอกมันมีน้อยลงแต่ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเท่าที่รู้สถิติของประเทศไทยเมื่อเช็กเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งซิฟิลิสพุ่งขึ้นประมาณสัก3 เท่าในเด็กวัยรุ่นแล้วก็แม่ที่ตั้งครรภ์ด้วยอันนี้โคตรน่ากลัวเลยเพราะว่าคือซิฟิลิสในแม่มันมาที่ลูกได้แล้วมันจะแบบลูกออกมานี่ประหลาดประหลาดเลยมีความผิดปกติหลายๆอย่างแล้วมันก็จะติดง่ายมากด้วยซิฟิลิสเป็นโรคที่ติดง่ายแล้วถ้ามันกระจายก็ติดได้เลยดังนั้นก็ระวังไว้ให้ดีแล้วกันเด็กรุ่นใหม่ๆเป็นแล้วไม่รักษานี่คือแย่นะเพราะว่าระยะไม่รู้เคยเรียนซิฟิลิสไปยังไม่ได้เรียนยังนะแต่ว่าจำลำยองได้ จากละครคือระยะแรกมันจะมีแผลอยู่แล้วมันไม่เจ็บด้วยตรงอวัยวะเพศมันหายเองแต่แผลเนี่ยมันติดต่อง่ายมากเลยคือใครไปโดนมันก็ติดเลยอะแล้วมันหายไปมันก็อยู่ในร่างกายแล้วสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งมันก็จะออกมาเหมือนลำยองเขาเรียกว่าระยะออกดอก
มันจะตุ่มเต็มตัวเลย แล้วบางทีมันก็หายไปไม่ทำอะไรมันก็หายไปได้เอง ถ้าเราเจอแล้วรักษาก็ดีไป แต่ถ้ามันไม่รักษามันหายเข้าไปในร่างกายปุ๊บคราวนี้แหละ สุดยอดโชคร้ายแล้วเพราะว่ามันจะกลายไปเป็นระยะที่3ได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ระยะที่3ก็คือมันขึ้นสมองได้ ไปทำให้หัวใจไอ้ตัวหัวใจอักเสบได้ ตัว aortic เนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้สมัยเรียนไม่เคยเจอเลยนะ syphilis aortitis คือ aorta อักเสบจาก syphilis โหดมากเป็นแล้วแบบมันแตกได้อะแล้วโดยทั่วไปถ้ามันแตกเพราะว่า syphilis อะมันตาย เพราะว่าการไปเย็บมันให้เข้ามาเหมือนเดิมเนี่ยมันทำไม่ได้เนื่องจากเยื่อตรงนั้นมันเปื่อยยุ่ยจากการติดเชื้อมันไม่รู้จะเย็บอะไรเย็บมันก็ทะลุหมดอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่แบบเรากังวลแล้วก็หลายคนพอเขาอายเขาไม่กล้าไปรักษาไม่รักษามันก็กลายเป็นระยะนี้เป็นระยะนี้ก็ไม่รู้ขึ้นสมองไปที่ไหนเต็มไปหมดงั้นก็ดูดีๆแล้วกัน Why? นี่กระโดดง่ายน้องมอทอต้องไปพักที่หอประจำที่รังสิตคือเขาไม่ได้บังคับให้อยู่หอ แต่ว่าถ้าอยู่หอก็จะง่ายกว่า เพราะว่ามันก็จะไม่ต้องตื่นเช้ามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าคือหนูเริ่มเรียนแบบ9 โมงเช้าก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ลำบากขนาดนั้นถ้าจะไปจากบ้านดีนะเล่น9 โมงเช้าเนี่ยชอบมากเลยหนูชอบเรียนแบบ9 โมงเช้าไปเรียนธรรมศาสตร์ดีกว่า 4 โมงเย็น ไปเรียนธรรมศาสตร์ดีกว่าอย่างเงี้ยเพราะนี่สมัยก่อนที่เรียนจุฬามันเริ่ม8 โมงเช้าแล้วก็ไปสายดูดีไปสายคือเขาเริ่ม9 โมงเช้าให้ว่าเขาบอกว่าเริ่ม8 โมงเด็กก็มาไม่ครบอยู่ดีเริ่มเรียน9 โมงดีกว่าแล้วเขาก็จะเดี๋ยวนี้แล้วรุ่นหนูมันเปลี่ยนด้วยรุ่นหนูจะแบบเน้นมี SDL หรือว่า self direct learning ก็คือเขาจะให้เลคเชอร์แค่2 ชั่วโมงแล้วช่วง 11 โมงถึงเที่ยงปล่อยให้อ่านในสิ่งที่เรียนมาแล้วเมื่อกี้ก็ดีนะเพราะมันจะได้แบบเหมือนตกตะกอนในหัวของตัวเองด้วยไม่ใช่แค่แบบอาจารย์พูดแล้วมันเหมือนเป็น passive input อย่างเดียวเราต้องแบบค่อยๆดึงมันออกมาแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่วินัยตัวเองแล้วว่าตอนนั้นจะอ่านหรือจะไปนอนหรือจะไปนั่งเล่นอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยใช่ไหมคือมองว่าจริงๆมหาลัยมันควรจะต้องเป็นแบบความรับผิดชอบของตัวเองแล้วอะมันไม่ใช่ว่าครูต้องมานั่งจำจี้จำชัยเหมือนประถมอะไรแล้วอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะแบบออกมาแล้วไม่มีคุณภาพเนี่ยมันไม่ใช่อาจารย์อย่างเดียวแล้วมันเป็นที่เราเองแล้วเนี่ยมันควรจะแบบไม่ต้องมานั่งคอยเช็คชื่อเข้าเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าไปดูกันที่ผลการสอบจบเลยเวลานั้นก็ให้เวลาว่างไปอ่านเองแล้วส่วนจะอ่านหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงเนาะมันอาจจะต้องถ้ายิ่งให้อิสระมากเท่าไหร่อ่ะมันยิ่งต้องแบบมีวินัยในตัวเองสูงเท่านั้นไม่งั้นไม่รอดแล้วถ้าเป็นนักกีฬามาก่อนดีมันเคยฝึกมาก่อนแล้วเพราะมันต้องฝึกแบ่งเวลาแบบถ้าเรามัวแต่ซ้อมแล้วเราไม่อ่านหนังสือเลยสอบตกแน่นอนเลยดีประสบการณ์สอบแลบกรีนครั้งแรกเป็นไงสนุกไหมหนูว่าสอบแลบกรีนครั้งแรกประสบการณ์หนูรู้สึกว่ามันโอเคระดับหนึ่งเพราะว่าหนูเป็นคนชอบผ่าอาจารย์ใหญ่แล้วลงมือผ่าทุกอย่างด้วยตัวเองทีนี้มันก็จะจำง่ายขึ้นแล้วก็นึกภาพออกง่ายขึ้นเพราะสอบแลบกรีนครั้งแรกคือมัสคูโลแล้วหนูรู้สึกว่ามัสคูโลคือแลบกรีนที่ง่ายที่สุดแล้วในบรรดาแลบกรีนทั้งหมดเพราะรู้สึกว่าซิสเต็มอื่นยากกว่านี้นิวโรโอ้โหหนูแบบแต่ว่าถ้าแลบกรีนมัสคูโลรู้สึกง่ายสุดเพราะว่ามันจับต้องได้นึกชื่อไม่ออกหนูดึงเลยแล้วดูว่ามูฟเมนต์มันทำอะไรแล้วค่อยตอบอย่างน้อยมันยังแบบมีอะไรที่แบบบ่งบอกเราได้แต่ถ้าเป็นเราอื่นไม่รู้ก็คือไม่รู้มัสโซมันยังแบบว่าลองดึงเอ้ยอันนี้น่าจะเป็น extensor มั้งแล้วก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรานึกไม่ออกจริงๆหนูรู้สึกว่ามันดูมีเวในการที่จะตอบพยายามตอบได้แล้วก็รู้สึกว่าครั้งแรกของการสอบแลบกรีนเข้าใจแล้วคำว่าสมองแบงค์คือไอ้เมื่อ2 วันที่แล้วยังมานั่งทวนกับเพื่อนยังจำได้ทุกอย่างอยู่เลยเข้าห้องสอบปุ๊บอันนี้อะไรวะแล้วก็แบงค์แล้วก็คิดอะไรไม่ออกนึกชื่อนึกอะไรไม่ออกเลยแล้วสักพักเขาจะกดกริ่งใช่เราต้องเปลี่ยนสถานีแล้วเสียงกิ่งคือเสียงที่ทำให้สติแตกที่สุดเพราะว่ายังเขียนไม่เสร็จเลยหรือบางข้อยังนึกไม่ออกเลยต้องไปกระดาษเปล่าอะไรเงี้ยใช่ต้องไปถัดไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะซึ่งแบบทริคของหนูคือบางทียังคิดชื่อไม่ออกจะโน้ตดาวไว้ก่อนว่ารอบข้างมันคืออะไรโน้ตทิ้งไว้ก่อนแล้วก็ถ้าข้อไหนมีเวลาเหลือค่อยกลับมาคิดข้อนี้โอเคเข้าใจแล้วใช่มันจะมีข้อพักให้เราด้วย
แบบผ่านไปสักกี่ข้อสักทีอะมันก็จะมีให้ว่างๆนั่งอยู่3นาที5นาทีแล้วแต่แล้วก็ไอ้ตอนนั้นน่ะถ้าแบบเรายังพอจำไอ้ข้อนั้นได้เรามามั่วต่อเอาใช่หนูต้อง อา แบบจดข้างๆบางทีหนูวาดรูปวาดทิ้งไว้เลย แล้วก็ เออ ไปข้อถัดไปก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดข้อนี้ ดีเพราะว่าถ้าแบบไม่งั้นมันติดอยู่กับข้อนี้มันทำข้อต่อไปไม่ได้ไง ใช่ ถ้าใครไม่เคยเจอนี่มาก่อนนี่ต้องแบบมันเป็นประสบการณ์ที่เรียกว่านรกมาก สำหรับพวกเราคือไม่มีใครชอบ lab Link สักคน ไม่มีเลยจริงๆ แล้วมันก็มีการสอบแบบเนี้ยจนกระทั่งจบปี6ด้วย ใช่ ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งคือตอนนั้นจำได้ว่าปี5แล้วมันไม่ใช่เป็น lab แบบนี้นะ มันมีกระดาษมาให้ด้วยแบบบางอันน่ะแบบอ่าเรื่องอะไรอะตอนเรียนเรื่องงูมีงูมาให้ตัวหนึ่งแล้วถามว่าเนี่ยมันเอางูมาวางไม่ใช่งูจริงนะเป็นรูปงูหรือว่าบางทีก็เป็นงูในโถหรืออะไรเงี้ยเอามาวางไว้ข้างหน้าเราแล้วถามว่าถ้าเป็นงูชนิดนี้กัดเนี่ยเราต้องทำอะไร คือเราก็ต้องรู้ด้วยว่างูมันคือคืออะไร งูอะไร แล้วเราต้องทำอะไร ใช่ เออ ส่วนบางอันเนี่ยมันเป็นแบบอันที่เอ่อบ่อนบ่อน ทำลายประสาทเรามากกว่านั้นคือมันมีเคสมาเป็นกระดาษอาแล้วก็เคสหนึ่งเนี่ยมันก็มีเขียนข้างหน้าแล้วมีคำถามเราก็ต้องตอบ แล้วพอพลิกไปหน้าถัดไปปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เขากดกิ๊งมันก็จะมีคำตอบของหน้าแรกอยู่ตรงนั้นเลย ว่าเรามาถูกทางหรือเปล่า ถ้าเรามาผิดทางเราจะแบบไม่น่าเลยอยากจะกลับไปแก้จังเลยแต่มันทำไม่ได้ แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยกิ๊งๆๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งจบอันแล้วแบบบางคนมันทำไม่ได้สักอันเลยอะแล้วพอมันจบเคสทั้งเคสอะมันจะแบบตายแล้ว เพราะมันเห็นเฉลยตรงนั้นเลยไงว่ามันเฉลยว่าอะไร แล้วมันกดดันมากๆแล้วแบบมันเป็นข้อเขียนน่ะมันไม่ใช่กากบาทอะอืมเหมือนอย่างตอนนั้นมีอันหนึ่งถามอะไรวะอ้อใช่โจทย์ข้อเนี้ยมันเหมือนแบบถ้าใครเจออาจารย์ดีแล้วเขาสอนน่ะรู้เลยว่าคืออะไรแต่ขึ้นอยู่กับอาจารย์กลุ่มไหนด้วย อืม เอออันนั้นคือจำจนถึงตอนนี้คืออันนี้เคยพูดไปในไลฟ์แล้วก็ในคลิปบางคลิปแล้วคือมันเป็นคนไข้คนหนึ่งเป็นตับแข็งแล้วไปเที่ยวทะเลมาแล้วก็ปรากฏว่ามีแผลขึ้นที่ขาเป็นตุ่มแล้วมีเลือดอยู่ข้างในแค่นั้นแล้วเขาถามว่าไอ้เนี่ยอะไรแล้วมันต้องทำอะไรเออคืออันเนี้ยมันเป็นเชื้อตัวหนึ่งซึ่งแบบคีย์เวิร์ดคือตับแข็งทะเล แล้วก็ไอ้ตุ่มเนี่ยแล้วเราก็ต้องรู้ว่ามันคือเชื้อ อะไร Vibrio valnificus ต้องรู้เลย แล้วถ้าเกิดว่าตอนที่อยู่บนวอร์ดแล้วอาจารย์ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลยเนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้ แล้วมันก็ไม่มีทางตอบได้ด้วย อืม แล้วพอเราก็ต้องเดาเชื้อเสร็จปุ๊บพอผ่านไปหน้าถัดไปเขาก็บอกมาว่าเชื้อนี้คืออะไร เรามันก็จะเฉลยเชื้อเลย แล้วมันรู้สึกว่าโมเมนต์ที่รู้นั่นมันน่าตกใจแล้วมันก็จะแบบ เอาละ แล้ เอา วเรา ละ มาผิด แล้ว ทาง ยัง ห ไง รือเป ต่อ ล่า อะไรเงี้ยมาผิดทางถูกทางอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาให้เราบอกมา3เชื้อที่อาจจะทำให้เป็นแบบนั้นได้โอเค Vibrio valnificus ถ้าเกิดว่าใครที่รู้แบบโชคดีต่อที่1ก็คืออาจารย์เคยพูดถึงอ้าวแล้วไอ้เชื้อที่2ที่3ที่มันเป็นได้อะไม่เคยได้ยินใครพูดมาก่อนเลยใช่ไหมเราก็ต้องรู้ว่ามันมีเชื้อ Vibrio parahemolyticus กับ Aeromonas hydrophila อีกซึ่งแบบใครไม่รู้อ้าวชิบหายแล้ว แล้วหน้าถัดไปมันมีเฉลยด้วย เสร็จปุ๊บเราคิดว่ามันจบแล้วใช่เปล่าไม่จบแล้วต้องใช้ยาอะไร ใช่มันชอบถามเอเป็นอ ขั้นๆๆๆ แล้วใช้ยาอะไรนี่คือแบบคนหนึ่งพอเฉลยบางคนยังไม่รู้จักว่าเชื้อนี่คืออะไรด้วยซ้ำไปก็สติแตกรอบหนึ่งแล้วจะใช้อะไร ไม่รู้ แล้วแบบบางทีมีกวนตีนอีกคือแบบถ้าคนไข้แพ้ยาที่คุณให้มาคุณจะให้อะไรดี คือแบบต้องรู้หลายชั้นมากอะไรเงี้ยถ้าแบบใครไม่เคยเรียนแพทย์ก็จะรู้สึกว่านี่คือความกดดันขั้นสูงสุดที่แบบมันจะทำให้เราเสียเซลล์ได้ง่ายๆจบออกมาแล้วแบบบางคนเป็นซึมเศร้าไปเลยแบบข้อนั้นน่ะทำไม่ได้ทั้งข้อทั้งปึ้งเลยอะมันเป็นปึ้งแบบมีหลายๆข้ออยู่ด้วยกัน5ข้อเป็นข้อใหญ่ๆทั้งนั้นไรเงี้ยก็นั่นแหละอืมส่วนเราประเภทเดาทางอาจารย์อยู่แล้วเราชอบออกข้อสอบด้วยตนเองเดาไว้ก่อนว่า ตรงไหนที่มันน่าจะแบบออกแล้วยากๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำแล้วก็เลยโชคดีเพราะว่ามักจะเดาถูกว่าอาจารย์ชอบทำอย่างงี้ อืมแล้วมันจะมี lab Greek อีกแบบหนึ่งไม่แน่ใจว่าสมัยอาจารย์มันจะเป็น lab Greek 2กล่องค่ะ lab Greek histology แล้วก็ lab Greek เดี๋ยวนี้มี lab Greek พาโถมี โอ้โฮพาโถคือยากมากหนูรู้สึกว่า Histo ยังง่ายกว่าพาโถคือหนูแบบ
เออ เพราะ ไม่ ตอน ช นี้ อบ ลืม เล ไปหมด ย แล้ว ใช่ เพราะมันแบบมันเป็นนึกสภาพมันคือเซลล์ที่เราส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์ histology คือเป็นแบบส่งเป็นเซลล์ปกติที่เราเห็น แล้วเขาก็จะถามว่าอันนี้แบบมาจาก organ ไหน เซลล์ชื่ออะไร produce enzyme อะไร เป็นฟีลนั้น อันนี้ก็จะดูง่ายนิดหนึ่ง อืม รู้สึกว่าอันเนี้ยง่ายกว่า แต่ถ้าเป็น pathology ปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นแบบ carcinoma แล้วก็ต้องเป็น แล้วเราก็ต้องเติมว่า อันเนี้ยมันอยู่ในอวัยวะอะไร แล้ว อันเนี้ มี ยยาก ลักษณะสำคัญทาง histology อะไร แบบเราต้องเห็นในรูป เราต้องบอกว่ามันแบบอันเนี้ยสำคัญยังไง แล้วเราก็แบบ แล้วเราเห็นอะไรวะ แบบม่วง ๆ ชมพู ๆ ทั้ง สไลด์ เลย อะไรอย่างเงี้ย จริง คือแบบพวกเนี้ย ถ้าเราได้มาชั้นคลินิกแล้วอะ แล้วทำงานกับเรื่องพวกนี้เยอะ ๆ มันจะง่ายลง แต่สมัยเราเรียนอะมันไม่ง่ายเลย มันยากจังเลย อย่างตอนเนี้ย คือที่ทำงานถ่ายระบบถ่ายปอดเนี่ย มันก็จะมีแบบพวกมะเร็งปอดที่เราเคยเห็นบ่อยๆ ทำตัดชิ้นเนื้อปอด เราก็มาดูว่า เฮ้ย มันเป็น มีการต่อต้านปอดหรือเปล่า คือเราเห็นของเราเรื่อย ๆ อะ จากการที่รีวิวกับคนที่เขาเชี่ยวชาญ pathologist เงี้ย แล้วพอเรามาเห็นปุ๊บ เราก็ เนี่ยเป็นไอ้นี่แหละ แต่สมัยที่เราเรียนอะ ไม่ อะไรก็ไม่รู้ มันอะไรม่วง ๆ ม่วง ๆ ชมพู ๆ มีจุด ๆ แล้วเซลล์อะไรก็ไม่รู้ อะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้จัก แต่เดี๋ยวเนี้ย พอถ้าเราทำงานในฟีลนั้น เราจะบอก เนี่ยมันก็คลาสสิกนะ มันเจอประจำอะ เราก็บอกได้ว่าคืออะไร อย่างเงี้ย ใช่ แล้วอาจารย์ก็ชอบบอกว่ามันเป็นเรื่องง่าย อาจารย์ก็จะแบบ อุ๊ย นี่ไง อันนี้เห็นไหม ก็ดูแบบอะไรเนี่ย เด็กก็จะ เด็กก็จะไม่รู้ไง คือจริง ๆ ต้องบอกว่าความผิดเนี่ยมันส่วนอยู่ที่อาจารย์ด้วยนะ เพราะว่าเขาอะจะคิดว่าเรารู้เยอะ ใช่ไหม เขาจะคิดว่าไอ้เนี่ยคือเป็นโรคที่เจอบ่อย นักเรียนมันต้องรู้ แต่มันลืมไปแล้วอย่างหนึ่งว่า สมัยก่อนตอนที่ตัวเองเรียนเนี่ย มันไม่เคยเห็นมาก่อน มันก็ยากเหมือนกันนั่นแหละ มันก็เลยต้องแบบมาสอนแบบนั้น ดังนั้นแบบถ้าจะเป็นอาจารย์แพทย์ที่แบบสอนแล้วเข้าใจดี ๆ หน่อยอะ คืออย่างน้อยมันต้องแบบรู้อะว่าเด็กไม่รู้อะไร ไม่งั้นจะใช้ความเคยชินของตัวเอง มีเพื่อนบอกว่ามีคนเสียสติตรงนั้น ใช่ ๆ มันมี มันมีทีหนึ่ง อันนี้ฮามาก มันเป็นกระดูกข้อมือ ซึ่งมันมี 8 ชิ้น แล้วอาจารย์เอาข้อมือ เอากระดูกนั้นมาวางไว้อันหนึ่ง ก็ถามว่าไอ้นี่อะไร ข้างไหนด้วย ใช่ แล้วมันจะชื่อมันเยอะมาก มันจะแบบชื่อแบบทุกวันนี้จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ ขนาดผ่านมาประมาณเกือบปี ก็คือจำไม่ได้แล้ว ก็มาวางเสร็จปุ๊บ ถามว่ากระดูกอะไร ข้างซ้ายหรือข้างขวา แล้วมีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยจับออกมา จับมามองอย่างเงี้ย มองอย่างงี้อยู่สักพัก แล้วก็อะไรวะ รู้สึกว่าตะโกนขึ้นมาในห้อง นี่มันอะไรเนี่ย เม็ดโกจีใครเอามาวาง แบบตลกมาก แต่ใช่ มันมีคนสติแตกในห้อง แลบนี้จริง ๆ เพราะว่ามันไม่รู้คืออะไร มันกดดันนะ แล้วคือกระดูกอะมันถามจริง ๆ อาจารย์ มันแบบบางคนอะ scapula มาถามว่า แล้ว scapula เนี่ยข้างไหน ซึ่งมันแบบ คือบางทีถ้าเราไม่ได้นั่งดูกับมันนานอะ เราจะไม่มีทางรู้ว่ามันอยู่ข้างไหน ต้องมานั่งดูแบบลักษณะแบบเด่นมันโค้งทางไหน แบบใส่ insertion origin ตรงไหน คิดว่าน่าจะใช่ด้านนี้ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันแบบมันยาก ถ้าแบบไม่ได้ดูมาก่อน ถ้าไม่เคยรู้มาก่อนเนาะ ดี อันนี้ไขมันสูง 215 ไขมันอะไรสูง เสี่ยงเป็นโรคอะไรไหม ก็เสี่ยงสิ เพราะว่าถ้าไขมัน ถ้ามันสูง ๆ มันก็ไปอุดตันในหลอดเลือดก็ได้ ดังนั้นต้องไปดูที่ว่าหมอเขาให้รักษาหรือยัง เพราะว่าถ้านี่เป็น total cholesterol ก็ต้องไปดูแต่ละตัวที่เป็นตัวย่อย ๆ ว่ามันแค่ไหน ใช่ไหม แต่ถ้ามัน นี่หมายถึง LDL ก็แปลว่าควรรักษาได้แล้ว มันสูงเกินไปแล้วนะครับ ถ้าผู้ชายติด HPV ไม่มีอาการต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ให้แน่ใจว่ามีเชื้อ HPV ถ้ามีความผิดปกติอะไรก็ไปตรวจเพิ่มแค่นั้นแหละ เป็นสโตรกแล้วถึงหมอเร็วภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง นี่ อาการไม่หนัก กายภาพนิดหน่อยก็เดินได้ แต่อยู่ดึก ๆ กลับเป็นหนักจนกลายเป็นอาการหนัก ทราบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร คือโดยทั่วไปอะที่เขาให้มา 4 ชั่วโมงครึ่งนี่แสดงว่ารู้ดีมากเลยนะเนี่ย กำหนดตัวเลขมาให้ด้วย แต่จริง ๆ ถ้า 4 ชั่วโมงอะจะดีกว่าเนาะ คือสมัยก่อนมันเคยมีแบบกำหนดว่า 3 ชั่วโมงครึ่งจะไม่สามารถให้ยาละลายริ่มเลือดได้ เรียกว่า thrombolysis timing คือ 4 ชั่วโมงเนี่ยยังโอเค ยังให้ได้อยู่ แต่ว่าก่อนที่จะให้ยาพวกเนี้ยก็ต้องแน่ใจว่าไม่มีเลือดออก ไม่มีเลือดออกตรงไหน แล้วไม่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเลือดออก เช่นแบบถ้าเพิ่งผ่าตัดมาเมื่อ 2 วันที่แล้ว มันให้ไม่ได้ อย่างงี้หรือมีเกล็ดเลือดต่ำมันให้ไม่ได้ หรือทำ CT สมองแล้วเลือดมันออกแล้วก็ให้ไม่ได้ งั้นโดยทั่วไปถ้าเกิดว่ามีข้อห้ามในการให้ หรือมันมาสายแล้วอะ
แล้วมันให้ไม่ได้อีกแล้วอะเราทำได้แค่รอดูว่ามันจะแย่ลงหรือเปล่าคืออาจจะให้ไอ้ยาพวกนี้ได้แล้วก็ถ้าเป็นในบางโรงพยาบาลเช่นที่มีศูนย์สโตรกเงี้ยแล้วมันมีริ่มเลือดไปอุดสักที่หนึ่งอะเขามีการทำอัลตราซาวด์ยิงไอ้ริ่มเลือดนั้นได้ด้วยเดี๋ยวจะได้เห็นเองว่ามันคืออะไรเออแล้วก็คอยวัดดูว่ามันเลือดเดินหรือยังอะไรเงี้ยมีแต่นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่สามารถให้ยาละลายริ่มเลือดได้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็แปลว่ามีโอกาสที่จะเป็นมากขึ้นได้เพราะว่าริ่มเลือดมันอาจจะใหญ่ขึ้นได้งั้นมาถึงปุ๊บเราก็ให้แอสไพรินให้ยาสเตตินเดี๋ยวนั้นเลยแล้วก็รอเนาะเก้าอี้แนะนำในการทำงานนานๆไม่ให้ปวดหลังหรือเปล่าหนูว่าเก้าอี้เล่นเกม อืมเก้าอี้แคสเกมใช่ไหม มันเก้าอี้ที่ดีมาก แล้วหนูรู้สึกว่าบางทีเราเมื่อยอะเราก็แค่เอนหลังไว้แล้วก็นั่งให้มันแบบพักหลังแบบหนึ่งค่อยกลับมานั่งใหม่หนูว่าเก้าอี้เล่นเกมคือเก้าอี้ที่ดีที่สุด ดีเลยไปหามาเลยไหนๆใครอยากเล่นเกม คือไม่ได้เป็นคนเล่นเกม แต่ไปซื้อเก้าอี้เล่นเกมมานั่ง แต่ก็ อาจ ดี จะ นะ ไม่ต้องแพงมากอะไรขนาดนั้นแต่หนูรู้สึกว่ามันซัปพอร์ตหลังได้ดีกว่าแล้ว เพ หนู ราะเขาทำมาสำหรับคนที่มันนั่งอยู่ตรงนั้นทั้งวัน จริงถ้าเป็นพวกแบบเก้าอี้ ergonomic ที่เขาขายกันน่ะน่าจะไม่คุ้มเท่ากับเก้าอี้เล่นเกมซึ่งมันถูกกว่า ลองอันนี้ความคิดดีแล้วมันอาจจะสวยกว่าก็ได้นะเก้าอี้เล่นเกมนี่แบบมีสีสันใช่ไหมแต่นี่คือเก้าอี้ที่นั่งนี่คือเก้าอี้ของที่โรงพยาบาลเราไม่สามารถเลือกได้ มีอะไรก็ต้องนั่งแบบนั้น กินกาแฟตอนดึกอันตรายอยู่ม. 6กำลังจะสอบเข้ามหาลัยในปีหน้านี่ต้องถามน้องเลยกลับมาจากโรงเรียนรู้สึกว่าเพลียแต่ยังอยากอ่านหนังสือ แนะนำทริคหนูแล้วกัน หนูกลับมาถึงบ้านงีบเลย แล้วค่อยตื่นมาอ่าน เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเราเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว8 โมงถึง4-5 โมงมัน energy มันไม่มีแล้วอะสำหรับหนูตอนนั้นคือมันแบบ energy มันไม่ไหวแล้วให้ทำยังไงทำไม่ได้ ก็เป็นหนูก็งีบก่อนแล้วค่อยตื่นมาอ่านสักแบบ 20:00 ถึงเที่ยงคืนแล้วก็นอนใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้หนูใช้ตอนอยู่มหาลัยก็ทำบางทีแบบเราเลกเชอร์แล้วมากอสอย่างเงี้ยกลับมาอาบน้ำหนูนอนเลย เหนื่อย แล้วค่อยตื่นมาอ่าน เพราะว่ามันไม่สามารถแบบรับข้อมูลอะไรเข้าไปเพิ่มได้แล้วอะสมองมันแบบไม่สามารถแล้วคือต่อให้เรากินกาแฟแล้วเราจะอยู่ต่ออะหนูว่ามันอาจจะไม่ได้คุณภาพเท่ากับเราไปนอนแล้วเราค่อยตื่นมาอ่าน ใช่ลองตั้งเวลาแบบที่เรานอนสักชั่วโมงหนึ่งก็ได้หรืออะไรเงี้ยให้มันเฟรชขึ้นมาหน่อยหนึ่งอาบน้ำแล้วก็นอนไปเลยแล้วก็ตื่นมาแบบหาอะไรกินนิดหนึ่งแล้วค่อยเริ่มอ่านดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดว่าส่วนใหญ่คนไหนที่แบบชอบทำอะไรสักอย่างไอ้นี่ตอนนั้นกลับมาก็วิ่งก่อนไปวิ่งไปเล่นไปอะไรก่อนให้มันสนุกอะสักแบบครึ่งชั่วโมงหนึ่งอะบางทีถ้าตอนนั้นเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่ง่วงก็อ่านต่อได้เลย แต่ถ้าง่วงก็นอนต่อเหมือนกัน ก็นอนก่อนเพราะว่ารู้ว่าถ้าง่วงแล้วอะอ่านไปอะไม่มีประโยชน์เลยสักนิดเดียวแล้วไม่มีประโยชน์ด้วยที่จะไปกินกาแฟเพื่อให้ตื่นแล้วอ่านมันจะเป็นการอ่านที่ช้าแล้วก็แบบจำไม่ได้อะงั้นยอมเสียเวลานอนแล้วก็ลุยน่าจะดีสุดเพราะตอนม.6 หนูก็ยังไม่ได้ทานกาแฟเลยเพิ่งมาทานตอนแบบปี 2ตอนม.6 ไม่ได้กินเลยสักนิดเดียวอ๋อดีแล้วแหละ ยังไม่ได้จำเป็นHIV พบในปัสสาวะและน้ำลายหรือเปล่าพบนะแต่น้อยมากเคยมีคนเปรียบเทียบว่าถ้าเราจะติดเอดส์จากน้ำลายเนี่ยต้องใช้น้ำลายทั้งถังเลยถังใหญ่ๆอะถึงจะติดได้นั่นแหละปัสสาวะก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันยกเว้นว่าเรามีเลือดออกมาทำ LSIT ให้ได้สัก5-10 วินาทีขึ้นไปเรื่องปวดหลังจะไปเลยโอเคถ้าทำได้เนาะ นี่ต้องถามน้องนะเคยทำ LSIT ไหมไม่เคยทำรู้ไหมว่ามันคืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้มันสามารถทำได้บนพื้นหรือไม่ก็บนบาร์ที่โหนก็คือเป็นการเอาขาเนี่ยยืดขาให้ตึงทั้งสองข้างแล้วยกขึ้นมาให้มันตั้งฉากกับพื้นแล้วก็เก่งไว้อย่างนั้นน่ะอ๋อหนูเคยทำแต่หนูแค่ไม่รู้มันชื่อว่าอะไร ถ้าทำบนบาร์ก็ทำอย่างนั้นก็ได้หรือทำบนพื้นก็ต้องเอามือดันพื้นซึ่งมันจะยากกว่าบนบาร์เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเจ็บข้อมือถ้าเราไปดันอย่างเงี้ยTC Mycin มันมีมานานแล้วมันเป็นบริษัทยามันเป็นชื่อยาครับเป็นชื่อของยาแต่ก่อนมี TC Mycin Oleomycin อย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้มันไม่ค่อยมีคนรู้จักแล้วแต่ว่ามันสามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาบางร้านบางทีเราใช้แล้วมันแพงไงก็ต้องเอายามาให้ดูว่าใช่ยาพวกนี้หรือเปล่ารอไลฟ์คู่กับหมอฟ้าอีกเดี๋ยวต้องลองดูก่อน ว่าเราว่างตรงกันเมื่อไหร่
เคยเลือกวิศวะอันดับสุดท้ายเลย3อันดับแรกคือทันตะในกรุงเทพหมดก็ดีแล้วครับ แต่น้องตอนนั้นคือมันเลือกคณะอะไรงี้เหมือนกันเปล่ามันต้องแบบมันเลือกได้10อันดับเลยอาจารย์รุ่นห10นูเลยเหรอเฮ้ยมันเยอะ10มา อั ก นดับ เยอะมาก เจ๋งว่ะ ใช่ เลือกได้เยอะมากคือหนูรู้สึกว่ามันก็ดีในแง่ของการที่ว่าเราจะได้ไม่เสียซีทกัน สมมุติว่าเราเลือกแบบ1-10กันทุกคนน่ะ มันก็มี probability มากกว่าที่เราจะแมตช์กับที่ที่เราชอบ เพราะถ้าสมมุติว่าเรากลัวว่าเราจะหลุดอะเราก็จะเอาที่สุดท้ายเป็นที่เซฟของเราใช่ไหมเราจะเหลือแค่แบบ3ที่ที่เราจะเลือกได้ อืม ทีเนี้ยไอ้3ที่อะมันบางทีสมมุติเราเลือกแบบที่คะแนนกันห่างกันสักแบบ2คะแนน2คะแนน2คะแนนเผื่อเราติดแบบระหว่างกลาง แต่ถ้าเราอาจจะควรได้แบบที่มันสูงกว่านี้นิดหนึ่งอะแต่เราไม่ได้ใส่ลงไปอย่างเงี้ย เข้าใจแล้ว ใช่ เข้าใจ อันนี้มันเหมือนแบบเพิ่ม probability ในการที่เราจะแบบแมตช์กับที่ที่เราอยากได้เพิ่มขึ้น อันนี้เห็นด้วยนะที่เขาน่าจะทำแบบนี้ น่าจะทำมาตั้งนานแล้ว เพราะสมัยรุ่นพี่คือมี3อันดับที่เลือกได้แค่นั้นเอง ใช่มันน้อยมา 1 ก 2 3 5อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าแบบแต่ละคนมันโอกาสไม่เท่ากันน่ะ ถ้าโอกาสไม่เท่ากันมันควรจะต้องมีวิธีของหน่วยงานทางอะไรสักอย่างที่เขาทำให้เราเพิ่มโอกาสในการเข้าเรียนให้มากที่สุด คือการสอบเนี่ยมันโอเคคุณอาจจะไม่เก่งอะไรสักอย่างก็ได้ แต่ขอให้มันได้เข้าไปเรียนน่ะมันต้องเก่งขึ้นแน่ๆ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่อย่างเงี้ยเป็นการเพิ่มโอกาสเนาะเห็นด้วย แต่ตอนนั้นเราแบบบอกแล้วเรามากับดวง ดวงดีตอนนั้นดวงดีมากคือแบบอ่านปุ๊บเฮ้ยตรงพอดีเลยเลยแบบทำให้แบบคะแนนสูงไงเพราะว่าความดวงดีที่ได้ไปอ่านหนังสือฟรีตอนนั้น เฮ้ยแต่ดวงนี้มันแข่งกันไม่ได้นะไม่รู้ว่าทำไงเหมือน ใช่ กัน ด ใช่ ว ไห ง ม แข่งกันไม่ได้ แข่งกันไม่ได้เลย คือมีเพื่อนหนูบางคนน่ะอ่านหนังสืออยู่ด้วยกัน ก็ทำข้อสอบด้วยกัน พอไปวันสอบจริงอะมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้อเนี้ยต้องตอบอะไร แต่มันเดาถูก อืม ทั้งที่เพื่อนทุกคนกันแบบอะไรข้อนี้ต้องตอบอะไร แล้วผิดกันเกินครึ่งข้อไอ้นี่มันตอบถูกแต่มันไม่รู้นะว่าต้องตอบข้อนี้มันก็แค่เดาๆไป เออ มันก็มีคนอย่างงี้เหมือนกัน ใช่ๆ ซึ่งแบบดวงมันแข่งกันไม่ได้จริงๆ อืมเป็นอย่างงี้แหละ ถ้ากลั้นไอจะมีผลเสียไหม มีได้ครับ มีได้แล้วมันมี อันนี้เล่าให้น้องฟังเนี่ยมันมีเคสคลาสสิกสมัยก่อน คือเป็นผู้หญิงที่เขาอยู่ในวงการไฮโซหน่อย แล้วถ้าไปออกงานไฮโซเนี่ยมันไอแล้วมันเสียบุคลิกใช่เปล่า อา เขาก็จะไม่ไอ แต่เขาอะมีโรคที่มันต้องไออยู่แล้วมันต้องไอออกมาให้ได้ไงแต่มันก็กั้นไว้ตลอด แล้วสุดท้ายเนี่ยมันมีปอดอักเสบอยู่อันหนึ่งจากเชื้อที่เรียกว่าเป็นวัณโรคเทียมชนิดหนึ่งในปอดข้างขวาตรงกลางเรียกว่า right middle lobe แล้วเนี่ยมันเป็นคลาสสิกเลยของโรคอันหนึ่งที่เรียกว่า Lady Windermere syndrome ไอ้คนเนี้ยชื่อ Lady Windermere อ๋อ แล้วเขากั้นไอจนกระทั่งติดเชื้อในปอดด้วยเชื้อตัวเนี้ยเราก็จะแบบเป็นตัวอย่างชัดเจนว่ากั้นไอมันไม่ดี อย่าไปกั้น มันยิ่งทำให้มีปัญหาคือไอมันเป็นกลไกของร่างกายในการขับไอ้ของที่มันไม่ต้องการจะอยู่ในร่างกายให้ออกมาข้างนอก ถ้าเราไปกั้นมันก็อยู่ในร่างกาย มันก็อาจจะมีปัญหาได้นั่นแหละ สมัยนี้มอเอกชนแบบรังสิตเปิดสอนหมอด้วยใช่ครับ เรียนมาตั้งนานแล้ว มีตั้งนานแล้ว มีก่อนหนูเกิดอีกมั้งอะ เออ จริง ค่ารวมเรียนรวม10 ล้านบาท อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ไม่ มัน ถึ ข ง นาดไหนไม่น่า ไม่ เนาะ ถึง 10 ล้านนี่มัน ไม่ถึง ตายพอดีเลย มีเพื่อนอยู่มอรังสิตเหมือนกัน ประมาณสุทธิประมาณแบบ 4-5 ล้านบาท ก็ยังดีกว่า10 ล้านเนาะ 10 ล้านนี่ ไม่ต้องเรียนแล้วอย่างเงี้ย ใช่ แต่หนูว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลเอกชน ถ้าอย่างมอรังสิตเนี่ยเขาหาโรงพยาบาลได้ดี อย่างเช่นโรงพยาบาลราชวิถีก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลที่แบบใหญ่พอสมควร แล้วก็เคสค่อนข้างเยอะ ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันก็โอเคนะ แบบถ้าเทียบแบบคุณภาพโรงพยาบาล เทียบแบบการศึกษาที่มันจะได้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้นี่คือโรงพยาบาลต่างๆที่เปิดคณะแพทย์เนี่ยอาจารย์หลักๆของเขาก็คือเคยอยู่พวกโรงพยาบาลใหญ่ๆมาก่อนพวกแบบพระมงกุฎศิริราชรามาจุฬาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตามพวกนั้นมาก่อนแล้วไปเปิด ซึ่งเขาก็จะเก่งแต่ทีนี้มันก็คือต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์คนอื่นเก่งตามหรือเปล่า ใช่ นั่นอีกเรื่องหนึ่งเพราะอย่างเคยมีอาจารย์คนหนึ่งเขาสอนphysiology แล้วเขาเป็นแบบ neuro คนนี้เก่งมากเลยคือเก่งแบบเก่งเวอร์อะไรเงี้ยแล้วตอนสุดท้ายก็เพิ่งเจอว่าไปเป็นไปเปิดเป็นคณะข้างนอกซึ่งรู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งแต่ไอ้คนอื่นเนี่ยไม่รู้เราไม่รู้ว่าทีมเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยพออาจารย์พูดถึง physio หนูนึกถึงอาจารย์นคร อาจารย์รู้จักอาจารย์นครไหมคะ? ไม่รู้ว่าคนไหน เพจในเฟซบุ๊กชื่อว่าแบบ
PCO อาจารย์นคร อ๋อไม่เคยดู ใช่ดีมากแบ อื บ ม ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อธิบาย Physio แบบง่ายมาก คือถ้าหนูฟังเลคเชอร์แบบนานๆน่ะบางทีแบบมัน lost attention ไปเปิดดูอาจารย์นคร 5 นาทีรู้เรื่องเลย เออ ใช่ คือจริงๆ ถ้าเราเข้าใจจริงๆ มันต้องอธิบายของยากให้มันง่ายได้ ไม่ใช่อธิบายแล้วมันยากขึ้นกว่าเดิม อะไรเงี้ย นั่นคือเรียกว่าไม่เข้าใจแล้ว เออ นะ สมัยนี้ยาชุดไม่มาในรูปเป็นซองๆ แต่มาในรูปแบบยาสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยซองละ100 ก็มีเนาะ ถ้าเราโดนหลอกก็จะโดนของพวกนี้ไป อืม กิน B และ C ตลอด ก็ไม่มีปัญหา สาธิตจุฬารุ่นไหน ไม่รู้นะ CUD 56 ค่ะ ห่างกัน 20 20 รุ่นเอง รุ่น 20 รุ่นเอง ห่างกันไม่เยอะเนาะ 20 รุ่นยังพอถูไถ อินซูลินแบบแผ่นแปะดีหรือเปล่า อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ที่อเมริกาก็ไม่เคยเห็นมีใครใช้อินซูลินแผ่นแปะนะ ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าด้วยซ้ำไป มีแต่แบบฉีด เคยเห็นรุ่นพี่หนูคนหนึ่งเป็น diabetes type อืม 1 แล้วเขาใช้ มันใช้เครื่อง มันคล้ายๆแบบตัดอ่อนปลอมอะอาจารย์ที่แบบไปแปะอยู่อะแล้วก็ค่อยๆปล่อยอินซูลินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องมาฉีดทุกวัน มันจริงๆ มันเป็นเครื่องอะ มันจะเป็นเครื่องสี่เหลี่ยมอันหนึ่ง แล้วก็สามารถวัดระดับน้ำตาล แล้วก็ให้อินซูลินเข้าไปตามที่เราตั้ง ใช่ๆ อันนั้นเขาเรียกว่าอินซูลินปั๊ม อืม แต่ถ้าแผ่นเลยเนี่ย มันน่าจะเหมือนกับอะไรอะแผ่นกอเอี๊ยะที่มาแปะแล้วมาปล่อยอินซูลินเข้าไป อันนั้นแบบมันไม่น่าใช่นะ คือไม่เคยเห็นว่ามันมีอย่างนั้นมาก่อน เพราะอย่างน้อยการปล่อยอินซูลินเข้าไปมันจะต้องมีการคำนวณว่าให้เข้าไปเท่าไร ตามกับน้ำตาลที่มีในตอนนั้น มันต้องใช้สมองกลอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันไม่ใช่แบบแผ่นอันนี้แปะไปแล้วมันได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นไม่แน่ใจว่ามีจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าไอ้เครื่องเนี้ยมันจะใช้ควบคู่กับเครื่องอีกอันหนึ่งคือเครื่องที่เรียกว่า CGM Continuous Glucose Monitoring ซึ่งมันเป็นแบบเป็นอันหนึ่งกลมๆจะมีใยไฟเบอร์ที่มันจะจิ้มเข้าไปในทิช ใช่ ชูของเรา เขาจะแปะใต้แขน แปะแขน นี่แสดงว่าเพื่อนรวย บอกเลยมันแพง มันแพงแล้วเมืองไทยมีไม่กี่ยี่ห้อด้วยมั้ง ถ้ามาเมืองนอกก็จะมีแบบยี่ห้อ Dexcom อะไรเงี้ย Dexcom มันใช้บ่อย แต่แพง เพราะฉะนั้นแบบต้องเตรียมตัวเสียตังค์ แล้วก็บางทีไอ้พวกวิตามินพวกเนี้ยมันจะทำให้ค่าน้ำตาลเพี้ยนได้ ถ้าใครกินเข้าไปเยอะอย่างวิตามินซีอะไรพวกเนี้ยเยอะๆแล้วค่าเพี้ยนอะไรเงี้ย หรือเครื่องมันเสียเร็วก็มีเหมือนกัน กระดูกกับไขข้อต่างกันยังไง กระดูกก็คือกระดูก ข้อก็คือช่วงรอยต่อระหว่างกระดูก2 อัน แค่นั้นเลย ส่วนไขที่อยู่ในข้อน่าจะหมายถึงน้ำหล่อลื่นที่อยู่ข้างในมากกว่าเนาะ การแพทย์เติบโตมากในช่วงสงครามโลกเพราะมีการทดลองแบบผิดศีลธรรม นี่แสดงว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน เคยดูแต่หนังที่แบบ Holocaust เคยดูป่ะ? ก็สมัยก่อนตอนที่มีนาซีแล้วเขามี concentration camp แล้วเอาคนไปฆ่าทิ้ง ที่แบบยิวตายไปเป็นมหาศาล อันนั้นรู้ เคยได้ ว่า ยิน เขาฆ่าคน แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบมันมีการทดลองทางการแพทย์อยู่ในนั้น คือต้องบอกว่าสายเรื่องปอดเนี่ยตรงกับไอ้พวกนี้มากเลย เพราะว่าสมัยก่อนที่เรารู้ว่าปอดมันมีลักษณะยังไง มันทนแก๊สอะไรได้แค่ไหน ขนาดมันยังไง คือเขาทดลองกับคนพวกนี้หมดเลย ก็เลยเป็นความรู้ที่แบบมันโหดร้ายที่ได้มา แต่ถ้าเราไม่มีการทดลองเราก็ไม่มีทางรู้ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันทำไม่ได้แล้วไง ไอ้การทดลองแบบนั้นมันแบบผิดศีลธรรมแบบมหาศาลมากมาย แต่ก็มีจริงๆ แล้วก็โรคบางโรคซึ่งแบบคนนาซีที่ทำนาซีเนี่ยเขาเป็นคนตั้งชื่อไว้เนี่ย เราก็จะไม่เรียกชื่อโรคนั้นว่าโรคนั้นอีกแล้ว เหมือนยังมีโรคหนึ่งทางโรคปอดอะชื่อ Wegener's granulomatosis แต่ไอ้คุณ Wegener เนี่ยเขาเป็นนาซี เมื่อหลายปีมาแล้วเราก็เลยเปลี่ยนชื่อไม่เรียกชื่อมันเลยไปเรียกอย่างอื่น เรียกเป็นโรคหนึ่งชื่อโรค GPA granulomatosis with polyangiitis ก็ชื่อมันยาวขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราไม่เรียก Wegener แล้ว ไม่เอาละ เดี๋ยวเราเป็นนาซีอะไรเงี้ยก็มี จะเคยดูเรื่องหนึ่ง Dr. Romantic ที่แบบเกี่ยวกับเกาหลีเหนือแล้วเขาไปผ่าที่เกาหลีเหนือแบบออกแนวผิดศีลธรรมนิดนึงจนแบบเขาเก่ง แล้วแบบว่าเป็นเหมือนฟีลแบบคล้ายๆมีคนมี sixth sense อะอาจารย์แบบจับตัวปุ๊บรู้เลยว่าแบบหัวใจคนนี้เต้นผิดจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหนังเว่อร์ๆนิดนึงแต่ว่าเหมือนเขาแบบเสนอให้เห็นว่าแบบคนเนี้ยผ่าหัวใจมาเป็น 1,000 ครั้งแล้วจากที่เกาหลีเหนือเหมือนผ่าจนมือเขาแบบชินไปหมดแล้ว
ไฟดับในห้องผ่าตัดเขาก็ยังผ่าต่อได้เพราะเหมือนแบบมันชิน อืมแล้วของพวกนี้จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำบ่อยแค่ไหน ซึ่งถ้าพูดถึงในสังคมปัจจุบันมันก็ไม่ปลอดภัยนะที่ทำแบบนั้น ใช่ อย่างสมัยก่อนเนี่ยเคยมีรู้สึกหมอเขมรมั้งแล้วบ้านเขาเนี่ยไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่เขาส่องกล้องอ่ะเขาไม่มีอุปกรณ์แพงๆใช่เขาเอาท่อ PVC มาต่อกันเป็นกล้อง โอ้ my god แล้วสามารถทำได้ด้วยงงเนี่ย แล้วมันจะ เก่ เข้าง ไปได้ไงท่อ PVC มันแบบมันแข็ง มัน มากแล้ว ต่อมาแล้วก็ ไนิ่ ทำอะไรของมันก็ไม่รู้อะแล้วก็คือสามารถส่องกล้องได้ด้วยไอ้ท่อ PVC ของเขาอะคือแบบเก่งเลยอย่างเงี้ยเราก็จะเจอแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งมันไม่ใช่ของที่ควรจะทำไง แต่เนื่องจากว่าเขาไม่มีทางเลือกมันก็ต้องทำอะไรสักอย่าง ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาเก่งขึ้นมาได้ก็จะแบบมีของแปลกๆอย่างนี้เหมือนกัน อย่างเหมือนรุ่นเนี้ย ตอนไปใช้ทุนน่ะได้ผ่าไส้ติ่งผ่าคลอดผ่ามนุษย์ทุกอย่างตอนเนี้ยไม่ได้ทำแล้วล่ะ นะถ้าไม่ได้ทำก็ไม่มีโอกาสรู้ แต่ถ้าทำในขณะที่ยังไม่ได้เรียน มันก็มีโอกาสพลาด มันก็ต้องแบบชั่งใจกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นถ้าถามแบบหมอรุ่นนั้นกับหมอรุ่นใหม่ๆอะมันต่างกันยังไง คือถ้าถามเรื่องหัตถการบางอย่างอะเราเก่งกว่ายังไงอยู่แล้วเพราะก็ทำมาประจำใช่ไหมมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่แบบเฮ้ยไม่เคยผ่าตัดไส้ติ่งมาก่อนแล้วเรียนแต่ในหนังสือมันจะผ่าได้ ใช่ไหมอย่างตอนนั้นก็มีเหมือนกันคือมีตอนช่วงนั้นเราอยู่ศัลยกรรมที่ใช้ทุนแล้วมีรุ่นพี่คนหนึ่งในจุฬาที่เขาแบบเรียนจบศัลยกรรมแล้วเขามาวนที่โรงพยาบาลเขาก็ต้องผ่าไส้ติ่งเราก็คิดว่าเขาผ่าเก่งแล้วเพราะเป็น Resident จบแล้วหรือไม่ก็ปีท้ายๆแล้วน่าจะเก่งละปรากฏว่าเราผ่าเร็วกว่าเพราะเราผ่าอยู่ทุกวัน แต่เขาอะไม่ได้ผ่าทุกวันไงมันก็เลยแบบเห็นชัดเจนว่าเนี่ยคือความแตกต่างของการที่เราทำทุกวันทั้งที่เราไม่ได้เรียนเลยนะแต่ทำทุกวันเนี่ยมันเลยแบบได้ตอนผมไปเยี่ยมคนไข้ที่ต่างจังหวัดตอนนั้นเป็นอาสาสมัครอยู่ในโปรแกรมชุมชนเป็นโปรแกรมของที่โรงพยาบาลที่ต้องไปดูคนไข้ที่นั่นนะนี่ก็มีใช่ไหม มีต้องไปเยี่ยมบ้านอะไรเงี้ยคณะแพทยศาสตร์มีการสอบใบประกอบโรคศิลป์ชั้น Pre-clinic และคลินิกใช่ มันเป็นใบประกอบโรคศิลป์ที่ต้องตอนจบเนาะแต่มันมีการสอบตอน Pre-clinic กับคลินิก มันสอบแบบระหว่างทางเก็บมาแล้วก็รอได้เลขวอทีเดียว เราจำเลขวอตัวเองไม่ได้แล้ว ไม่ได้ใช้มานานไม่รู้ว่าเป็นไงไตวายเบาหวานทานผลไม้อะไรได้บ้างแอปเปิลชมพู่ดีสุดอย่างอื่นอย่าไปคิดเยอะเลย ทุเรียนไม่ต้องคิดถึงเลยนะครับ เอาหมอส่วนใหญ่ห้ามกินผลไม้สีเหลือง มะนาวไม่ใช่ผลไม้นะ กล้วยนี่ไม่ได้เลยโพแทสเซียมสูงเดี๋ยวตายน้ำหนักส่วนสูง อันนี้จะรู้ไปทำอะไร ไม่รู้ต้องถามนนท์ปกติผู้หญิงเขาจะไม่บอกน้ำหนักกันเลย ใช่ ใช่ แต่เราน้ำหนักมันสวิงด้วย มันจะไม่สามารถแบบพูดออกมาได้ว่าเราหนักเท่านี้ เพราะบางทีอะใน1 อาทิตย์น้ำหนักก็ไม่เท่ากันแล้ว จริง มันขึ้นอยู่กับปริมาณการกินของเราด้วย ดังนั้นอันนี้ขอปกปิดเป็น ความลับดำมืดต่อไป ให้ลองทายเอาเองแล้วกัน มินนิโซตามีคนมาเรียนหลากหลายมาก UMA ต่างชาติเยอะมากก็นั่นแหละเนาะอ่านหนังสือแล้วหัวตื้อแก้ยังไง ออกไปทำอย่างอื่นค่ะ อันนี้ง่ายๆเลย ถ้าอ่านต่อไปคงไม่ได้อะไรแล้วไปทำอย่างอื่นดีกว่า สมัยก่อนมีสอบเทียบม.6 ได้แล้วไม่เรียนในห้องม.ปลายสายวิทย์จบม.5 อ่านหนังสือเอง2 เดือนก็อันนี้ก็ดีนะถ้าทำได้นะครับเข้าเรียนบัญชีเองเลยคือเรียนในห้องมันไม่ค่อยช่วยสมัยก่อนสอบยากเกินก็มีส่วนเนาะแพทย์อินเตอร์ต่างกับไม่อินเตอร์ยังไงต่างกันแค่ภาษา ก็ตรง เนาะ ตัวก็เรื่องภาษาเนี่ย ที่เหลื มัน อ เห ก็ มือน เหมือนกัน โรงเรียนไทยกับโรงเรียนอินเตอร์ก็ต่างกันที่ภาษา แต่ก็เจอคนไข้คนไทยเหมือนกันนะ ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะเรียนภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปพูดกับคนไข้คนไทยไม่รู้เรื่องแบบตาสีตาสายพูดอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ยอยากให้สูงต้องกินอะไรเป็นพิเศษ มันต้องไปทำอย่างอื่นเนาะต้องไปออกกำลังกายนอนให้พออะไรอย่างงี้พวกนี้มากกว่าแคลเซียมก็มีส่วน เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบหนูก็ผ่านมาตอนช่วงเด็กๆเหมือนกัน คืออายุก็ดูหนูเด็กกว่าอายุตัวเองประมาณเกือบ2 ปี เท่ากับว่าหนูจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะสูงได้เยอะกว่าที่ควรจะเป็นใช่แต่ว่าสิ่งที่หนูต้องทำหลังจากนั้นก็คือห้ามกินไก่ห้ามกินไข่ที่มีสารเร่งฮอร์โมนเลย
หนูกิน KFC แบบปีละ 1-2 ครั้งเท่านั้น อืม กินน้อยมาก แล้วก็แบบ กินนม กระโดดเชือก ออกกำลังกาย นอนเร็ว แต่คือหนูก็ไม่ได้นอนเร็วเท่าที่มันควรจะเป็นแหละ หนูก็เลยได้เท่านี้ แต่ว่าจริงๆตอนแรกหมอ predict ไว้ว่าแบบหนูจะได้ประมาณ 170 แต่ก็ไม่ถึง เกือบๆถึง แต่ไม่ถึง ใช่ อืม ซึ่งหนูรู้สึกว่าส่วนที่สำคัญปัจจุบันเนี้ยคือเรื่องฮอร์โมน แบบสารเร่งที่มันมาจากอาหารการกินต่าง แต่ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บก็กินได้แล้ว ๆ ใช่ กินได้ปกติแล้ว ดังนั้นก็อดทนอยากกิน KFC ไปสักพักหนึ่งนะไก่อะไรพวกเนี้ย แล้วเดี๋ยวพอสูงเต็มที่แล้ว คราวเนี้ยซัดได้เลยตามสบาย พอใจกับความสูงแล้วค่อยกลับมากินเหมือนเดิม มหาลัยที่ตั้งแล้วมีคุณภาพจะมีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากกว่า ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะทำให้คนมันอยากมาเรียน เหมือนมหาวิทยาลัยของฮ่องกงของสิงคโปร์ อ๋อ NUS มีแต่คนอยากจะมาเรียน มันก็แบบเป็นมหาลัยระดับโลกเหมือนกัน ทั้งที่แบบประเทศมีเล็กนิดเดียวเอง แต่เจ๋ง ติดตามผมไม่ติดตามพวก Influ เลย มันก็ติดตามได้นะ คือทีนี้ก็ต้องฟังเขาว่าเขามีเหตุผลอะไรในการที่เขานำเสนอของต่างๆเนาะ คือบางคนมันไม่มีความรู้แต่เขานำเสนอในสิ่งที่ถูกเราก็ฟังได้เหมือนกัน หรือแบบอย่างนักโทษเงี้ยเราดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลย แต่ถ้าเกิดว่านักโทษคนนี้เขาวาดรูปเก่งมันก็คือเก่งนะเราจะบอกว่าเป็นนักโทษแล้ววาดรูปห่วยมันก็ไม่ใช่นะบางทีมันสวยอะไรเงี้ยทำไมจะย้ายออกจากบอสตันมีการเปลี่ยนแปลงทางการงานเราต้องไม่ค่อยอยู่เนาะหายตัวบ้าง หายตัวบ้างดีกว่านี่คุณอาบอกเคยเรียนมหาวิทยาลัยในอเมริกาอาจารย์เอาหมาลาบราดอร์มาในชั้นเรียนด้วย2ตัวตั้งชื่อหมาด้วยนามสกุลของอาจารย์คนอื่นในคณะแสดงว่าไม่ชอบ แล้วมันก็ตั้งได้นะตั้งได้ ที่นี่ก็มีเฟลโลคนหนึ่งเขามีหมาชื่อบรูซแล้วบรูซเนี่ยคือหัวหน้าภาค อันนี้แบบตอนไปสัมภาษณ์นี่ตลกมากเลยเนี่ยเรามีหมาอยู่ตัวนึงหมาชื่อบรูซ หัวหน้าภาคก็ตั้งอยู่ตรงนั้นก็ไม่แปลกใจ น้องง่วงหรือเปล่า น้องต้องง่วงอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวน้องก็ตื่นเอง ใช่รู้สึกว่าหนูยังแบบไม่ได้ปรับเวลาได้แบบ 100% ขนาดนั้น เดี๋ยวพอปรับได้ก็กลับเมืองไทยพอดี ใช่ กลับไปเรียนต่อพอดี ชาที่กลางหลังจุดเดียวบริเวณติดกระดูกสันหลังฝั่งขวา ไม่สามารถบอกได้ถ้าชาจุดเดียวมันต้องเป็นอะไรที่ไปกดทับโดนบริเวณนั้นมากๆเพราะว่าโดยทั่วไปถ้ามันชาจากเส้นประสาททั้งเส้นเลยเนี่ย มันไม่ใช่แค่จุดเดียวแน่นอนมันต้องเป็นแถบดังนั้นน่าจะมีอะไรไปโดนตรงนั้นอยู่เรื่อยๆคนเป็นมะเร็งท้ายถึงฉี่มีเลือดก็แสดงว่ามันต้องเข้าไปโดนไตหรือว่าท่อนำปัสสาวะสักที่หนึ่งหรือกระเพาะปัสสาวะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนั้นนะสมัยก่อนนะคะหนังสือหาสิ่งที่ต้องการในหนังสือ เปิดดู index อันนี้ไม่รู้จักแล้วมันคืออะไร ก็ในหนังสือด้านหลังมันจะมีอินเด็กซ์อยู่เป็นคำสำคัญของไอ้เรื่องนั้นอาจจะค้นในนั้นก็ได้ แต่สมัยก่อนมันจะลำบากกว่านั้นเยอะคือเวลาไปห้องสมุดแล้วเราต้องการหาหนังสือเล่มหนึ่งมันจะมีอยู่เซกชันหนึ่งซึ่งมันมีป้ายเต็มไปหมดเลยและป้ายพวกนี้คืออินเด็กซ์ว่าหนังสือเล่มนี้มันจะอยู่ตรงไหนเราต้องไปหาชื่อหนังสือหาตามพวกเนี้ยซึ่งมันเสียเวลามากเลย ไม่ใช่ว่าเราเดินเข้าไปหนังสือนี้มันอยู่ตรงนั้นเราเดินเข้าไปได้เลยเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนต้องค้นซึ่งคนที่ช่วยเราได้ดีที่สุดคือบรรณารักษ์ เขาก็บอกเลยไม่ต้องค้นให้เสียเวลามันอยู่ตรงนั้นเขาก็จะรู้เลยเคยเล่าเรื่องศิษย์ที่เก่งที่สุดอีกคนเคยเห็นแค่คนเดียวก็คนนั้นมันเก่งที่สุดแล้วอะ มันจะมีใครเก่งกว่ามันอะไรเลยแล้วก็เลยเล่าอยู่คนเดียวคุณทัชนายอยากอยู่ฟินแลนด์ฟินแลนด์เนี่ยเป็นแลนด์ที่เขามีห้องซาวน่าเป็นของตัวเองเยอะที่สุดในโลก ถ้าแบบบ้านไหนไม่มีซาวน่าบ้านนั้นประหลาดถ้าใครชอบซาวน่าเที่ยวฟินแลนด์ พวกงานวิจัยเกี่ยวกับซาวน่าฟินแลนด์ทั้งนั้นเลยตอนนั้นเคยเอามาพูดทีนึงแหละด้วยไหมลูกที่แม่เป็นซิฟิลิสจะเป็นยังไงออกดอกยังไงไม่รู้สายสูจะเห็นคนไข้เยอะแยะมันมีตั้งแต่แบบรกมันอักเสบเนาะร่างกายข้างในมีปัญหาหัวใจก็มีปัญหาได้หรือบางคนสมองก็พัฒนาผิดปกติอย่างเงี้ยฟันก็จะมีลักษณะผิดปกติถามคุณเพียวก็ได้มันจะมี
อันนึงฟันด้านหน้าเป็นแหลมๆเหมือนฟันปลาเรียกว่า Hutchinson teeth แล้วก็ Mulberry teeth อยู่ข้างหลังเหมือนลูกหม่อนเป็นต้องไป Google ดูรูปเอาว่าหน้าตาเป็นยังไงเหงือกก็ผิดปกติได้นะอะไรเงี้ยมีประหลาดเยอะอะโตขึ้นมาก็ไม่ปกติ กระดูกก็มีปัญหาโอ้ยลำบากถุงยางป้องกันซิฟิลิสป้องกันได้ถ้าไม่ไปโดนแผลมันนะฝีดาษลิงกันไม่ได้ฝีดาษลิงมันเป็นตรงไหนก็ได้เลยนั่นแหละเยอะเรียน CICMM ใช่ปีไหนปี 3 ปี ค่ะ 3ถ้านับรุ่นก็ CICM 9เขาจะเรียกกันเป็นรุ่นๆไม่งั้นเดี๋ยวมันนับแล้วมันงง เนาะแต่น้อง Brandon นี่คืออยู่ปีไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะถ้าเรียกพี่ก็คงจะแบบน่าอยู่ปี 1อะ Hutchinson Triad นี่ไงมาแล้วพอดีเลย เพิ่งมา คนที่เป็นโรค MS สามารถกลับมาหายได้หรือเปล่า MS ย่อมาจากอะไรอันเนี้ย Multiple sclerosis มันจะเป็นในหายนะ Multiple sclerosis เนี่ยเป็นความผิดปกติของwhite matter ในสมอง ซึ่งมันจะมีอาการได้แตกต่างกันไปได้เลยตั้งแต่แบบบางคนเป็นทั้ง motor ทั้ง sensory พร้อมกันบางคนก็มีอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยบางคนมันก็จะกำเริบขึ้นมาเป็นพักๆก็ต้องให้ยาเป็นพักๆก็ได้คนมาจากประเทศอะไรมากสุดต่างชาติอเมริกันไปรักษาที่นู่นได้เป็นชาติอะไรที่อเมริกาชาติที่มากที่สุดก็อเมริกานี่แหละ จะเป็นชาติไหนของประเทศเขาเลย แต่ว่าในโรงพยาบาลก็มีคนทำงานหลายเชื้อชาติมีญี่ปุ่นที่นี่มีเยอะมีอินเดียเต็มไปหมดเลยนะฮิสแปนิกพวกสเปนิชเนี่ยก็เยอะคนเอเชียนอกเหนือจากญี่ปุ่นกับอินเดียก็มีอะไรไทยก็มีนิดเดียวเวียดนามมีที่เห็นนะอินโดนี่ไม่เคยเห็นฟิลิปปินส์ที่นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เกาหลีมีก็มีจากหลากหลายเชื้อชาติเนาะที่เราเห็นวิธีพัฒนาภาษาอังกฤษถามนี่เลยใช้ทุกวันใช้ไปเรื่อยๆมันก็ช่วยได้เยอะแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือตอนนั้นคุณป้าเป็นคนแบบให้หนูเริ่มทำก็คือเขียนไดอารี่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนคล้ายๆเขียนว่าแบบวันนี้เราไปทำอะไรมาบ้างมันก็จะค่อยๆแบบช่วยในเรื่องการเขียนการเรียบเรียงการใช้คำศัพท์ได้เพิ่มขึ้นตอนนี้ยังเขียนอยู่ไหมไม่ได้เขียนแล้ว เขียนบ้างบางทีแบบเขียนไว้เป็นแบบ memories ใน Instagram แบบหนูจะมี account แบบ account นึงของตัวเองก็เอาไว้เขียนเก็บทิ้งไว้วันไหนแบบอยากดูก็เก็บมาดูดีเนาะน่าทำมั่งเดี๋ยวเราไปทำ account ประหลาดไว้1อันแล้วเราพิมพ์อะไรเข้าไปในนั้นถ้าหนูปิดเป็น private มีหนูอยู่คนเดียวใน account นั้นแล้วก็แค่แบบพิมพ์เก็บไว้เป็น memories เพราะแบบณวันนั้นเราคิดอะไรอยู่แบบรู้สึกอะไรบางทีย้อนกลับมาดูมันก็ดีเหมือนกันนะเหมือนแบบรูปเก่าๆที่เราเคยถ่ายไว้ตอนนั้นแบบลองดูตอนนั้นมันแบบรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยคือนี่เคยเล่าให้คนใน YouTube ฟังว่าเรามีห้องทรงจำเป็นของตัวเองห้องความทรงจำหมายความว่าเรามีความทรงจำอะไรดีๆในเรื่องอะไรสักอย่างนึงแบบไปที่ไหนเราชอบเงี้ยก็จะพยายามซึมซับบรรยากาศให้ครบทุกอย่างแบบนั่งอยู่แป๊บนึงแสงสีเสียงอุณหภูมิความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงแล้วก็สร้างภาพในหัวให้มันแจ่มชัดมากๆเลยแล้วพอวันหนึ่งเราเบื่อเราก็จะหลับตาเลือกว่าวันนี้เราไปห้องไหนดี วันนี้แบบเราอยากไปอยู่ริมทะเลตอนช่วงเช้าที่อากาศดีน้ำมันอุณหภูมิกำลังดีเราก็จะจินตนาการมันก็เหมือนเราไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแต่ตอนหลังๆเราก็จะแบบเพ้อเจ้อบ้างแล้วแบบเราอยากจะไปอยู่ในความทรงจำนั้นแต่อยากจะบินได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนกันซึ่งส่วนหนึ่งมันทำให้เราสามารถจำอะไรดีๆได้เยอะแยะเลยนะแล้วก็เอามาใช้ในการท่องหนังสือได้เหมือนมันเคยมีคนเขาพูดชื่อวิธีอันหนึ่งซึ่งจำชื่อวิธีไม่ได้แต่ก็เป็นวิธีที่ใช้เหมือนกันคือวิธีในการจำของให้ได้เยอะๆเนี่ยให้เราจำห้องหนึ่งที่มันมีที่ใช้ที่เราใช้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมเคยใช่ไหมเปิดเกะนี้มามีความรู้อันนี้ซ่อนอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันในห้องความทรงจำแต่ละห้องก็จะมีอะไรเก็บไว้ไม่เหมือนกันอย่างห้องทะเลเงี้ยก็จะแบบมีเราไปถึงแล้วเราเก็บเปลือกหอยขึ้นมาแล้วเราเปิดเปลือกหอยนี้ดูเปลือกหอยนี่มันพูดถึงเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็แบบจำได้อันนี้เป็นวิธีเดียวกับแอป Osmosis ที่หนูบอกอาจารย์เขาก็ชอบทำแบบนั้นร่างห้องขึ้นมาแล้วก็มีเตียงมีคนแก่มีเก้าอี้มีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนให้เราจำเป็นภาพเป็นห้องใช่เพราะมันคือวิธีจำที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ดีที่สุดในโลกจริงๆคือการเอาความทรงจำของเราไปผูกกับของที่เรารู้อยู่แล้ว
มันจะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะซึ่งลองดูแล้วว่าถ้าเกิดคนไหนที่ความจำดีๆสุดท้ายแล้วมันมาใช้วิธีนี้เหมือนกันหมดเลย โดยบังเอิญโดยบังเอิญคือเราก็ใช้วิธีนี้มาตั้งนานแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามีคนทำแบบนี้ด้วยเพราะว่าคิดว่ามันคงเป็นวิธีเพ้อเจ้ออะไม่มีใครเขาใช้กันหรอกเนี่ยมั่วขึ้นมาเองอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมีคนใช้เต็มเลยอืมก็ดีเนาะคิดยังไงกับค่า BMI ไม่ make sense เลยหนูว่ามันก็ make sense ของมัน in a way อยู่แล้วว่าแบบใช้ประเมินว่าแบบมันต่ำกว่าเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์หรือว่ามากกว่าเกณฑ์ซึ่งหนูรู้สึกว่าจริงๆแล้วค่า BMI แต่ละประเทศอะไม่เหมือนกันด้วยว่า significant แบบเท่าไรborderline ของมันอะอาจจะไม่เท่ากัน แต่หนูรู้สึกว่ามันดีแล้วที่มันทำ BMI ไว้จะได้แบบง่ายต่อการประเมินว่าแบบใครคือ overweight ใครคือแบบปกติ หนูรู้สึกว่ามันเป็นการ screening patient อย่างหนึ่งแล้วกัน หลายคนที่คิดว่ามันไม่ make sense เลยเนี่ยไม่รู้ว่าคนไหนบ้างเนาะแต่ว่ามันมีงานวิจัยเกี่ยวข้องกับ BMI ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วมันก็ make sense อยู่ที่มันไม่ make sense มีกรณีเดียวเลยคือนักกล้าม อา แค่นั้นเลยที่ BMI มันจะดูแบบเยอะกว่าปกติ เยอะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันอ้วนอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยนอกเหนือจากนั้นใช้ได้หมดแต่ BMI ในการวินิจฉัยกับ BMI ที่เรารู้สึกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันเช่นคนไทยผู้หญิงอาจจะแบบอยากได้ BMI 19อะมันดูผอมเพรียวแต่ BMI 19นี่คือผอมไปในในเนื้อหาทางการแพทย์นะ19หรือ18เนี่ยคือผอมไปแล้วอะไรเงี้ยแต่คนไทยชอบอะ18สวยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ นี่ลูกช้างบอกว่า lab ink มรณะทำน้ำตาไหลทำข้อสอบเปียกอืมเนาะเป็นธรรมดาที่เราเจอปอดมีริ่มเลือดสีคล้ำขนาดเท่าเม็ดถั่วเขียวประมาณ 3-4 เม็ดทุก 3-4 ชั่วโมงไอเจ็บที่กำบังลมแล้วตอนนี้ให้ยาฆ่าเชื้อต้องดูแลตัวเองยังไงครับไม่ต้องทำอะไรครับแค่สังเกตอาการถ้ามันเป็นเยอะขึ้นนี่ต้องกลับไปหาหมออยู่แล้วล่ะตอนนี้ก็กินยาไปก่อนเนาะ MBTI ของพี่หมออัน INFJ ค่ะ คล้ายๆแต่ไม่ใช่อย่าง ของเราเป็น INTJ แสดงว่าเป็น introvert พอสมควรแต่เราเป็น extrovert เป็นช่วงๆนะไม่ได้แบบตลอดเวลาเหมือนหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนชอบพูด แต่หนูไม่ใช่คนที่จู่ๆก็จะออกไป expose แล้วก็ไปพูดกับคนอื่นเลย จะพูดกับแบบคนที่พอรู้จักอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าที่ตัวเองน่าจะโดน classify เป็น introvert อีกอย่างหนึ่งคือหนูรู้สึกว่าหนู heal ตัวเองได้ด้วยการอยู่คนเดียว อา แบบก็นอนเล่นของหนูไปอะไรอย่างงี้ อันนี้แสดงว่าอย่างเดียวกันไม่มีความจำเป็นจะต้องไปหาความสุขจากคนอื่นอะอยู่กับตัวเองก็ได้อย่างเงี้ยบางทีแบบเสาร์อาทิตย์ก็นั่งอยู่ในห้องเฉยๆก็แฮปปีแล้วก็ไม่ต้องออกไปข้างนอกก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ๆน้องมา elective ที่นี่ได้ยังไงอีเมลมาตรวจ Ed Priori ที่ง่ายที่สุดจากไหนได้บ้าง มันจะมีตรวจที่อาจารย์เขาทำบางคนเขาจะตรวจแบบจากการหายใจก็มี มันก็จะค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไม่ค่อย invasive เท่าไร อันนั้นน่าจะดีสุดแล้วแหละหรือไม่งั้นก็ต้องตรวจอุจจาระซึ่งแบบก็ต้องไปเก็บมาอีกอยู่ดี ถ้าใครไม่อยากจะยุ่งกับอุจจาระตัวเองก็ไม่น่าจะเหมาะกับวิธีนี้นะแล้วถ้าจะตรวจก็มันต้องงดยาหลายๆตัวมาก่อนนะยาฆ่าเชื้อยาลดกรดอะไรก็ต้องห้ามกินเลยไม่งั้นเดี๋ยวผลเพี้ยนเคยมีอาจารย์แพทย์มาให้ตรวจสุขภาพทางการเงินตรวจไปตรวจมาร้องห่มร้องไห้เพราะโดนสถาบันเชือดเงินทุกเม็ด สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมน่าจะมีอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นในโรงเรียนแพทย์คือเงินเดือนมันน้อยกว่าข้างนอกอยู่แล้วอะเป็นธรรมดาเลยนี่ใครๆก็รู้เนาะอาจารย์นครการ์ตูนสนุกมาก แสดงว่าเป็น FC คนหนึ่งถ้าเราเป็นพิษกลืนแร่มีตะคริวทั้งตัวแคลเซียมเกลือแร่ต่างๆปกติเกี่ยวข้องกับกลืนแร่หรือเปล่าไม่น่าเกี่ยวครับไม่น่าเกี่ยวเลยถ้าตะคริวส่วนใหญ่ก็ลองมาดูเรื่องของการกินน้ำไม่พอเนี่ยเป็นวิธีแรกที่เราต้องทำกินน้ำให้พอเลยแล้วก็บางทีแมกนีเซียมก็สามารถช่วยได้แล้วก็แน่นอนว่าการยืดกล้ามเนื้อเป็นสิ่งต้องทำเนาะยาคลินิกไม่มีชื่อมาให้บอกแค่เป็นยารักษาอะไรเป็นยาชุดหรือเปล่า
มันก็เข้าข่ายได้เพราะจริงๆกฎหมายมันคือเราต้องบอกว่ามันคือยาอะไรไม่งั้นผิดกฎหมายนะ แล้วก็ต้องบอกแบบมิลลิกรัมบอกแบบปริมาณยาด้วย ถ้าเจอแบบนั้นคุณฟ้องได้นะจริงๆแล้วเนี่ย ฟ้องได้นะเพราะว่ามันมีคลินิกหลายที่มันทำแบบนี้ คือเป็นยาอะไรก็ไม่รู้เม็ดสีชมพูแล้วก็ไม่บอกว่าคืออะไร บางทีถามแล้วก็ไม่ตอบด้วย แต่มันผิดกฎหมายที่ทำแบบนั้นนะธรรมศาสตร์อินเตอร์อาจารย์เป็นฝรั่งหรือเปล่าไม่ค่อย แต่ก็มีใช้คำนี้แล้วกันมีแต่ว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่ของอาจารย์ที่เป็นฝรั่ง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาจารย์ที่แบบไม่จบบอร์ดเมืองนอก ก็เรียนเมดสกูลที่เมืองนอกแล้วกลับมาเมืองไทย อันเนี้ยตลกสุดแล้วเพราะหนูก็ไม่เคยคิดว่าจะมีอาจารย์ที่ไปเรียนหมอที่อังกฤษแล้วกลับมาต่อเฟลโลที่เมืองไทยคือมันแปลกมากถ้าแบบเทียบกับคนปกติเพราะส่วนใหญ่คนเราอ่ะจะแบบเรียนหมอเมืองไทยแล้วไปต่อ resident ต่อเฟลโลที่เมืองนอกแล้วก็กลับมาเนี่ยจะเป็นอาจารย์ส่วนใหญ่เป็นแพทเทิร์นนี้แต่จะมีอาจารย์อยู่คนหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาเรียนหมอที่อังกฤษแล้วกลับมาทำเฟลโลที่เมืองไทย แล้วฝรั่งนี่คือเขายังไงเขามีครอบครัวอยู่ประเทศไทยเขาเลยย้ายมา ไม่มีค่ะ ก็มาอย่างเงี้ย ใช่เขาเป็นคนเยอรมัน ประหลาดเว้ย อันนี้ประหลาดกว่าเดิมอีก เขา นะ คนเยอรมันใช่ แต่เขาสอนดี เป็นคนเยอรมันแล้วก็มาอยู่ประเทศไทยสงสัยจะชอบ อาจจะแบบประเทศไทยมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาย้ายมา ดีไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะมีอย่างนี้เหมือนกันด็อกเตอร์โรแมนติกดูเหมือนกันดูภาค ฮะ 3แล้ว ภาค3เหรอ อัน ทำไม นี่แสดงว่าไม่เคยรู้มาก่อน อ๋อ ภาค3มันอยู่ในคนละแอปหนูดูใน Netflix อินฟลูญี่ปุ่นบอกว่าวิตามิน B12 ทำให้เป็นมะเร็งกระเพาะอันนี้ไม่น่าใช่หรอกครับ ของแปลกๆพวกเนี้ยอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน อย่าเพิ่งไปเชื่อมันสัทีเดียวเท่าไหร่โดยเฉพาะของที่แบบแต่ก่อนเราคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยถ้ามันมีปัญหาจริงๆป่านนี้โน่นคนที่โดนฟ้องเนี่ยคือคนที่ทำวิตามิน B12 ออกมาก่อนเลย อันนั้นโดนเรียบร้อยเลยเนี่ยนะถ้ามันฟ้องไม่ได้ก็แปลว่าข้อมูลมันยังไม่แน่นพอที่จะทำให้ฟ้องได้เอางี้ถูกป่ะแบบสมมุติว่าเราต้องไปศาลเราต้องการฟ้องบริษัทใหญ่ๆเพราะเราอยากจะได้ตังค์มันเราต้องมีหลักฐานเพียงพอที่บอกว่ามันทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะถูกป่ะถ้าเราไปศาลแล้วแบบหลักฐานที่เรามีเนี่ยงานวิจัยเนี้ยมันไม่แน่นพอที่จะทำให้เขาแพ้ได้เราเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาเสียชื่อเสียงเสียทุกอย่างดังนั้นเนี่ยไม่น่าจริงเท่าไหร่นี่น้องอันในไลฟ์ลุงก็บอกเอาไปทำพอร์ตโฟลิโอครั้งหน้าได้เลยไม่รู้เหมือนกันหนูว่าใส่พอร์ตน่าจะต้องเป็นพวกแบบobservation research อะไรพวกนี้มากกว่าที่เขาน่าจะรับเป็น consider ใช่มันต้องแบบมีอะไรที่เป็นทางการมากก่อนนิดนึงนี่ถามว่าเช็คกระดูกอายุกระดูกยังไงเอ็กซเรย์มือค่ะของเด็กมันสามารถทำได้มันจะดูว่าแบบกระดูกมันใกล้จะติดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนี่ลองข้ามบ้างนี่กันเนาะน้ำหนัก46สูง154ไปวัดเครื่อง in body มามวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นถามคนที่เขาวัดบอกไม่มีเปอร์เซ็นต์ของ muscle mass ที่ควรได้เลยไม่รู้คิดว่าควรเพิ่มอีกเท่าไหร่ภายนอกดูเป็นคนผอมกินยังไงก็ไม่อ้วนคือพวกนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับการกินนะมันเกี่ยวข้องกับการไปกระตุ้นกล้ามเนื้อเราการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่ทำให้มันโตขึ้นได้เนี่ยก็คือเวทเท่านั้นคาร์ดิโอเนี่ยไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่หรือถ้าอยากจะคาร์ดิโอด้วยแล้วให้มันเพิ่มด้วยต้องไปทำพวกฮิตคือลองดูแบบเปรียบเทียบคาร์ดิโอสุดๆเลยคุณไอ้เนี่ยเคปโชเก้ที่แบบวิ่งมาราธอนซับทูคนแรกเห็นไหมกล้ามเนื้อแบบรีบๆอย่างนั้นนั่นคือสุดยอดคาร์ดิโอแต่ถ้าเกิดว่าฮิตหนักๆแล้วก็วิ่งด้วยยูเซนโบลต์กล้ามเบ้อเริ่มเทิ่มเลยนี่คือความแตกต่างของการออกกำลังกายว่าเราจะได้ภาพแบบไหนขึ้นมาถ้าแบบเราเป็นคนน้ำหนักขึ้นยากใช่ไหมเราต้องอะไรที่มันหนักหน่วงไม่ใช่แบบทำเรื่อยๆแล้วไปยาวๆอย่างเงี้ยแล้วยิ่งผอมลงกว่าเดิมนี่อะไรดี1 เมษาปอดขวาแตกไม่ทราบสาเหตุต้องเรียนตัวเองเลยบ้างกลัวเป็นซ้ำอีกมันบอกไม่ได้ว่าจะเป็นซ้ำอีกหรือเปล่าถ้าเกิดว่าแตกโดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยสิ่งแรกที่เขาอาจจะต้องทำคือทำ CT สแกนปอดดูซิว่ามันมีถุงลมที่มันใหญ่กว่าปกติแล้วมันจะแตกได้อีกหรือเปล่าถ้ามีอันนั้นมีโอกาสแตกซ้ำได้อีกรอบนึงทั่วไปถ้าเกิดว่าเราเคยแตกมาครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่ทำอะไรเราจะไม่ทำอะไรยกเว้นถ้าเราทำอาชีพที่มันสำคัญเช่นเราเป็นนักบินหรือเป็นคนที่ดำน้ำอยู่ตลอดเวลาเรื่อง pressure พวกนั้นเนี่ยต้องใส่สารเชื่อมปอดเลยไม่งั้นไม่ให้เชื่อมจิตนะเชื่อมปอดเชื่อมจิตจิตไม่ต้องเชื่อมนะเชื่อมแต่ปอดพอ
อันนั้นคือเฉพาะคนที่มีความเสี่ยงแต่ถ้าเราแตก2ครั้งเป็นต้นไปแล้วเนี่ยน่าจะต้องทำแล้วล่ะอืมสิ่งที่ไม่ควรทำคืออะไรก็ได้ที่มันมีแรงอัดเยอะๆเช่นสมมุติว่าเราแบกของหนักๆเราต้องแบบกั้นหายใจอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรทำเพราะมันถ้ามันมีถุงลมผิดปกติมันจะแตกอีกแต่สำหรับบางคนทำ CT สแกนปอดแล้วมันไปเจอโรคอื่นที่แบบทำให้มันแตกได้ก็ขึ้นกับโรคอะไรต้องไปรักษาโรคนั้นในการถอนแมสออกจากบ้านเลย มีต้องกังวลเนื่องจากไม่เคยติดโควิด อืม คุณแม่หนูก็ไม่เคยติดโควิด ดี แต่ แล้ว ชีก็ไม่ได้ใส่ออกจากบ้านตลอดเวลา แต่ตอนนี้ที่มันต้องใส่น่าจะกันฝุ่นซะมากกว่าเนาะ ใช่ ฝุ่นนี่น่ากลัวกว่าเยอะเลย ตอนนี้นะแบบโอ้เปิดมา AQI 160อะไรเงี้ย ดูแล้วไม่น่าไป บางวันถึง200อะอาจารย์ที่ทางเมืองไทยอะหนูแบบแล้วคือยิ่งหนูแบบเป็นแอสมาด้วยมาก่อน มันก็จะหลอดลมหนูก็จะไวนิดนึงถ้าเทียบกับคนปกติ รวมถึงเป็นภูมิแพ้ผิวหนังด้วย แพ้ฝุ่น คันเลยคราวนี้ คราวนี้โอ้โห ยิบ มันลำบากมากอะอยู่เมืองไทยตอนนี้คือนี่ตอนกลับไปเมืองไทยแล้วลงสุวรรณภูมิพอมันเปิดประตูออกมาเรารู้สึกว่าหายใจประหลาดเลย มันแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลับเมืองไทยต้องเอา N95 กลับไปด้วยมาวันไหนที่แบบค่าฝุ่นเกิน100ผมใส่ไว้ก่อนแล้วไม่สนใจแล้วเพื่อความปลอดภัย ของบอร์ดตัวเอง เออน้ำในหูไม่เท่ากันหายเองได้หรือเปล่าเคยได้ยินโรคนี้ไหม เคยได้ยินในโน้ตอุดมอะ มันจริงๆมันเป็นโรคที่แบบคนไทยอธิบายผิดเยอะมากเลยมันไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันหรอกจริงๆแล้วเนี่ยการที่น้ำในหูไม่เท่ากันมันมีโรคหนึ่งที่เป็นแบบนั้นจริงๆแต่ว่าไม่น่าใช่ความหมายที่เขาพูดกันทั่วไปไอ้ที่โรคที่เขาบอกนี่คือการที่แบบอยู่ๆบ้านหมุนเวียนหัว อืม อาแต่ว่าไอ้การบ้านหมุนเวียนหัวเนี่ยมันมีเหตุผลหลายอย่างอย่างแรกก็คือมันมีไอ้หินปูนในหูเนี่ย บางทีมันหลุด มันหลุด ออกมาใช่ ไอ้หินเนี่ยเรียกว่า otolith แล้วโรคที่เป็นเนี่ยคือโรคที่เรียกว่า BPPV benign positional peripheral vertigo ไอ้เนี่ยเกิดจากหินปูนมันหลุดมันไม่ใช่น้ำในหูไม่เท่ากันแต่คนมักจะเรียกไอ้เนี่ยว่าน้ำในหูไม่เท่ากันส่วนไอ้โรคที่น้ำในหูไม่เท่ากันมีจริงๆมันเป็นโรคที่เรียกว่า Meniere's disease เกิดจากการที่มีน้ำในหูไม่เท่ากันจริงๆมันมีน้ำที่มันมาจากเลือดแล้วแปลงไปเป็นน้ำเหลืองเราจะเรียกว่า endolymph ที่อยู่ในหูแล้วมันเกินพอมันเกินเนี่ยคนพวกเนี้ยจะมีเสียงหึ่งๆอยู่ในหูข้างนั้นน่ะแล้วมันก็จะเวียนหัวได้หนักๆเลยวิธีรักษาคือให้ยาขับปัสสาวะถ้าเป็นมากๆก็ต้องผ่าเพราะเนี่ยคือโรคน้ำในหูไม่เท่ากันของจริง ที่ไม่ใช่ออโตเล ที่ไม่ใช่ลิ้นหินในหูมันหลุดอะไรเงี้ยแล้ว2โรคเนี้ยมีโอกาสหายไหมมีแต่ ให้อาจารย์จัดแฟนมีตติง มีคนบอกให้อาจารย์จัดแฟนมีตติง เคยจัดไปแล้วนะ จริง 2 ปีที่แล้วก็จัดครั้งแรกเราจัดเอง ปีที่ผ่านมาเขาจัดให้เรา พวก FC พวกนี้เขาจัดให้ตอนนั้นก็ไปมีทุกอย่างมีต้องนั่งเขาร้องเพลงถ่ายรูปเล่นโน่นเล่นนี่อะไรก็มีสนุกไม่รู้เดี๋ยวกลับไทยติดต่อน้องไป บอกนี่จัดแล้วนะพาน้องมาให้ดูเสี่ยงเป็นไฮโปไทรอยด์คุณดูแลตัวเองไงถ้าเสี่ยงเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้นะเราแค่ต้องตรวจติดตามให้แน่ใจว่ามันไม่เป็นเท่านั้นเองคืออาหารการกินมันไม่ได้ทำให้เราเป็นไฮโปไทรอยด์หรือไม่เป็นตรงนี้แก้อะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นี่จะสังเกตว่าความรู้ทางการแพทย์มันกว้างมากเลยทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรารู้มากแค่ไหนในการตอบใช่ไหมบางทีถ้าเกิดเขาไม่รู้ว่าเขาจะตอบได้ผิวเผินแล้วมันไม่ลึกแล้วมันจะแบบถ้าเป็นพวกเราเป็นหมอฟังเองมันจะหงุดหงิดว่าแบบเฮ้ยตอบอะไรเนี่ยทำไมมันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นพวกเราก็จะแบบลึกลงไปหน่อยน้องได้ไปดูร้านหนังสือของ Harvard หรือยังยังไม่ได้ไปเลยค่ะถ้าร้านของ Harvard เนี่ยมันจะไม่มีที่นี่มันจะมีที่ Harvard Campus ใหญ่ถ้าที่นี่ก็มีในห้องสมุดในห้องสมุดจะมีมุมเล็กๆไอ้ Countway Library ที่วันก่อนพาไปดูตรงโซนนั้นนะคนทั่วไปเข้าได้แต่ลึกกว่านั้นต้องใช้บัตรเดี๋ยวต้องพาไปดูซื้อเสื้อ Harvard กับหมี Harvard กลับบ้านตัวนึง ไปแข่งกับหมีเนยที่ไทยมีแผนจะทำงานใน US หรือเปล่าก็คงจะต้องสอบมาก่อนเนาะใช่แต่ถามว่าอยากไหมก็อยากแล้วก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกคริคูลัมนี้ด้วยนี่จบธรรมศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นรัฐศาสตร์
นี่รหัส TU44 ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ น่าจะเยอะอยู่ค่ะ หนู TU88 โอ้44รุ่นเองเออห่างกันเยอะเหมือนกัน Memory Palace Memory ใช่เราเรียกว่า Memory Palace นั่นแหละ ดีใจเจอช่องผมถูกจริตก็ดีแล้วครับขอบคุณมากครับที่มา BM จะใช้19ห่างไกลมากนั่นสิใช่ไม่ต้องให้มันขนาด19ดีกว่ามันดูไม่ค่อยปกติ MBTI ของผมก็ INTJ เมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ Osmosis แอปที่ชื่อว่าอะไรอยากใช้ มันมีเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันค่ะ แต่หนูว่าใช้เป็นแอปพลิเคชันเพราะมันดาวน์โหลดวิดีโอไว้ได้ จะได้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการดู แต่หนูรู้สึกว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้สำหรับนักศึกษาแพทย์ หรือว่าสาย medical field เนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ อธิบาย เรื่องที่เราอยากรู้เรื่องที่เราไม่เข้าใจ มีทั้งหมดเลยแบบทุกระบบร่างกายหรือพวก basic science ก็มี แล้วก็มีพวก USMLE preparation ด้วย ทั้ง step 1 step 2 เลย ซึ่งดีมาก สบายสอบผ่านแน่นอน เดี๋ยวนี้ยิ่งแบบมีของแปลกๆให้เราใช้เยอะยิ่งสบายขึ้นเยอะเลยเนาะ แต่ว่าเนื้อหามันไม่ได้ลึกเหมือนใน textbook หรือว่าไม่ได้ลึกเหมือนในหนังสือ USMLE แต่ว่าหนูรู้สึกว่าพอดูแล้วอะแล้วไปอ่านต่อ มันต่อยอด มันง่าย ได้ ขึ้น อืม เพราะว่าเราจะเข้าใจแล้วว่า the whole concept ของเรื่องเนี้ยคืออะไร ใช่ หนูรู้สึกว่ามันแบบพอฟังก่อนอะมันแค่แบบ10นาที7นาทีฟังทีเดียวแล้วพอไปอ่านก็จะง่ายขึ้น พวกนี้พอเราอ่านเสร็จเราต้องสอนได้ ถ้าเราสอนได้แปลว่าเราเข้าใจแล้วยิ่งถ้าเราสอนได้แล้วออกข้อสอบได้นี่ซุปเปอร์แล้วแปลว่าเราน่าจะผ่านอย่างไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลที่ Brigham and Women Hospital กำลังจะออกพอดีเลย รีบอ่านหนังสือตามไปตามมาเลยครับ สาขา US ที่ขาดแคลนสาขาอะไรบ้างใครที่ไทยหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่เคยไปนั่งดูเหมือนกันว่ามันขาดแคลนสาขาไหนบ้างนะ เลยไม่สามารถตอบได้เท่าไหร่ ต่างชาติมาทำงานที่ไทยจะได้เงินเดือนสูงกว่าคนไทยก็มีบ้างนะแต่ว่ารู้มาว่าถ้าในระบบรัฐบาลโรงพยาบาลรัฐบาลอะไรมันไม่จำเป็นบางทีมันก็ต่ำกว่าด้วยซ้ำไปเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งดราม่ามีคนหนึ่งเป็นคนจบต่างประเทศเป็นด็อกเตอร์ทำงานเป็นโปรเฟสเซอร์ไปเรียบร้อยแล้วจะมาเมืองไทยเงินเดือน10,000 กว่าบาทจะอยู่รอดได้ไงเนี่ย ระหว่างไว้ทำโน่นทำนี่แบบโอ้ไม่น่ามาเลยนะเนี่ยเห็นคนทำงานหน้าคอมนานๆเลยเป็นอะไรนะเป็นเกมเมอร์นานๆไม่เห็นเขาต้องใส่แว่นสายตากันเลยเป็นไม่ได้หรือเปล่าคนแบบที่สายตามีความแข็งแกร่งกว่าคนทั่วไปไม่น่าใช่ไม่น่าใช่เขาอาจจะดูแลตาเขาดีก็เป็นได้ถ้าเขารู้ว่าเขาต้องใช้ตาเยอะกินฟาสต์ฟู้ดแต่ไม่เกินพลังงานที่ใช้ต่อวันหุ่นดีมีซิกแพคได้หรือเปล่ามันน่าจะมีปัญหาซะมากกว่านะกินฟาสต์ฟู้ดเข้าไปพวกเนี้ยแล้วหนูมันคือซิกแพคมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อไขมันมันลีนแต่ถ้ากินฟาสต์ฟู้ดแล้วไขมันเยอะมันก็ไม่น่าจะเห็นนั่นสินั่นจริงด้วยแพทย์กปสพสมัครยังได้ถึงอายุกี่ปีไม่รู้อันไม่แน่ใจกสพทแต่ว่าถ้าของ CICM ได้ถึง28ปีค่ะเพราะก็มีรุ่นพี่ที่จบ Biomed ที่ Purdue มาก่อนแล้วค่อยมาเข้าหมอที่ CICM ก็มีรุ่นพี่คนนึงจบรัฐศาสตร์จุฬามาเข้าหมอ CICM ก็มีใช่มันจะมีของแปลกๆอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าพวกนี้จบไปเขาอยากจะไปทำอะไรแบบรัฐศาสตร์นี่ไปทำ medical policy อะไรพวกนี้ได้เลยนะคิดว่าน่าจะไปอย่างนั้นแบบไปเป็นอะไรนะกระทรวงสาธารณสุขอะไรเงี้ย ได้ไป observe ยังไงเป็นคอร์สที่ไม่ได้เป็นที่เขามาให้นะเขาติดต่อมาเองเนาะทำคลิปมะเร็งต่อมลูกหมากหรือยังน่าจะยังเนาะมันป้องกันไม่ได้นะมะเร็งต่อมลูกหมากพวกเนี้ยแต่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับนมอย่างหนึ่งถ้าคนกินนมเยอะๆก็คนไหนที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเราไม่ค่อยแนะนำให้กินนมแต่คนที่แบบไม่เคยเป็นแล้วกินนมเนี่ยมันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าตอบไม่ได้ฝุ่นเมืองไทยไม่น่าจะเยอะ AQI ไม่ถึง50อันนี้ก็ดีแล้วฝนมาบ่อยๆช่วงปีใหม่อ่ะจะหนักช่วงแต่แบบก่อนปีใหม่จะถึงหลังปีใหม่อันเนี้ยจะเยอะ
เป็นพิเศษ ใช่ๆแล้วมันก็จะโวยวายขึ้นมาเป็น เป็น พักๆหนึ่ พั ง ก แล้วพอมันหายไปก็เงียบเหมือนเดิม เชียงใหม่ถ้าช่วงแบบนั้นก็ไม่น่าเที่ยวเลยเห็น เชี เขา ยงให ถ่า ม่ ยรูปมา ขึ้นไป โอ้โฮ 300 กว่าแล้วสี เหลืองทั้ง ม่ว เมื ง อง แบบน่ากลัวมาก ถ่ายรูปมานี่มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ฝุ่น แบบไม่น่าอยู่เนาะ ผมเชี่ยวชาญโรคปอดแต่เรื่องอื่นก็รู้เยอะ ใช่ เพราะเราไม่ค่อยชอบลืม นี่แหละถ้าเราแบบสามารถหาความเชื่อมโยงของสิ่งต่างๆได้ มันอยู่กับหัวจนถึงตอนเนี้ย พอสมควรแหละชื่อโรคประหลาดๆเนี่ยถ้าเราเคยได้ยินมันมาก่อนแล้วเราสนใจมันจริงๆอะมันก็ติด แต่ถ้าเราจะรู้ว่าใครรู้เยอะไม่รู้เยอะบางทีมันเราดูกันในรุ่นก็ได้ คนที่จะรู้ว่าหมอคนไหนเก่งไม่เก่งอะคือคนที่เรียนมาด้วยกันเท่านั้น คนอื่นไม่มีทางรู้ ไม่มีทางรู้เลย นั่นแหละ หมี Harvard น่ารักเท่าหมีเนยไหมคะ ต้องไปดูเนาะ ต้องไปดู เดี๋ยวต้องให้น้องเขาไปดูหมี Harvard ก่อน แล้วก็ตัดสินเอา ไปหาท่าเต้นของหมี Harvard ก่อน ไม่รู้จะให้มันเต้นอะไรเลย คนไข้มาด้วย pleural effusion both lung PE pitting edema both legs EKG ทำเป็น third degree AV block เคยมี underlying pulmonary hypertension คิดว่า pleural effusion รอบนี้อธิบายจาก pH ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ pulmonary hypertension จะมี effusion ที่เดียวคือ pericardial effusion เป็นหลักเลยนะ แต่ถ้ามันมี pleural effusion ด้วยเนี่ยมันจะต้องเป็น pulmonary hypertension อยู่ชนิดหนึ่งคือ PVOD pulmonary veno-occlusive disease แล้วจะต้องไม่ใหญ่ด้วยจะต้องมี pleural effusion เล็กๆ อันนี้พูดไปอาจจะไม่รู้คืออะไร ไม่เข้าใจ แต่คนนี้น่าจะเป็นหมอแน่นอน มันถามอะไรเยอะขนาดนี้ มาขนาดนี้แล้ว แล้ว AV block เนี่ย third degree คือแบบมันรุนแรงมากแล้วมันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับ pulmonary hypertension ต้องเป็นโรคของมันเอง AV block นี่คือแบบไอ้ทางนำไฟฟ้าของมันมีปัญหาอะไรสักอย่างทำให้ไม่สามารถนำไฟฟ้าจากห้องบนมาห้องล่างได้ third degree คือรุนแรงที่สุดเลย ก็ต้องใส่ pacemaker แน่นอน ไม่งั้นก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอดได้ แต่ถามว่ามันเกี่ยวกับอะไรกับพวกนี้ทั้งหมดหรือเปล่า ไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยวดังนั้นคนนี้จะต้องไปดูเรื่องของการทำงานของหัวใจว่ามันดีหรือเปล่าว่าถ้าหัวใจทำงานไม่ดีปุ๊บมีน้ำท่วมมาแล้วบางทีมันมีโรคอันนึงเรียกว่า cardiac amyloid คือโปรตีนอะไมลอยด์มันไปแทรกในหัวใจแล้วก็เป็นแบบนี้ได้แต่ถ้าเขาจะให้ครูมาอีกอันหนึ่งก็ต้องบอกว่า EKG เนี่ยมันมี low voltage หมายความว่าปกติมันจะสูงๆนี่ฮะถ้ามีอะไมลอยด์ไปสะสมมันจะเตี้ยลงแล้วมันจะเตี้ยทั้งหมดด้วยโดยเฉพาะ chest lead อย่างเงี้ยจะเตี้ยๆเราก็จะพอเดาได้อย่างเงี้ยแต่อะไมลอยด์ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับ pulmonary hypertension อยู่ดีดังนั้นคนนี้มันน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างปนๆกันแล้วเราแบบไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละดังนั้นอันเนี้ยข้อมูลน่าจะต้องขอเพิ่มแน่ๆถึงจะสามารถเดาว่ามันคืออะไรได้แล้วก็ pulmonary hypertension ไม่น่าเกี่ยวกับ pleural effusion รอบนี้ถ้ามันเป็น pulmonary hypertension จนกระทั่งแบบมี pleural effusion มาได้นะน่าจะตายไปแล้วล่ะ MBTI ของผมคือผมเป็น INTJA ครับของอันมีไหมตัวต่อตัวห้อย จำไม่ได้ค่ะ หรือไปทำใหม่ ต้องไปทำใหม่รู้สึกว่าเวลาทำใหม่บางทีหนูจะเปลี่ยนมันแบบแอบเปลี่ยนไปพอแบบ2 ปีไปทำทีนึงมันเปลี่ยนไปเลยเมื่อก่อนหนูเป็น extrovert แต่หนูจำตัวที่เหลือไม่ได้แล้วแต่เมื่อก่อนหนูเป็น extrovert ช่วงก่อนโควิด เก็บตัวนานเกินไป กลายเป็น introvert เลย ใช่จริงๆมันเปลี่ยนกันได้นะคนพวกนี้นี่ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอะไรไปบ้างใช่เพราะตอนแรกหนูก็ไม่คิดว่าจะเป็น introvert เหมือนกันจนแบบเพิ่งมาเช็คเนี่ย2 ปีที่แล้วเช็คอีกรอบกลายเป็น introvert แล้ว นี่คือถ้าไปพูดกับคนอื่นต้องเป็นคนที่รู้จักหรือไม่งั้นก็ต้องมีหัวข้ออะไรสักอย่างที่เราคุยกับเขาได้ไม่ใช่แบบเฮ้ยเราเจอคนไม่รู้จักเราเข้าไปว่าคุยได้เลยอะไรเงี้ยมันไม่ขนาด extrovert ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมาเรียนไทย terminology เวลาคนไข้คนไทยงงสับสนอะไรคือ Thai terminology พอเข้าใจละมันจะเป็นคำพูดบางอย่างเป็นศัพท์ทางการแพทย์ที่แบบมันเป็นภาษาไทยแต่เราไม่เคยเรียกมันมาก่อนเช่นน้ำท่วมปอดเนี่ยเราจะเรียกว่าอุทกท่วมอุระอุทกคือน้ำไงอุระอกน้ำท่วมปอดแต่แบบใครจะไปเรียกอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือราชาศัพท์ใช่ไหมเขาก็ใช้กันแต่แบบไม่รู้จักมันคืออะไรเนี่ยมันจะมีแบบเนี้ยหรือแบบอะไร
สลักเพชรจมอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยอะไรคือสลักเพชรวะเนี่ยรู้จักไม่เคยเรียกคำนี้มาก่อนแต่ว่ามันคือไอ้กล้ามเนื้อpiriformis อ๋อ ตรง piriformis แล้วสมันลักเพชร มัน จม มันเกิดมันหนาหรือมันอะไรเงี้ยสักอย่างเราไปกดโดนเส้นประสาทก็ได้ แต่แบบคือเราไม่เคยเรียกของแบบนั้นกันเราก็ไม่รู้มันคืออะไรเออขอบคุณคุณโฮเชครับ ส่งหมาตัวหนึ่งแต่งไปให้เพื่อนให้น้องเต้น ให้น้องเต้น อันนี้ตลกดีแล้วผมเคยทำคลิปต่อลูกหมากโตใช่แล้วมะเร็งต่อมลูกหมากยังไม่เคยทำเอ็นร้อยหวายข้อมืออักเสบเข้าเฟือกอ่อนหายแล้วเกิดจากอะไรดูแลรักษาป้องกันยังไงส่วนมากแล้วเกิดจากการใช้งานเป็นหลักเลย ตัวจริงผมเป็นยังไง เหมือนถามน้องแล้วไม่รู้เหมือนกัน นึกว่าอาจารย์เหมือนในวิดีโอเลย อืม เพราะว่าหนูดูวิดีโอมาก่อนแล้วด้วย แต่หนูรู้สึกว่าอาจารย์เหมือนในวิดีโอเลย แบบ for real เหมือนวิดีโอนี้มันดีไม่ดีแล้วเนี่ย แปลว่าตรงปกไงอาจารย์ ถ้าเหมือนวิดีโอแปลว่าตรงปก เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีคำเรียกว่าแบบไม่ตรงปก คือรูปที่ลงในแบบโซเชียลมีเดียกับตัวจริงไม่เหมือนกัน ใช้แอปแต่งเยอะจนเกินไป จนมันไม่ใช่เราแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ ไม่ได้ใช้แอปอะไรแต่งหรอก YouTube มันก็หน้าตาแบบนี้อยู่แล้ว อาจจะแบบมีเปิดไฟบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมนั่น EKG เริ่มมาแล้วมีโลโก้เทแล้ว เริ่มบอกแล้ว ตามที่ผมบอกเดี๋ยวลองเวิร์กอัพเรื่องคาร์ดิแอคอะไมลอยด์เอาเริ่มเขาเลยเริ่มเขาอะไมลอยด์เนี่ยมันเป็นโปรตีนของร่างกายที่มันเขาเรียกอะไรมันมิสโฟลด์คือมัน คือปกติแล้วเนี่ยโปรตีนในร่างกายมันมี2รูปแบบเรียกว่าเป็น beta pleated sheet คือมันยึกยืออย่างเงี้ยเหมือนเป็นไม่รู้อะไรเหมือนเอากระดาษมาพับให้มันเป็นบันไดอย่างเงี้ยอันนี้คือ beta pleated sheet ซึ่งมันยังไม่สามารถโดนทำลายได้อันนี้คืออะไมลอยด์แต่ปกติอะมันควรจะเป็นอัลฟาเป็นเหมือนสปริงอะไอ้อย่างเงี้ยทำลายได้มันก็ไม่มีปัญหาแต่ไอ้อะไมลอยด์เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยซึ่งมันเกิดจากการที่มันมีโปรตีนอะไรสักอย่างในร่างกายที่มันเยอะเกินแล้วมันกลายเป็นอันนี้ซึ่งโปรตีนมีหลายอย่างมากเลยเช่นถ้าเราสมมุติเราเป็นโรคที่สร้างอิมมูโนโกลบูลินผิดปกติก็จะมีโรค multiple myeloma แล้วมันจะสร้าง IgG ซึ่งมันเป็นโปรตีนเยอะๆแล้วสุดท้ายมันก็กลายเป็นไอ้เนี่ยหรือบางทีมันมีโรคประหลาดชื่อ Waldenstrom macroglobulinemia นี่คงไม่เคยได้ยินชื่อมันเป็นก็เป็นคล้ายๆกันแหละแต่มันสร้างเป็น IgM เยอะๆ IgM ที่จะตัวใหญ่ๆอ้วนๆแล้วมันก็แปลงร่างมันเป็นไอ้นี้ได้เหมือนกันหรือบางคนเป็นรูมาตอยด์แล้วสร้างสารอักเสบเยอะๆเช่นพวกสารชื่อว่า SSA แล้วมันก็แปลงเป็นไอ้นี้ได้ทีนี้ก่อนอื่นมันต้องให้แน่ใจว่าเป็นไอ้นี่ชัวร์ๆโดยการวินิจฉัยอะไมลอยด์เนี่ยไม่ได้ยากอะไรเจาะพุงมาเอาไขมันที่พุงมาตรวจแล้วก็ยอมหาอะไมลอยด์ซึ่งยอมง่ายมากเลยยอมปุ๊บแล้วถ้าเป็นก็ใช่แต่อะไมลอยด์บางทีมันมีอาการที่อื่นเช่นมีไตวายมีอะไรเงี้ยด้วยก็จะแปลกๆหน่อยแต่นี้พูดแล้วอาจจะยังไม่เคยเห็นภาพเพราะว่าไม่เคยเจอของจริง แล้วจริงๆส่วนใหญ่คนที่เจออะไมลอยด์เนี่ยไม่ค่อยมีใครเจอของจริงเลยเพราะไม่ใช่โรคหาง่ายมันเป็นโรคหายากแต่เราต้องคิดถึงแล้วมันเป็นโรคที่แบบบางทีแปลกๆด้วยอะไมลอยด์ในปอดอย่างเงี้ยวินิจฉัยยากมากเลยนะคือต้องแบบรู้ว่ามันเราต้องคิดถึงมันอะไม่งั้นไม่มีทางไม่งั้นเราก็แบบ look over แล้วก็ข้ามมันไปเลยใช่ซึ่งอันนี้ก็คือข้อเสียของการที่เราเรียนชั้นคลินิกแล้วดูตามคนไข้เป็นหลักเพราะมันจะมีคนไข้บางคนเราไม่เคยเจอมันมาก่อนใช่ไหมไม่มีทางที่เราจะทุกคนจะได้เจออะไมลอยด์ไม่มีทางเลยบอกเลยแล้วแบบโรคยากๆเงี้ยไม่มีทางเคยเห็นดังนั้นการที่เราจะรู้โรคพวกนั้นได้ก็ต้องใช้วิธีขี้โกงอย่างที่เราทำคือการสร้างจินตนาการของโรคนั้นขึ้นมาให้มันแจ่มชัดที่สุดแล้วก็จะได้จำภาพมันได้เหมือนสร้างคนไข้ปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ดูซีรีส์สืบสันดานหรือเปล่ายังไม่ได้ดู ยังไม่ดูเหมือนกันไม่รู้มันบล็อกที่นี่หรือเปล่ายังไม่แน่ใจเพราะมีซีรีส์บางเรื่องที่หนูดูมาถึงอเมริกามันบล็อกเลย ใช่นี่เขาบอกของกำลังจะหน่อยอีก1 เดือนสอบแล้วนี่เลย สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้สอบอะไร UCAT เหรอถ้าอีก1 เดือนสอบ IELTS หรือ UCAT เราไม่รู้ว่าเขาสอบอะไร อุ๊ย นั่นปล่อยหัวใจได้แล้ว ไม่รู้เหมือนกันสอบอะไรต้องบอกมาก่อนแต่ว่าไงก็
เป็นกำลังใจให้ โชคดีแล้วกัน อ่านอะไรไปก็ขอให้ตรงกับที่มันออกมา แล้วถ้าเราไม่รู้ก็ขอให้เดาถูกเนาะ plural effusion เกิดจากอะไรได้บ้าง จะเริ่มยังไงดีเนาะ มันก็คือเกิดจากแรงดันเลือดที่มันมากจนเกินไปเมื่อเทียบกับการที่ในปอดเรามันจะดูดน้ำออกไปได้ทันน่ะ อันนั้นก็ได้ใช่ไหมหรือเกิดจากที่มันสร้างน้ำมากผิดปกติก็ได้ นี่คือกลไกหลักๆของมัน หรือเกิดจากงานที่มันดูดน้ำออกไปไม่ได้ แค่นี้เลย ส่วนสาเหตุเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องไปแบ่งกันเอาเอง เช่นเป็นมะเร็งมันสร้างมากกว่าปกติใช่ไหมเยื่อหุ้มปอดเสียจากอะไรสักอย่างมันดูดน้ำเข้าไปไม่ได้มันก็เกิน หรือถ้ามันรั่วมากกว่าปกติอัลบูมินต่ำรั่วได้ แรงดันมากเกินไปหัวใจวายมันแรงดันพ้นกลับมาในปอดก็ออกมาได้ อย่างเงี้ยเราก็ต้องแบ่งตามกลไก มันจะได้ไม่ต้องจำเยอะแล้วถ้าเราเข้าใจว่ามันเกิดได้ยังไงเราก็มานั่งเป็นแบบไหนได้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปถามประวัติคนไข้ดูการตรวจร่างกายว่า มันพอจะเข้าในแบบไหนที่เราแบ่งไว้บ้างหรือเปล่าแล้วเราค่อยไปย้อนหาว่าโรคมันคืออะไรตัวจริงดูดีกว่าในคลิป อันนี้น้องมั้ง น่าจะสอวนฮะ หมายถึงอะไรคะ ที่น้องเขาจะสอบเมื่อกี้เหรอ สอวนสอบตอน 1 นี้ เดือน อันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ไม่แน่ใจว่าสอบอะไร แล้วเมื่อไรจากจุดเริ่มต้นหนึ่งเป็นโรคที่ไปทั่วร่างกายได้หรือเปล่าไปทั่วร่างกายได้ครับ แต่บางทีมันก็มีอวัยวะบางที่ที่มันโดนมากกว่าปกติก็ได้เหมือนกัน ปรับพฤติกรรมอย่างไรเพื่อป้องกันมะเร็งลำไส้ อย่าท้องผูก แล้วก็พวกเนื้ออะไรเงี้ยกินเข้าไปเยอะก็มีปัญหาได้ ถ้าเกิดคนไหนมีปัญหามีมะเร็งลำไส้ในครอบครัวอันนี้ต้องไปส่องกล้องตั้งแต่อายุน้อยๆเลย ส่วนใหญ่เราจะเอาอายุคนที่เป็นมาลบได้10เช่นสมมุติว่าเป็นอายุ50ปุ๊บ40ต้องไปส่องกล้องแล้วถ้าสมมุติว่าพ่อเป็นอายุ45เนี่ยแปลว่าเฮ้ยเราต้อง35เราต้องส่องกล้องแล้วลบไป10ปีเลยหรือลบ5ปีก็ได้แต่ถ้าเกิดโดยทั่วไปถ้าเป็นมะเร็งลำไส้ในคนอายุน้อยๆเนี่ยมันมีปัญหาทางพันธุกรรมอะไรสักอย่างซึ่งต้องตรวจพิเศษแล้วถ้าเกิดคนไหนมีความเสี่ยงปุ๊บเนี่ยการปรับพฤติกรรมอย่างเดียวไม่พอมันทำยังไงก็กันไม่ได้แค่แบบต้องไปตรวจให้เจอตั้งแต่แรกแล้วไปรักษามัน เพราะเขาต้องแบบเช็คเรื่อยๆ ใช่ colonoscopy แต่วิธีป้องกันก็เคยมีคนพูดถึงการกินแอสไพรินไม่รู้สิ มันเป็นงานวิจัยซึ่งออกมานานมากแล้วการกินแอสไพรินสามารถป้องกันมะเร็งลำไส้ได้ในคนบางคนที่มีความเสี่ยงแต่ก็ไม่ได้ทุกคนก็มีคนใช้เหมือนกันในคนที่แบบเป็นไอ้พวกเนี้ยเนาะสวนสอบ25สิงหาเดือนหน้าพอดีอันนี้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเนาะนั่งฟังไปถักไหมพรมที่กล่องทิชชู่ไปด้วยเสร็จเงินเสร็จเลยดี ได้เอาไปขายได้นะทิ้งให้น้องสอบพอปี4วินิจฉัยโรคได้ไหมมือใหม่มากจับทางไม่ถูกเลยต้องพยายามสร้างเป็น story ของคนไข้ขึ้นมาคือรวบรวมอาการทั้งหมดกับสิ่งที่เราถามได้แล้วเอามาลองประติดประต่อกันว่านั่นน่ะมันเป็นการเล่าเรื่องออกมา1เรื่องแล้วทายชื่อเรื่องว่ามันชื่ออะไรถ้าเราสามารถประติดประต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันได้แล้ว make sense กับมันได้อันนั้นถึงจะสามารถวินิจฉัยโรคได้แต่ถ้าเรายังไม่สามารถ make sense กับมันได้เลยสักอย่างก็แปลว่าแบบเฮ้ยเราอาจจะข้อมูลไม่ครบมันก็เลยตอบไม่ได้เพราะว่าลองคิดดูสมัยเรียนแบบ problem based learning มันเอาโจทย์มาให้เราทั้งข้อมันก็คือข้อมูลที่เขาไปเก็บมาจากอาจารย์มาเรียบร้อยแล้วมันก็ต้องใช้ของแบบนั้นในการตอบถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลจากคนไข้แล้วเอามาทำเป็นโจทย์อย่างนั้นได้มันก็อาจจะทำให้เราตอบได้ก็ได้ว่าไอ้นี่เป็นอะไรเนาะนั่นแหละที่บ้านมีปอดมะเร็งตับไปตรวจได้หรือเปล่าก็ตรวจได้คือมันต้องบางทีมันต้องรู้ด้วยว่ามะเร็งตับเนี่ยมันเป็นมะเร็งแบบไหนมะเร็งอายุเท่าไหร่คนเป็นตับแข็งมาก่อนไหมถ้าเกิดแบบกินเหล้าทุกวันเลยตับแข็งแล้วเป็นมะเร็งอันนี้ไม่แปลกใจคือเราไม่ได้เสี่ยงหรอกแต่คนกินมันเสี่ยงนะแต่ถ้าเรากินเหล้าก็เสี่ยงเหมือนกันเนาะ
พี่บอลคือใครไม่รู้อ้าวลบทิ้ง อ้าว ไปแล้ว ลบไปแล้ว อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน แสดงว่าใครก็ไม่รู้ด้วยเดี๋ยวเราน่าจะต้องไปก่อนแหละให้น้องไปเที่ยวบอสตันแล้ว เขาน่าจะแบบไปดูตามบริเวณต่างๆ ก่อนไปมีคำถามอะไรสุดท้าย เดี๋ยวตอบให้อันหนึ่งแล้วก็หายตัว เว็บ นี่ขอบคุณคุณลูกชายนะครับที่สนับสนุนมานี่แบ่งกล้ามให้ดูด้วย อันนั้นอะไรนั่งทำงานในห้องเซิร์ฟเวอร์ใกล้ Wi-Fi router เป็นเวลานาน อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรสามารถทำได้ ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อหัวเรา สอบ ACAT คือ ACAT คือข้อสอบ simulation คล้ายๆ BMAT ที่เคยจัดสอบไป แต่ว่า ACAT จัดสอบโดยมสวค่ะ ซึ่งตอนนี้วุ่นวายมากที่เมืองไทยเพราะว่าออกข้อสอบกันสนุกเลย จุฬาออกข้อสอบ TBAT ให้สอบเฉพาะของจุฬามสวออก ACAT ให้สอบเฉพาะของมสวขอนแก่นใช้ MCAT เอาให้ตายไปเลย CICM ใช้ UCAT โอ้ เยอะ ง มาง กจากเมื่อก่อนรุ่นหนูใช้ BMAT ตัวเดียวยื่นทั้งประเทศอันนี้ง่าย คือสอบตัวเดียวยื่นทุกมหาลัยได้เลย แต่ตอนนี้เหมือนพอมันไม่มี BMAT ทุกคนก็ไปหา alternative test ของตัวเอง แล้วก็วุ่นวายมาก นั่นสิมันมีอะไรประหลาดๆอย่างนี้เยอะเนาะมันก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย มันทำให้ชีวิตลำบากยากเย็นนะต้องมานั่งจำไอ้ตัวย่อพวกนี้คืออะไร ซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ง่ายที่สุดคือการใช้ MCAT หรือ UCAT สักอย่างหนึ่งที่มัน exist อยู่แล้ว แล้วก็เป็น worldwide standard ด้วย เพราะว่ามันสอบกันที่ประเทศอื่นด้วย แต่เหมือนตัวแบบ TBAT ACAT อะไรเงี้ยมันออกเองด้วยมหาลัยอาจารย์มันแบบ มันน่าจะให้แบบราชวิทยาลัยของแพทย์มาคุยกันบอกว่าจะใช้อะไรกันแน่เนี่ยจะได้ใช้เหมือนกันทั้งประเทศจบเรื่อง น่าจะง่ายที่สุด และไม่ได้ลำบากเด็กด้วยเนาะนี่มัน ผู้ใหญ่ตีกันทำให้เด็กมันต้องลำบาก โอเคงั้นวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราปล่อยน้องไปเที่ยวละจะได้แบบได้เที่ยวบอสตันก่อนที่จะได้เข้าเวรแล้วไปดูคนไข้ของจริงน่าจะแบบวุ่นวายนิดนึงโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะฮะเอานี่ไปปล่อยอะไรได้บ้างปล่อยลูกโป่งนี่เล่นไปแล้ว เล่นไปแล้วรู้สึก FaceTime ก็ทำได้นะ FaceTime เหรอคะ FaceTime ก็เล่นอย่างนี้ได้ลอง FaceTime กับที่บ้านเราไปลองเล่น แล้วไปลอง เผื่ เล่น อมีอะไรได้อย่างนี้ หนูว่าอันนี้น่ารักสุด นะ ปล่อยแสง วันนี้มีดวงอาทิตย์อยู่ข้างหลังเลยโอเค วันนี้ก็เท่านี้กันแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ค่ะ ไปเที่ยว